นะที่อาจารย์ท่านยกว่าให้แปลนะว่าที่พระสวดบ่อยๆอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโขบทนี้นี่เป็นบทเจริญวิปัสสนานะครับอาจารย์เจริญวิปัสสนาสมัยก่อนมีสัปเหร่อเฝ้าป่าช้าครับพระก็จะไปถือธุดงค์ข้อหนึ่งเขาเรียกว่าโสสานิกังคะอยู่ป่าช้าเป็นวัดครับคราวใดที่มีศพมาสัปเหร่อคนนี้ก็จะมาบอกพระนิมนต์ท่านให้มาดูศพมาพิจารณาศพเป็นธรรมสังเวชเป็นกรรมฐานพอพระไปเห็นก็กล่าวคำนี้จ้ะพิจารณาเห็นศพแล้วก็เปล่งคำว่าอนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเนาะทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้เดี๋ยวท่านอาจารย์ครับคำว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงในที่นี้เนี่ยท่านหมายเอาอะไรครับเที่ยงไม่ได้หมายถึงนี้นะคือไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่เที่ยงในที่นี้เนี่ยท่านหมายถึงอะไรหมายถึงว่าไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปสังขารในที่นี้นั้นหมายถึงรูปนามหรือกายกับใจนะครับนะขันธ์ห้าจะไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปจะไม่ยั่งยืนจะมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาครับนี่คือความหมายของคำว่าไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นแล้วดับไปนะเป็นการพิจารณาวิปัสสนาครับวิปัสสนาด้วยการใช้ปัญญาไปพิจารณาเห็นอสุภะเห็นซากศพข้างหน้าแล้วก็น้อมมาสู่ตนเองคือกรรมฐานอาจจะเห็นตัวเองน้อมไปสู่ข้างนอกก็ได้เห็นข้างนอกน้อมไปสู่ตนเองก็ได้ด้วยการพิจารณาเมื่อท่านพิจารณาบทนี้นะใจท่านก็หลุดก็ปล่อยก็วางเพราะฉะนั้นการมางานศพในสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้มาสวดอนิจจาบังสกุลอะไรที่ความหมายไอ้นิจจาวัฏสังขาราไม่ได้บทอะไรเกี่ยวกับบังสกุลอะไรสักนิดเลยนะครับอาจารย์ครับเป็นบทพิจารณาศพนั่นแหละพิจารณาถึงสัจจะถึงความจริงน้อมเข้ามาสู่ตัวเราครับว่าแม้อัตภาพเราก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้เหมือนอย่างบทที่ว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเป็นตายไปได้เนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ใช่เราแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มีความตายเป็นธรรมดาแม้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่บ้านทิศตะวันออกตะวันตกทั้งหลายทั้งมวลล้วนมีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้พิจารณาให้เห็นให้ยอมรับความจริงนะพูดง่ายๆว่ารู้ด้วยอย่างถึงด้วยปัญญาใช่ครับไม่ใช่การตรึกกันนึกเอาใช่ครับนะอย่างที่ท่านบอกว่าสัพเพสังขาราอนิจจายะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาครับสัพเพสังขาราทุกขายะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาซึ่งผมก็ได้แต่งเป็นบทกลอนไว้นะครับว่าอันสังขารใดๆในโลกนี้หรือจะมีความเที่ยงแท้แต่ที่ไหนมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมไปควรใส่ใจพินิจคิดทุกวันบุคคลใดใส่ใจสามสิ่งนี้ย่อมจะมีจิตน้อมไปไม่เหหันกุศลส่งคงนิพพานไม่นานวันบุคคลนั้นย่อมพ้นทุกข์พบสุขสาธุเป็นอย่างนั้นไหมครับเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในการที่คือคำนี้ของพระพุทธเจ้าทนทานต่อการพิสูจน์เท่าทุกปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครแก้นี้ได้ครับถ้ามีคนแบบว่ายืนไม่ตายเลยสัจธรรมที่อาจารย์พูดนี่คือผิดแต่ปรากฏว่าคำนี้ซึ่งเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่มีใครลบล้างได้ว่าจะไม่ตายก็เที่ยงแท้เราต้องนึกถึงว่าเพราะฉะนั้นคำนี้เลยเป็นสัจจะครับ
ไอ้ธรรมที่พุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศนั้นมันมีอยู่สองส่วนใช่ไหมครับใช่ส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นบัญญัติธรรมอีกส่วนที่หนึ่งส่วนที่เป็นเนี่ยปรมัตถธรรมหรือสภาวะของความจริงของธรรมนั้นๆที่เขามีลักษณะอย่างไรพระพุทธองค์ก็ทรงแทงตลอดธรรมนั้นอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแทงตลอดธรรมเหล่านั้นที่บอกว่าเป็นปรมัตถ์นั่นก็คือว่ารู้ธรรมเหล่านั้นตามความเป็นจริงนั่นก็คือหาความเป็นคนเป็นสัตว์ไม่ได้หาความเป็นเราเป็นเขาไม่มีไอ้ตรงนี้เนี่ยนะบุคคลใดถ้าเข้าถึงความจริงส่วนนี้แล้วเนี่ยท่านบอกว่าชื่อว่าเป็นผู้ที่มีตนนะครับนะมีตนที่จะต้องถูกขัดหรือว่าความเห็นผิดถูกขัดออกนะจะยังสัมมาทิฏฐิยังจิตใจเนี่ยให้มุ่งไปไหนท่านบอกว่าไม่ได้มุ่งไปหาความเกิดเลยแท้จริงแล้วเนี่ยการเข้าไปรู้ความจริงอย่างนี้เนี่ยจิตใจของบุคคลนั้นเนี่ยย่อมน้อมไปมุ่งไปเพื่อที่จะพ้นจากความเกิดนั่นแหละเป็นสำคัญพระอาจารย์ครับเราลองนึกย้อนกลับไปว่าถ้าหากว่าไม่มีพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นหรือว่าไม่มีมหาบุรุษผู้ตั้งความปรารถนาคุณอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือตั้งความปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยเราเองก็คงจะไม่มีโอกาสได้ยินไม่มีโอกาสได้ฟังไม่มีโอกาสได้รู้นะถึงสัจจะถึงความจริงของธรรมที่เขามีอยู่เป็นอยู่สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่รู้โดยเฉพาะการไม่รู้ถึงข้อประพฤติปฏิบัติที่จะเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์อย่างแน่นอนใช่ไหมครับคือพระพุทธเจ้าถ้าบุคคลใดอยากไปสวรรค์พระพุทธเจ้าเป็นคำตอบถ้าผู้ใดอยากไปพรหมโลกพระเจ้าเป็นคำตอบหรือยิ่งกว่านั้นถ้าผู้ใดต้องการที่จะหลุดพ้นจากกองแห่งทุกข์ทั้งปวงคือสังขารทั้งปวงพระพุทธเจ้าคือคำตอบเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคำตอบสำหรับบุคคลเหล่านี้ที่เรียกว่าเป็นนิยานิกธรรมเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่อยากจะพ้นจากทุกข์อยากจะตกนรกอะไรไม่ต้องมาหาพุทธเจ้าหรอก แต่พุทธเจ้าต้องเหมาะสำหรับบุคคลที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากไปสู่สุคติอยากพัฒนาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองพุทธศาสนามีสาระตรงนี้ครับก็คือต้องการที่จะนำสัตว์ทั้งหลายพ้นจากกองแห่งทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามีทั้งหลักการวิธีการในการที่จะออกจากทุกข์ไม่ใช่มีหลักการอย่างเดียวว่านิพพานดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ไม่มีวิธีการมีทั้งวิธีการมีทั้งหลักการขั้นตอนตามลำดับจนถึงพระนิพพานเลยครับนึกถึงตอนที่นั่นไหมครับตอนที่ก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้ธรรมสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพุทธเจ้าท่านได้ตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งผู้ที่มีนามว่าทีปังกรท่านตั้งความปรารถนาในครั้งนั้นว่าพุทโธตินโนตะเรยยังมุตโตโมเจยยังทันโตทะเมยยังสันโตสเมยยังอัสสัทโธอาสาสยังปรินิพุตโตปรินิพาไปยังสุทโธโสเถยยังพุทโธโพเถยยังซึ่งแปลเป็นใจความกล่าวเป็นบทกลอนให้ได้เข้าใจในบทบาลีเมื่อสักครู่ว่าเราข้ามแล้วจากทุกข์ใหญ่ในไตรวัฏจะช่วยสัตว์ให้ข้ามภัยในสังสารเราพ้นแล้วจากสิ่งลวงบ่วงแห่งมารจะแข่งขันให้สัตว์พ้นกลมายาเราฝึกหัดกายใจได้ดีแล้วจะแน่แน่วฝึกฝนคนอื่นหนาเราสงบแล้วจากกิเลสเหตุกามาจะมุ่งหน้าฝึกเวไนให้สงบตามเราหายใจได้คล่องไม่คล่องขัดจะให้สัตว์ได้เบาใจไม่ครั่นครามจะสอนศาสตร์ให้ครบถ้วนกระบวนความช่วยสัตว์ข้ามโลกสามอย่างปลอดภัย
เราสงบแล้วจากกิเลสเหตุแห่งทุกข์จะปลอบปลุกชนทุกข์ยากจากหลับไหลอวิชชาตัณหามูลหนุนนำใจจงเหือดหายดับสิ้นไปจากใจชนเราบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่หมองเศร้าญาณของเราจึงรู้แจ้งทุกแห่งหนเพื่อขจัดกิเลสร้ายจากใจคนให้บริสุทธิ์หลุดพ้นมนทินสามเราตรัสรู้สัจจะอริยเลิศสุดประเสริฐกว่าใครในโลกสามเพื่อให้สัตว์ทั่วทุกผู้ตรัสรู้ตามสมกับนามสัมพุทธภควาตราบชีวิตลมหายใจชายคนนี้พร้อมยอมพลีให้เป็นทาสพระศาสนาขอรับใช้ใต้เบื้องบาทพระศาสดาเพื่อบ่มกล้าปัญญาโพธิญาณขอแบกรับทุกข์ใหญ่ในภายหน้าคราตัวข้ายังเที่ยวไปในสังสารเพื่อช่วยสัตว์ในก้าวข้ามความกันดารสู่นิพพานอันเกษมเปรมปรีสาธุ บารมี10เพียรสร้างทางไกลปรารถนาพุทธภูมิไสนั้นยากยิ่งประสบสัตว์ทุกอาทัยไหวหวั่นจึงทนต้วนทุกสิ่งมุ่งสัตว์สู่เกษมจากความปรารถนาหรืออธิษฐานบารมีของมหาบุรุษผู้นอนคว่ำหน้าอยู่บนเปลือกตมแล้วก็ตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระพุทธเจ้าผู้ที่มีนามว่าทิปังกรในครั้งนั้นจนบารมีของท่านหลังจากท่านตั้งความปรารถนาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าทีปังกรก็ส่งพยากรณ์ว่านับตั้งแต่นี้ไปเล็งดูด้วยอนาคตังสยานนับตั้งแต่นี้ไป4อสงไขยกำไรอีกแสนมหากัปดาบทผู้นอนคว่ำหน้าอยู่บนเปลือกตมนี้จะได้ตรัสรู้ตรัสสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพุทธเจ้านามว่าโคดมนั่นแหละครับท่านก็จึงได้พิจารณาว่าอะไรหนอที่จะทำให้เราได้เป็นอย่างนั้นได้ที่จะสำเร็จสมปรารถนาได้ก็ไม่เห็นอะไรครับนอกจากการสั่งสมการสร้างบารมีเพราะฉะนั้นเมื่อบารมีเต็มแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงได้ตรัสรู้ตรัสสัมมาสัมโพธิญาณดังที่พวกเราทราบกันเพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้เนี่ยเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ตรัสสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงวางประโยชน์ในพระศาสนาวางประโยชน์ไว้3อย่างให้เราพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในประโยชน์3อย่างนั้นนี่พระอาจารย์พอที่จะบอกให้กับท่านผู้ฟังตรงนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์ครับประโยชน์3อย่างในนี้ครับที่พระองค์ทรงประกาศไว้ครับ1ประโยชน์ในชาตินี้ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ประโยชน์ในชาตินี้ครับคือสำหรับผู้ในชีวิตที่เรายังไม่ตายครับคือบางคนก็อาจจะคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนเฉพาะคนหลังตายแล้วให้ไปเกิดในสวรรค์อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ไม่ใช่ครับพระพุทธเจ้าสอนการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทในฐานะต่างๆในปัจจุบันชาติเนี่ยเยอะแยะมากมายเขาเรียกว่าประโยชน์ในชาตินี้ครับประโยชน์ในชาตินี้ครับสัมปรายิกถประโยชน์บางคนก็ปฏิเสธอีกนะมองมุมเดียวมองไม่เห็นว่านรกสวรรค์ภาคภายข้างหน้าไม่มีจริงอย่างนี้ไม่ใช่คำสอนพุทธศาสนาสอนแม้แต่ประโยชน์ที่จะพึงได้หลังความตายก็คือไปสู่สุคติโลกสวรรค์สวรรค์สมบัติแม้แล้วก็สุดท้ายก็คือนิพพานเขาเรียกว่าปรมัตถประโยชน์คือพระนิพพานการหลุดพ้นจากทุกข์ซึ่งเป็นประโยชน์อันสูงสุดเพราะนั้นคำสอนของพุทธศาสนาเมื่อสงเคราะห์โดยประโยชน์3ก็จะได้ประโยชน์3อย่างคือประโยชน์ในชาตินี้เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ประโยชน์ในชาติหน้าสัมปรายิกถประโยชน์และประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคผลนิพพานครับทั้ง3ประโยชน์นี้สามารถได้ในคำสอนแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าก็จะเจือไปด้วยประโยชน์ทั้ง3ทั้งส่วนครับเช่นศีลอย่างเงี้ยก็จะได้ทั้งประโยชน์ในชาตินี้เมื่อเรารักษาศีลแล้วเราก็จะได้ความสุขในชาตินี้ด้วยแล้วก็ชาติหน้าก็มีความสุขแล้วก็เป็นบาตรฐานเพื่อให้ถึงปรมัตถประโยชน์ด้วยครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับนะสรุปง่ายๆว่าประโยชน์ในชาตินี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงวางไว้ ก็คือให้เรานั้นแสวงหาแสวงหาเพื่อที่จะได้มา ซึ่งทรัพย์ที่ชาวโลกเขาเห็นว่าดีใช่ไหมครับใช่แล้วก็การแสวงหานั้นต้องแสวงหาอย่างคนที่มีปัญญาต้องแสวงหาอย่างคนที่ไม่ผิดศีลผิดธรรมถึงจะได้รับความสุขในชาตินี้ใช่เช่นคุณอยากรวยอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ค่อยเชื่อพระพุทธเจ้านะรวยมากเราก็จะคิดว่าด็อกเตอร์คนนั้นคนนี้เขาจะเชื่อเขาปฏิบัติตามเขาแล้วจะรวยแล้วมันจริงหรือเปล่าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้คนเข้าถึงความเป็นคนรวยได้นะอาจารย์ให้มีทรัพย์ได้นะด้วยทานการให้นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากฐานะแห่งความเป็นคนยากจนข้นแค้นไปสู่มหาเศรษฐีไปสู่ผู้ที่ร่ำรวยได้อย่างเงี้ยครับเขาเรียกประโยชน์ในชาติก็คือพูดง่ายๆว่าประโยชน์ในชาตินี้ต้องแสวงหาเพื่อที่จะได้มาใช่นะครับแสวงหาเพื่อที่จะเอาแสวงหาเพื่อที่จะได้มาซึ่งทรัพย์ทั้งหลายที่ชาวโลกเขาเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยเมื่อได้มาแล้วจะนำความสุขมาให้แต่ต้องแสวงหาอย่างไม่ผิดศีลผิดธรรมเมื่อแสวงหามาแล้วก็ต้องรักษาทรัพย์นั้นไว้การคบเพื่อนดีมิตรดีอันนี้ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ในชาตินี้แล้วก็การใช้จ่ายทรัพย์ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฝืดเคืองใช่ไหมครับอันนี้สรุปแล้วก็คือขณะใดที่เราแสวงหาเอาตื่นขึ้นเราแสวงหาเอานะครับเพื่อที่ได้มาซึ่งสิ่งใดก็ตามที่เราเห็นว่าถ้าได้มาแล้วมันจะนำความสุขนำประโยชน์มาให้นำความสุขนั่นแหละมาให้อย่างนี้ชื่อว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์ในชาตินี้ส่วนประโยชน์ในชาติหน้านะเป็นเรื่องที่จะต้องขัดเกลาแล้วครับศรัทธาศีลจาคะปัญญา4อย่างครับบุคคลที่จะยึดถือเอาประโยชน์ชาติหน้าหนึ่งต้องมีความเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าศรัทธาในปฏิปทาวิธีการคำสอนแล้วก็กฎแห่งกรรมพวกเนี้ยอาจารย์ว่าเป็นจริงมั่นใจที่เราพูดปฏิบัติว่าการรักษาศีลการให้ทานมีผลจริงพวกนี้ครับอันดับแรกต้องมีศรัทธา2ศีลครับศีลการงดเว้นจากบาปทางกายทางวาจาทั้งหลายซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งชีวิตครับเครื่องเศร้าหมองแห่งชีวิตเรานี่จัดการด้วยการรักษาศีลใช่ชีวิตเราปราศจากการฆ่าการโกงการพูดผิดในการเป็นต้นก็สะอาดไประดับหนึ่งวาจาก็สะอาดไประดับหนึ่งอย่างเงี้ยครับการให้ทานเป็นจาคะก็มีไม่เป็นจาคะก็มีนะครับอาจารย์เช่นการให้ทานที่เป็นจาคะคือมุ่งทำลายมัจฉริยะเช่นจุเรกสาดกอาจารย์เคยยินไหมครับที่แกถวายทานน่ะแกเอาชนะความตนีที่เกิดขึ้นในใจเป็นพันๆครั้งในแสนครั้งจะสามารถเอาชนะได้การที่ทำเช่นนี้เขาเรียกว่าจาคะการสละความโกรธทิ้งเสียเรียกว่าจาคะครับการสละความริษยาเรียกว่าจาคะการสละความโลภที่อยากได้เสียเรียกว่าจาคะเพราะนั้นจาคะก็คือการปล่อยการวางกิเลสทั้งหลายความยึดติดทั้งหลายออกได้เขาเรียกว่าจาคะสัมปทาครับผู้ที่ถึงพร้อมด้วยจาคะสัมปทาผู้นั้นจะได้ไปสวรรค์และก็สุดท้ายคือปัญญาคืออะไรครับปัญญาก็คือความรู้ความเข้าใจในชีวิตคุณเข้าใจสังขารตัวเองขนาดไหนชีวิตตัวเองขนาดไหนนะครับเข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างเงี้ยครับเรียกว่ามีปัญญาเข้าใจว่าสิ่งนี้คือรูปคือนามคือขันธ์ห้ามีความไม่เที่ยงล้วนเป็นปัญญาการเข้าใจชีวิตเรียกว่าปัญญาอันนี้เป็นประโยชน์ในชาติหน้าใช่ไหมครับเป็นประโยชน์ในชาติหน้าบุคคลใดถึงพร้อมด้วยธรรมะ4ประการคือศรัทธาศีลจาคะปัญญาบุคคลนั้นจะได้ประโยชน์ในชาติหน้าคือสวรรค์สมบัติครับท่านมีภาษิตอีสานอย่างนี้ครับพระอาจารย์ครับประโยชน์ในชาติหน้าเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นต้นด้วยบุญเลยนะครับขึ้นต้นด้วยบุญเลยเรื่องของท่านเลยบอกว่าเฮาสิไปเมืองฝ่าเอาสถาเป็นเพื่อน
ราะฉะนั้นขณะใดที่บุญเกิดขึ้นขณะนั้นเนี่ยต้องมีศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธานะบุญเกิดขึ้นไม่ได้นะเพิ่นเลยบอกว่าเฮาสิไปเมืองฝ่าเอาศรัทธาเป็นเพื่อนเฮือนสิยังฝังแน่นดดแม่นเสาคนเฮานี่เอาศรัทธาเป็นครูศึกษาดูให้แจ้งเห็นแล้วจังเสือธรรมบุญและกรรมสิได้ศรัทธาใหญ่นำพาเฮาจึงมาบำเพ็ญเฮ็ดเป็นเห็นแจ้งขาดศรัทธาสูญแห่งทำอันใดก็บ่เสือเสียหมักผลเป่าถิ่มพ่อปันฝ่าแลบหายศรัทธาเป็นดังนายหัวหน้าผ้าเฮากระทำชอบระบอบใดบ่แจ้งเห็นแล้วอย่าเสือตามยิ่งละชายสิได้ขามโอขะใหญ่สมุทรหลวงดวงศรัทธาเป็นเหือจังบ่เสียสินขาศรัทธานั้นปันเป็นประเภทสี่ไผทำดีก็ได้ไปจ่อยลดบ่ค่าขันศรัทธาเฮาเสื่อมคือกันกับเมื่อหัวพอออกไม่ออกเอ้ยคนหัวกับคนถ่ายตายจ่อยเคืองทะเลศรัทธาเป็นดังมีดเป้วิปยุตยุดเสียยานสัมปยุตเหมือนเกลือบ่จืดจางลงได้อันนี้ภาษิตนักปราชญ์บัณฑิตอีสานนะครับได้ผูกเป็นพญาสอนลูกสอนหลานว่าบุคคลต้องการประโยชน์ในชาติหน้านะสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือต้องยังบุญนั่นแหละเป็นไปด้วยอำนาจของบุญบุญเกิดขึ้นครั้งใดนะครั้งนั้นชื่อว่าบุคคลนั้นเนี่ยได้สั่งสมเหตุที่จะนำไปสู่นะนำไปสู่สัมปรายภพก็คือทั้งสุขในปัจจุบันนี้ก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันหลังจากละจากโลกนี้ไปแล้วนะบุญที่ทำไว้นั้นนะย่อมนำไปสู่ในโลกหน้านอกจากนั้นท่านยังได้พูดถึงเรื่องของศีลอีกใช่ไหมครับนะท่านก็บอกว่าเมื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ยต้องมีศีลด้วยนะเพิ่นเลยบอกว่าไผผู้มีศีลแล้วหากใจดีเย็นซุมคือจังนำตุ่มแก้วความขุนคุณบ่มีกับเทั้งสีสะอาดด้วยสร้อยซืนโสภากิริยาว่าจาพองใสเสมอแก้วไผผู้มีศีลแล้วหากแววงามวาดคองคือจังท่องแผ่นผ่าราคาลำลื่นกว่าคำไผสีนำไปทางใดใดถูกแหงบ่ว่านมและเถ่าส่งได้ดังกันบ่คือกาสาผ่าโลกาโลกเฮาแต่งเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ในโลกนี้งามใดแต่เก่าเป็นงามตั้งแต่เข้ามาหามาได้ใหม่ๆโดนไปสัมบัติเถ่าดำปีกำดำจึงได้ซักฟอกยอมลั่งเถื่อเหม็นกุยคล้องคุณศีลนอพุทโธดีบ่มีย่ำเศร้าดีเรื่อยดีไปจนเบิดสัวเกิดชาติหน้ากันยังเหลื่อมดังคำเงินคำแก้วพร้อยนิ่นเพชรฉลาดโลกเฮาสมมุติใส่ยังบ่เหลื่อมทอศีลดอกเด้เพิ่นว่าสาธุทำไมล่ะครับสาธุนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าถ้าหากว่าต้องการความสุขในชาติหน้าก็ต้องถึงพร้อมด้วยศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยจาคะและถึงพร้อมด้วยปัญญาในประโยชน์สองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในชาตินี้ก็ดีประโยชน์ชาติหน้าก็ดีนะครับเราได้ทำกันอยู่แล้วหรือว่าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติเกิดขึ้นประโยชน์ทั้งสองอย่างนี้ก็มีอยู่แล้วครับนะครับส่วนประโยชน์อันที่สามนี่นะครับประโยชน์อันที่สามคือปรมัตถประโยชน์ปรมัตถประโยชน์คือประโยชน์ยังไงครับปรมัตถะเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าปรมัตถะประโยชน์ปรมัตถะแปลว่าสูงสุดสูงสุดมันสูงสุดยังไงก็คือการพ้นชาติชราธิพยามรณะหมดตายเลยครับเนี่ยประโยชน์ตัวนี้เนี่ยประโยชน์สุดท้ายเนี่ยปรมัตถประโยชน์เนี่ยมีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้นใช่ครับนะครับถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติเกิดขึ้นประโยชน์อย่างนี้จะไม่มีเลยในโลกเลยใช่นะเพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้เนี่ยปรมัตถประโยชน์เป็นประโยชน์ที่นะบุคคลใดประพฤติปฏิบัติแล้วหรือว่านะประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยย่อมจะน้อมไปสู่ความพ้นทุกข์โดยฝ่ายเดียวนะครับทำยังไงครับปรมัตถประโยชน์นี้จะปฏิบัติอย่างไรถึงจะไปสู่ความพ้นทุกข์ได้พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติหัวข้อหนึ่งก็คืออริยสัจสี่อริยสัจสี่ครับเป็นทางไปสู่ปรมัตถประโยชน์
เป็นทางไปสู่ปรมัตถประโยชน์นะครับ ประกอบด้วยธรรมะ4อย่างก็คือ 1. ทุกขสัจจะอริยสัจจัง ทุกขะอริยสัจ สมุทัยอริยสัจจัง สมุทัยอริยสัจ นิโรธอริยสัจจังนะ นิโรธานิโรธอริยสัจจัง แล้วก็มรรคอริยสัจ มัคคะอริยสัจจัง ทั้ง4อย่างเนี่ยนะครับคือทางไปสู่ปรมัตถประโยชน์คือพระนิพพานด้วยปริวัติ3อาการ12นะครับเดี๋ยวผมขอไล่ให้ฟัง ครับ 1. สัจจญาณกิจจญาณแล้วก็กัตตญาณนะเรา สั จะ จ แบ่ จ ง ญาณกิจญาณกัตตญาณ แบ่งเป็น3กลุ่ม ครับ สัจจญาณมี4อย่างก็คือ 1. ทุกขะสมุทัยทุกขานิโรธทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา4อย่างเขาเรียกว่าสัจจญาณ สัจจญาณ กิจญาณก็คือสิ่งที่พึงทำต่อสัจจะทั้ง4อย่างก็คือทุกพึงกำหนดรู้เป็นอินเดียกิจ ครับ สมุทัยควรละปหาตัพกิจ ครับ นิโรธทุกขานิโรธเขาเรียกว่าสัจฉิกาตัพกิจควรทำให้แจ้ง ครับ แล้วก็มรรคก็คือภาเวตัพกิจควรเจริญ ควรเจริญ ครับเมื่อเราทำให้ถูกตามหน้าที่ของเขาก็จะไปถึงเป้าหมายคือทุกกำหนดรู้แล้วสมุทัยละแล้วมรรคทำให้แจ้งแล้วไม่ใช่นิโรธทำให้แจ้งแล้วมรรคเจริญแล้วก็จะไปถึงคำว่าปรมัตถประโยชน์ ปรมัตถประโยชน์นะครับ เป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ ครับกับขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับ อย่างที่ท่านบอกว่านะอริยสัจสี่ใช่ไหมครับที่ท่านพระอาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับ ทุกท่านให้ใช้ใจกำหนดรู้ บรมครูตรัสพระธรรมนำวิถี ทุกประจำทุกจรกร่อนชีวี หลายหลากมีอนุสัยในสันดานทุกสิ่งล้วนแน่แท้เกิดแต่เหตุ ตัวกิเลสสมุทัยให้ประหาร ลดละเลิกตัวตัณหาอุปาทาน ตามองค์ญาณพุทธองค์ทรงแสดง เมื่อรู้ได้เช่นนี้เมธีเอ๋ยอย่าละเลยองค์ธรรมนำแถลง อันนิโรธพระมุนีทรงชี้แจงทำให้แจ้งรู้แจ่มชัดวิปัสสนาทำวิเศษองค์8เด่นรวมเป็นหนึ่งไม่หย่อนตึงให้สมมาตรปรารถนา เจริญศีลสมาธิและปัญญาภาวนาเข้าไว้ให้พินโยบรมสุขเริ่มก่อเกื้อเมื่อทุกข์หายด้วยอุบายหลายหลากมากอโขอภิวาทบาทบงองค์พุทโธนิสังโสถึงท่าปารคู สาธุ คืออะไรครับปารคูคืออะไรครับ นิพพานครับอาจารย์ ฝั่งแห่งพระนิพพาน คือ เมื่อสักครู่ท่านพระอาจารย์ได้พูดว่าถ้าหากว่าเราจะประพฤติปฏิบัติ เราก็จะต้องสงเคราะห์ในเรื่องของอริยสัจทั้ง4ใช่ไหมครับนะอย่างทุกข์นะเป็นต้องกำหนดรู้ใช่ไหมครับนะทุกข์ที่จะต้องกำหนดรู้ในที่นั้นเนี่ยก็หมายถึงเอากำหนดรู้ในที่นี้ก็คือกำหนดรู้อะไรครับเนี่ย กำหนดรู้ทุกข์มาไล่เรื่องทุกข์ดีกว่าครับอาจารย์ อะไรเป็นทุกข์ครับ ชาติปิทุกขา ทุกข์คืออะไรซะก่อนอ่ะ ทุกข์คือขันธ์ห้า ทุกข์คือขันธ์ห้า คือรูปนามคือกายคือใจ ครับ แล้วกายใจมีปรากฏการณ์อะไรบ้างหนึ่งเกิดก็ ครับ เป็นทุกข์ ครับ การเกิดขึ้นของรูปนาม ครับ การเกิดขึ้นของขันธ์ห้าถ้าเกิดเป็นมนุษย์ต้องไปอยู่ในท้องของมารดา ร้อนอบอวนนะอาจารย์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาบางทีไปโดนหนอนชอนชัยไปโดนพยาธิบางคนยังไม่รอดจากในครรภ์ก็ตายแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นการเกิดนั้นเนี่ยเป็นทุกข์อยู่ในท้องก็นอน9 เดือนก็เป็นทุกข์คลอดออกมาก็เป็นทุกข์ดำรงชีวิตก็ยังเป็นทุกข์แก่เจ็บตายทั้งหลายเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์เพราะฉะนั้นท่านจึงจัดเป็นหนึ่งในทุกขสัจจะที่ควรกำหนดรู้ ครับ ขันธ์ห้าเกิดขึ้นนั่นนะครับเขาเรียกว่าทุกข์ อ๋อทุกข์ในที่นี้ก็คือ เกิดขึ้นใน สรุปแล้วก็คือได้แก่ ขันธ์ห้าที่เกิด ขันธ์ห้าหรือย่อลงมาได้แก่ รูปนาม รูปนามหรือกายกับใจครับ ที่เกิดขึ้น นะ ในภพชาติในฐานะมนุษย์
แล้วทีนี้ในเวลาที่เราจะประพฤติปฏิบัติเราจะทำยังไงกับเรียนรู้ขันธ์ห้าว่าเป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไล่ทีละกองก่อนครับสองชราปิทุกขา แก่เป็นทุกข์สิ่งคำว่าแก่เป็นทุกข์นี่ปรากฏชัดถ้าใครยังไม่รู้ว่าแก่เป็นทุกข์ยังไงนี่น่าจะไม่รู้เรื่องจริงๆครับเพราะแก่แล้วกินก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่ดีเดินก็ลำบากนั่งก็เหนื่อยล้าทุกสิ่งทุกอย่างหูตาฝ้าฟางฟันเฟินก็ไม่ค่อยดีครับเพราะนั้นชราปิทุกขาตัวชราเองเป็นทุกข์แล้วนำเหตุมาซึ่งใจเป็นทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นสัจจะข้อนี้ควรกำหนดรู้สภาพที่แปรเปลี่ยนไปครับมรณะปิทุกขาทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ในที่นี้หมายถึงว่าตัวความตายจริงๆไม่ได้ทุกข์อะไรหรอกอาจารย์เพราะมันเป็นชั่วแวบเดียวเหมือนเราหลับแป๊บเดียวแต่ก่อนที่จะตายเนี่ยมันทุกข์เพราะกลัวตายเพราะไม่อยากตายเพราะไม่อยากพลัดพรากห่วงหาอะไรในอัตภาพร่างกายในชีวิตในทรัพย์สมบัติที่มีเพราะฉะนั้นตัวการตายจริงๆไม่ได้เป็นทุกข์นะครับเพราะมันแวบเดียวแต่ความตายมันน่ากลัวสำหรับคนที่อยากอยู่ความตายมันน่ากลัวสำหรับคนที่เพราะฉะนั้นมรณะปิทุกขังมรณะปิทุกขังครับโศกะความเศร้าโศกเป็นทุกข์ปริเทวะความร่ำไรเป็นทุกข์โทมนัสความโทมนัสใจเป็นทุกข์อุปายาสะความคับแค้นใจเป็นทุกข์โศกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสาปิทุกขาอันนี้เป็นทุกข์ที่ปรากฏชัดเจนใครร้องห่มร้องให้สะอึกสะอื้นเสียอกเสียใจไม่ต้องพูดเป็นสภาพที่เป็นทุกข์โดยธรรมชาติแล้วทุกข์เหล่านี้เนี่ยเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับมันก็เจริญมันข้อทุกขสัจจะให้ทำปริญเยยกิจกำหนดรู้ปริญเยยกิจโดยการกำหนดรู้นะครับไม่ได้ไปแก้ไม่ได้ละไม่ได้ไปทำให้แจ้งไม่ได้ไปทำให้เจริญไม่ได้ทำให้แจ้งเอานะครับให้ไปกำหนดรู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เราที่แก่ไม่ใช่เราที่เกิดที่แก่ที่เจ็บที่ตายที่โศกแต่เป็นเพียงขันธ์ห้าสรุปแล้วก็คือการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นการเกิดแก่เจ็บตายของขันธ์ห้าใช่หรือเป็นการเกิดแก่เจ็บตายของรูปของนามครับคือเราเจ็บป่วยเราไปเอาว่าเราเป็นผู้เจ็บจริงๆสังขารเท่านั้นเป็นผู้เก็บรูปนามเท่านั้นเป็นผู้เจ็บเอานะครับแต่ไม่มีบุคคลตัวตนเราเขาไปเจ็บแต่สภาพที่เจ็บมีอยู่ซึ่งสภาพที่เจ็บมีอยู่นั้นเขาให้ไปกำหนดรู้ตามความเป็นจริงที่เขาเรียกว่ายะถาภูตญาณทัศนะให้เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้คือรูปคือนามที่เจ็บที่ป่วยสรุปแล้วว่าทุกเนี่ยท่านให้กำหนดรู้ครับนะทุกทั้งหมดย่อลงแล้วก็ได้แก่รูปกับนามใช่ขันธ์ห้าก็ย่อลงได้แก่รูปนามใช่ไหมครับครับแล้วทีนี้ว่าถ้าเราจะกำหนดรู้ทุกเนี่ยเราจะกำหนดรู้ทุกที่ไหนรูปนามเนี่ยเขาเกิดขึ้นที่ไหนการกำหนดรู้ทุกนะมีหลักการในเอาเรื่องขันธ์ห้ามากำหนดนะครับอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปดีตังวายันทุเรวาสันติเกวา11วิธี11อย่างครับคือการมองดูรูปแม้ในอดีตเอารูปไปก่อนนะค่อยเอานามรูปในอดีตก็ตามปัจจุบันก็ตามหรือจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยก็คือเป็นทุกข์เหมือนเดิมเป็นทุกข์เหมือนเดิมครับอันนี้อตีตานาคตปัจจอัจฉตังวาพหิทาวาตัวเราก็ทุกข์คนอื่นก็เหมือนกันสิ่งเราอื่นก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะให้กำหนดรู้ทีนี้ถ้าเราจะกำหนดรู้ทุกข์เนี่ยเราจะต้องกำหนดรู้ที่ไหนรูปนามเขาเกิดที่ไหนก็กำหนดที่มันมีดีครับอาจารย์ที่มันมีนะครับรูปนามที่มันรูปนามมีอยู่ที่ไหนก็กำหนดที่นั่นใช่ไหมครับใช่นะแล้วก็มันเกิดขึ้นที่มันมีนะใช่นะมันมีอยู่ที่ไหนที่ตัวเราเนี่ยนะที่ไหนที่ตัวเราเนี่ยนะนั่งอยู่ตรงนี้ก็กำหนดรู้ตรงนี้บอกได้ไหมครับว่ารูปนามมันเกิดขึ้นที่ใดก็กำหนดที่นั่นใช่แล้วทีนี้ว่าไอ้ที่รูปนามที่มันมีอยู่ที่ตัวเราในที่นี้เนี่ย
มันก็ได้มีอยู่ที่อื่น มันมีอยู่ตามทวาร มันมีทุกที่มีข้างนอกมีข้างใน มีทั้งนอกมีทั้งใน ใช่ครับเพียงแต่ว่ารูปนามที่มีปัญหาต่อเราที่เป็นทุกขสมุทัยจริงๆนี่นะอาจารย์ ครับ คือรูปนามที่เราไปยึดว่าเป็นเราของเรา ยึดว่าเป็นเราของเรา ใช่ นะยึดว่าเป็นเราของเราเนี่ยมันยึดข้างนอกหรือยึดข้างใน การยึดว่าเป็นเราเนี่ยมันยึดข้างนอกหรือยึดข้างใน ส่วนมากมันก็จะยึดข้างใน แล้วมันก็ไปผ่านยึดข้างนอก ยึดข้างในใช่ไหม ครับ นะครับ เช่น ยึด ยึดว่าขันธ์ห้านี้เป็นเราเป็นของเราก่อน ครับ หลังไปจากนั้นก็ไปยึดข้างนอกว่าอันนี้เป็นสมบัติของเรา ครับ นะอาจารย์ อันนี้เป็นที่ดินของเราเป็นบ้านของเราเป็นรถเป็นทรัพย์สินของเรา ส่วนมากข้างนอกนี่จะเป็นของเรา ใช่ แต่ข้างในเนี่ยก็คือถ้าเห็นผิด ขันธ์ ครั้งใด ห้ เห็นผิดครั้งใด การเกิดขึ้นของรูปของนามเห็นผิดจากความจริงของเขาครั้งใด ครับ มีความเป็นเราครั้งนั้น ซึ่งก็คือดินน้ำไฟลม ยึดดินน้ำไฟลมว่าเราว่าของเราครับอาจารย์ อ๋อครับ นี่คือความเข้าใจผิดนะ ครับครับ เพราะฉะนั้นบุคคลที่ว่ากำหนดรู้ก็คือว่าจงรู้ตามความเป็นจริงที่ไม่เห็นว่านี้เป็นของเรานะเห็นเหมือนธรรมชาติ ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปริญเยยกิจ นั่นคือต้องกำหนดรู้ ใช่ครับ นะกำหนดรู้ก็คือกำหนดรู้ตามความเป็นจริงของธรรมชาติที่เขามีอยู่เป็นอยู่นั่นก็คือรู้รูปโดยความเป็นรูปรู้นามโดยความเป็นนาม อันนี้เขาเรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์ กำหนดรู้ทุกข์นะครับนั่นก็คือนะ ความยึดมั่นที่ไหนมีในที่ไหนจงกำหนดรู้ที่นั่น ครับ บางทีเราไม่ระบุนะครับว่าต้องเป็นข้างนอกหรือข้างในครับอาจารย์ ครับ ขอให้ตัณหาของอาจารย์ไปอยู่ตรงไหนจงไปกำหนดรู้ที่นั่น คือพูดง่ายๆว่าความเห็นผิดเกิดขึ้นที่ใดก็ขัดความเห็นผิดตรงนั้น ใช่ครับ นะครับนี่ทุกข์นะครับต้องกำหนดรู้แล้วก็ส่วนสมุทัยก็คือ ตัณหา ตัณหาตัวนี้จะต้อง ตัณหาก็คือความติดความยึดว่าของเรานะครับ ตัณหาซึ่งมาพร้อมกับทิฏฐิความเห็นผิด ครับ มาด้วยว่าเป็นตัวตนของเราด้วย แล้วเวลาปฏิบัตินี่ตัวตัณหาเราจะทำยังไงกับตัวตัณหาเนี่ย ละครับ ละ ครับ ละ สิ่งที่พึงทำต่อตัณหาเนี่ยไม่ใช่เจริญแต่พึงละ ละ ละความยึดติดความสำคัญผิด เปลี่ยนทัศนคติสมมติว่าเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นของเราเปลี่ยนใหม่ ว่าสิ่งนี้ก็คือสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรานะครับอาจารย์เหมือนรูปเหมือนนามเรามองเราจะเปลี่ยนมุมมองต่อรูปต่อนามของเราใหม่ เช่นเราเปลี่ยนมุมมองจากกายจากผมขนเล็บฟันหนังของเนี่ยที่เราอยู่ในอัตภาพเนี้ยเปลี่ยนทัศนคติใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่ ซึ่งเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ครับการ ทุกวันนี้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิ ครับ เพราะเราไปมองแบบผิด แต่ถ้าเรามองแบบถูกเขาเรียกว่าเดินมรรคคือสัมมาทิฏฐินั่นเองครับอาจารย์ก็คือมองไปที่ว่านี่คือรูปคือนามคือธรรมชาติชนิดหนึ่งยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังเนี่ยครับ พระอาจารย์ครับโอ้โหเห็นญาติโยมหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศนะครับ ในช่วงอากาศเย็นๆนะครับซึ่งตอนนี้เชื่อว่าเหล่าศิษยานุศิษย์หรือสาธมิกของพระเดชพระคุณท่านพระครูจริยสารธรรมก็ดี หรือว่าสาธมิกของเพื่อนร่วมงานของท่านพระครูปริยัติสารธรรมก็ดีก็คงจะหลังจากทราบข่าวก็คงจะพากันเดินทางมานะครับทราบว่าหลายท่านจะเดินทางมาถึงตอนดึกๆนะครับก็ยังมีนะครับหรือว่าบางกลุ่มบางหมู่คณะจะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าผู้คนที่จะมาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพเนี่ยก็คงจะมีจำนวนมากทีเดียวนะครับสำหรับงานนี้แต่เราสูญเสียท่านพระเดชพระคุณไปพระเดชพระคุณท่านได้จากว่าเราไปแล้วเนี่ยแต่ในฐานะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราเป็นผู้ที่ได้ร่วมงานกับท่านโดยเฉพาะร่วมงานของพระศาสนานั้นเอาการสูญเสียพระเดชพระคุณท่านเนี่ยมาใช้ในการประกาศธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศสัจธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ทรงได้ตรัสไว้เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้พูดกันในเรื่องของอริยสัจนะครับอริยสัจทั้ง4นั้นทุกเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้สมุทัยเป็นธรรมที่ต้องละนิโรธเป็นธรรมที่จะต้องทำให้แจ้งมรรคเป็นธรรมที่ต้องเจริญในกิจทั้ง4นี้ที่พระองค์ทรงแสดงไว้อย่างนี้อันนี้เป็นในของเทศนาในของเทศนา
แต่ในของการปฏิบัติในของการเกิดขึ้นในของการเป็นไปนั่นนะเวลาปฏิบัตินั่นนะท่านให้เจริญที่มรรคนะมรรคเป็นตัวกำหนดรู้ทุกข์มรรคเป็นตัวละสมุทัยแล้วก็มรรคนั่นแหละเป็นตัวที่จะแจ้งนิโรธนะครับเพราะฉะนั้นนี่เราไม่สามารถที่จะฉุดรั้งยั้งชีวิตให้อยู่ได้นะครับว่าสังขารทั้งหลายนี่เขาเป็นอยู่อย่างนี้นะครับก็อยากจะฝากตรงนี้อีกว่าอายุไขสุดดันทดใกล้หมดแล้วไรวี่แววจะฉุดรั้งให้ยั้งอยู่สัจธรรมของชีวิตพินิจดูให้เรียนรู้ความจริงนี้มีมานานอันความจริงกรรมลิขิตชีวิตแล้วคงไม่แคล้วจะต้องตายในสังสารเกิดแล้วแก่เจ็บแล้วตายไปตามกาลอย่ารำคาญให้เพ่งพิษคิดใส่ใจสรรพสิ่งมีให้เห็นเป็นเช่นนี้ไม่เห็นมีความจีรังแต่ครั้งไหนทุกชีวิตเกิดมาแล้วต้องเสื่อมไปเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นมันแน่นอนก่อนจะตายขอฝากทำให้ย้ำคิดอบรมจิตรู้ความจริงสิ่งนี้ก่อนเรียนรู้กายเรียนรู้ใจให้บวรเพื่อถ่ายถอนความเห็นผิดจากจิตเราเพื่อถ่ายถอนจากความเห็นว่าเป็นเราเอาละวันนี้ก็อยากจะกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์โดยเฉพาะคณะทำงานนะครับที่หลังจากทราบข่าวพระเดชพระคุณท่านมรณภาพนะครับเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเพื่อนสาธมิกนะครับต่างก็พากันมาเตรียมการเตรียมงานต่างๆทุ่มเทด้วยใจด้วยจิตใจของผู้ที่มีความรักมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มีความผูกพันกับพระเดชพระคุณที่มรณภาพจากพวกเราไปแล้วก็ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงเป็นใยงานพระศาสนานะครับฉะนั้นก่อนจบก่อนจากตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นภาษิตอีสานว่าฟังเด้อกามมาโลกกลัวฝูงหมู่มวลมนุษย์เฮาเอ่ยจงพากันเพี้ยนนำปฏิบถ้ำเพี้ยนอ่างให้ยึดเอาประถ้ำเจ้าพุทโธเพิ่นสอนสังให้ห่วงหูเฮ็ดเจ้าค่ำเท่าเพิ่นสั่งสอนอันว่าสรรพสิ่งสิ้นในโลกกาเฮานี่เนาะบ่มีของจีรังยังยืนเย้าใดฝูงหมู่เศรษฐีข้าราชาเสวยราชทุกขอดให้ก็ยังมวยดังเดียวท่านเอ่ยไผบ่ยืนเย้าใดถึง10,000 วัฏษาตามแต่เวลากรรมก่อนหลังได้หลงสั่งไผผู้มีปลาหล่นก็ยืนเย้ายังอยู่ส่วนผู้บุญผลสิ้นก็เลยมวยลาลงสั่นแล้วโอ้นอย่ามาวิปโยคง่ายแปลเปลี่ยนสังขารผัวเมียหักปล่อยไล่ไก่ห่างเฮื่อนคำแก้วง้อควายมามิงเสือและผ่าได้มาแล้วพากันท่านเอ่ยทุกที่หล่นทนโศกโทมหน้าน้อเมื่อผสมใจโตกระโศกสันสีเศร้าจังว่าทุกยากให้ห้อยโศกไผสิเห็นแล้วญาติโยมเอ่ยอันว่าโรคฆ่าเจ็บป่วยตายก็เป็นยิ่งมันหนักธรรมเนียมแท้ของโลกน้ออีเมใหญ่สุขหรือทุกข์ก็ตามแท้ตนเองสั่งไผสิเห็นแล้วญาติโยมเอ่ยโอ้น้อย่ามาเฮาเกิดกรรมในโลกเมืองมนุษย์นี่น้อเฮาได้ถือเอาของอันใดมาด้วยมีแต่บุญหลังเกือกุมหัวมาเกิดพอออกไม่ออกเอ้ยทุกสิ่งล้วนเฮาสั่งสังสมย่ามมามุดมอดมวยมอละมิงเป็นผีไผก็ไปตั้งแต่ตามบุญบาปทิมของไว้ให้คนชาวโลกยึดยื้อแย่งกันอีกต่อไปส่วนผู้สร้างหากจมมุนอยู่ในไฟให้เขาเผาเสียจนหมดสิ้นนั่นคือสัจธรรมความจริงของชีวิตคนเท่าสันเบาะหอนอยู่ยืนยาวคือโมหิตเกิดมาซ้ำแห่งคือจังตาเว้นขึ้นเศร้ามาบัดใสซองแรงคอยหายจ่อยละบ่เห็นขอให้เห็นทำปองเห็นปองเบญจขันธ์เด้อพอออกไม่ออกเอ่ยมันเป็นดังพระล่าหยาดยบอยู่เทิงฟ้าสดใสหนาพ่อเห็นตอนคำบัดมือเศร้าตายซ้ำบูดเหม็นขอให้คิดก้าวแก่เห็นเหตุธรรมดาเด้อพอออกไม่ออกเอ่ยชีวิตเฮาคือจันโทเที่ยวไปเทิงฟ้าเมี่ยงมมอยู่ค้นท่อนศิลาโลก15 คำใสซองแจงทั่วลาโลกคน
คำหนึ่งขาเคลื่อนคอยแห้มขาดรัศมี หลายวันคืนเสื่อมสูญสีเศร้าฉันใดด้วยดอมเฮ้าเจ้าทันนับแต่มือสีเศร้าบ่ใสแจงดังเดือนเอาละท้ายที่สุดเนาะของการมาพบปะนะมานำเอาสารธรรมจริงละอันพันละน้อยนะมาฝากเราท่านทั้งหลายในงานนี้เป็นการบูชาตอบแทนคุณของพระเดชพระคุณท่านนะพระครูจริยสารธรรมหรือท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรนะที่พวกเรารู้จักกันอาจารย์นิรุตนะซึ่งพระเดชพระคุณท่านได้จากพวกเราไปตั้งแต่วันที่18อย่างที่เราทราบแล้วเอาการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของเราเอาการสูญเสียบุคคลที่ถวายชีวิตอุดมการณ์ในการทำงานของพระศาสนามาเป็นการประกาศธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้เราอาจจะเห็นพลังแห่งสายศรัทธาของบุคคลผู้ที่มีความรักมีความอาลัยพลังศรัทธาของบุคคลผู้ที่มีศรัทธาในพระศาสนาได้มารวมกันอยู่สถานที่แห่งนี้คงเป็นจำนวนมากทีเดียวฉะนั้นบุญใดก็ตามที่พระเดชพระคุณท่านได้สั่งสมไว้บารมีใดที่พระเดชพระคุณได้กระทำบำเพ็ญมาเชื่อว่าบุญกุศลเหล่านั้นจะอุปการะอุปถัมภ์เป็นพลวัตปัจจัยเป็นปัจจัยนุสงฆ์ให้พระเดชพระคุณท่านพระครูจริยสารธรรมนะผู้ที่จากพวกเราไปนำไปสู่สุคติหรือนำไปสู่อคติคือพระนิพพานด้วยขอเจริญธรรมสาธุที่เราได้รับฟังจบลงไปก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเรียกแต่หลวงพ่อพระครูอารีพระครูอะไรนะอาจารย์บุรพาธรรมบัณฑิตนะครับก็พระอาจารย์มหาอาคมท่านก็ได้เมตตาเป็นองค์กล่าวสังเวคธรรมกล่าวถึงเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์กับผมก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของครูบาอาจารย์เป็นอย่างสูงแล้ววันนี้ก็ได้กราบพระราชนานิมนต์พระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตแล้วก็พระอาจารย์มหาลำพันธ์ปุญญามโนพระอาจารย์บุญธรรมพระอาจารย์มหาทรงชัยครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากชัยนาทวัดป่าดงเย็นสวดพระพิธรรมเพราะว่าพระอาจารย์มหาลำพันธ์ท่านเพิ่งมาวันแรกกับวันนี้ก็เลยกราบพระราชนานิมนต์ครูบาอาจารย์สวดพระพิธรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลถวายแก่หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับพระอาจารย์มหาสมปองท่านก็ได้พาญาติโยมมาร่วมไว้อาลัยแล้วก็บำเพ็ญกุศลแถมยังนำลงทานมาถวายพระภิกษุสามเณรรวมทั้งหลวงพ่อพระครูพระครูอารีนะครับครูบรรพตธรรมบัณฑิตพระอาจารย์ท่านก็อยู่ไกลถึง101นะครับก็เดินทางมาวันนี้ก็มีครูบาอาจารย์เดินทางมาหลายรูปก็มีพระอาจารย์มหาลำพันธ์ปุญญามโนหลวงพ่อสมบัติมาแล้วนิมนต์พระอาจารย์ครับนิมนต์พระอาจารย์นะครับแป๊บเดียวอย่าเพิ่งไปไหนก็อยู่นี่แหละตอนนี้เหลือเวลาอีกนิดนึงจะได้5 โมงวันนี้อาจจะสวยเวลาเลทนิดนึงตอนนี้4:59อีก1 นาทีก็5 โมงเย็นตอนนี้ก็อยากได้ปกติคือตั้งแต่วันทำงานศพมาวันแรกนโยบายคือว่าความคิดผมคิดว่าทำยังไงให้งานมันไม่เงียบถ้าทำเหมือนศพอื่นๆก็เทศกันเดียวสวดครั้งเดียวแล้วก็ไปกินลงทานกลับบ้านมันก็เลยประโยชน์เกิดน้อยเพราะว่าอาจารย์พระครูยะเป็นเจ้าของสื่อแล้วก็เผยแพร่ทำสื่อทำสื่อแอปด้วยแอปพลิเคชันระบบAndroid ไปทั่วโลก200 กว่าประเทศในฟังได้หมดเลยเสร็จแล้วก็เลยแล้วก็มี YouTube Facebook TikTok อาจารย์เพิ่งสร้างมา
แล้วก็ลิงก์เครือข่ายไม่ได้ทำคนเดียวนะบางองค์เนี่ยทำคนเดียวจัดคนเดียวอันนี้มีเครือข่ายทั่วประเทศวันนี้จะมีผอสถานีวิทยุเนี่ยมาไม่ต่ำกว่าอาจารย์มาไม่ต่ำกว่า ครับ 10 กว่าหรือ20 กว่าสถา สา นี ธุครับอาจารย์ครับ ผมก็เลยจะจัดเขาถามว่าใครจัดเทศ ผมเอง แต่เทศเป็นกลุ่มอย่างบาลีใหญ่คือให้อยู่ ครับผม กลุ่มบาลีใหญ่ฝ่าย ครับ ปกครองก็อยู่ฝ่ายปกครอง สาธุครับอาจารย์ครับ ฝ่ายผอวิทยุก็มากี่ขึ้นหมดเลย สา หน้า ธุ เมนน่ะเอาเก้าอี้ไปตั้ง แต่ให้เวลา1 ชั่วโมง สาธุครับอาจารย์ครับ คือเป็นธรรมะสังเวช ครับผมครับ สั้น ครับ ๆ คือพูดกล่าวถึงท่านมีนโยบายแล้วให้องค์อื่นที่ทำสื่อทำสถานีสารต่อก่องานใหม่ สาธุ แล้วก็ทำไงให้สถานีอันนี้ไม่เงียบมีใครสถานีผมก็ทำกองทุนให้เขาเนี่ยตอนนั้นได้200 กว่ากอง250แล้วล่ะยังไม่ถึง300ถ้าทำได้ทำจบก็คือสถานีจะอยู่ได้ ของอาจารย์วิชัยก็ออกอยู่นะมันก็ออกให้พระอาจารย์ในรุ่นนิติศาสตร์โลก็ฝังไว้ให้กับอาจารย์ไอโยมโชคดูแลสารต่ออันนี้บ้านไหนเนาะเนี่ยอะไรนะสมใจสมปองไม่ใช่ปะสุนทร เสาหินหัวฝายเชียงใหม่ที่ไหนสุโขทัยปลาร้าวะโอ้ขายปลาร้าส่งลูกเรียนเป็นนายพลละถึง1,000เนาะสมใจใช่เด้อไปเดี๋ยวสาธุเดี๋ยวคุยกันคืนนี้ซอดแจ้งนะเสาหินไปด้วยสาขาวัดสังฆทานสาขาเดียวอาจารย์นพไปเลยนะผมไปนอนประจัดเทศซอดแจ้งงานกฐินเพิ่นแจกปลาร้าคนละขวดไม่ออกกับวันเหม็นเต็มรถกลับมา นี่คือมาเนี่ยคือว่าเนี่ยผมจึงมีว่าคือให้เขาจับนิดนึงแล้วก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์เล่าให้อาจารย์ฟังว่าผมก็คือเราธรรมะช่วงกลางวันไม่ต้องลงสาระลึกเพราะว่าสาระต้องอยู่ช่วงหลังจากสวดมนต์เพราะโยมนิ่งโยมนั่งไม่มีการทอดผ้าแล้วโยมจะนิ่งอันนี้คือโดยโยมทักทายโยมมาจากไหนโยมสุโขทัยทำนาสุโขทัยเนี่ยมารู้จักอาจารย์ยุทธได้ยังไงงานทำบุญปีใหม่แล้วว่าอะไรนะทอดเทียน9 วัดเพิ่งคนเราเป็นสตอรี่แล้วเดินมาจากไหนเนี่ยเคยนิมนต์อาจารย์ไปเทศที่บ้านเนี่ยเห็นไหมมาจากไหนโยมเคยเอาลูกมาบวชอาจารย์ที่ศรีบุญเรืองขอนแก่นก็มีเพราะนั้นคืออาจารย์นิรุตหรือว่าอาจารย์พระครูเจริญญาณเป็นคนที่กว้างขวางใจกว้างพระอาจารย์ท่านจะไปทุกที่นะครับอาจารย์นะที่ไปแล้วเขาเทศแล้วก็เติมน้ำมันแบบก็ไปนะครับผมครับไม่มีไปหมดครับพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมท่านชอบช่วยเหลือสังคมครับช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็ท่านสนับสนุนการศึกษาด้วยนะครับพระอาจารย์ตอนหลังเพื่อนก็เลยจากว่าเอาเนรไปเรียนวัดใบกุลสารามอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไปไม่รอดหนึ่งก็คือว่าเนรก็คือล้วนหลงเลยว่ากระจายไป4-5 วัดล้วนแต่วัดดังๆอาจารย์ป้าแต่ไม่เคนคุยอยู่วัดปากน้ำเพราะอ้อมวัดปากน้ำมีเนี่ยมหาเศรษฐีถ้าเนรคิดเป็นทำเป็นอาจจะมีเรียกว่าโยมอุปถัมภ์เพื่อโยมอุปถัมภ์ก็กลับมาสร้างวัดป่าจะทำเหมือนเดิมไงวัดโมรีอ้อมวัดสัมพยาเห็นไหมแล้วก็วัดดอนวัดอีกวัดหนึ่งเพิ่นส่งไปยานาวาเห็นไหมเพราะนั้นคือเพิ่นส่งไปเนี่ยอย่างน้อยก็คือว่าได้เนรเหล่านี้ถ้าเกิดไปต่อแล้วจบแล้วก็เนรเหล่านี้ก็มีองค์ความรู้ที่จะกลับมาพัฒนาวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อบางวัดเนี่ยเขาบอกว่าให้ลงชื่อวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อเลยไม่ต้องลงชื่อวัดเขาก็ได้เนรกลับมาก็คือเป็นชื่อของจังหวัดเลย
ปีเนี้ยจังหวัดเลยมีวัดป่าจะทำท่าหม้อสอบประโยค4ได้ องค์เดียวในจังหวัด1,300 วัดวัดป่าจะทำท่าหม้อสอบปอสี่ ประโยค4ได้เลยอาจารย์ เกือบลงชื่อไม่ทันครับบอกเกือบลงชื่อไม่ทันตอนแกดีใจแกเอารูปมาดูนี่สอบได้ด้วยเนี่ยเจ้าว่าก็ดีใจเองก็ดีใจเพราะนั้นคือก็จะไปต่อเพราะนั้นคือการสร้างบุคลากรในทางพุทธศาสนาคือสร้างคนสร้างมหานี่แหละอย่างมหาป๊อดเนี่ยมีองค์ความรู้มีบารมีก็จะช่วยมันได้ต่อเพราะนั้นคือเพื่อนอาจจะมองอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใครอาจารย์ใหญ่คืออาจารย์สมปองอาจารย์สมปองเป็นพระบ้านนอกอยู่น้ำโสมมีอะไรแต่อยู่มหาธาตุปุ๊บมีโยมอุปถัมภ์อุปถักกลับมาสร้างวัดอะไรนะวิหารธรรมอย่างยิ่งใหญ่อลังการโอ้เนี่ยคือเมื่อกี้คิดแล้วก็ทำเนี่ยแต่ส่งลูกยังไม่ถึงแต่ไปเรียนแล้วหลายคนนะแล้วก็ถึงวาระเขาต้องบอกเอาอาจารย์ครับเอาเนรมาส่งครับจะได้เข้าห้องเรียนแล้วครับเดี๋ยวชั่วโมงไม่พันเขาอาจารย์ก็เล่ไปส่งครั้งเดียว4 วัดก็คือก่อนที่ท่านจะไปผมได้คุยกันครับว่าคุยกันเรียบร้อยครับอาจารย์ว่าพระอาจารย์จะคนบอกท่านคุยกับหลวงพ่อเจ้าคุณวัดโมลีเรียบร้อยแล้วท่านบอกว่าผมชวนท่านไปเดินนะว่าพระอาจารย์จะไปเดินกับผมไหมหลวงพ่อพระครูศรีธีรพรท่านจะไปเดินจาริกบูชาพระบรมธาตุที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าท่านก็บอกว่าท่านจะไปส่งเนรครับอาจารย์ส่งเนรวัดโมลีวัดปากน้ำวัดดอนเหมือนที่ผมได้แจ้งครูบาอาจารย์ไปเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเขาจะเรียกเข้าสำนักเหมือนละครับผมเดี๋ยวชั่วโมงเรียนไม่ทันเพื่อนครับก็เลยรีบไปแล้วก็คือว่ามันคือเหล่านี้ผมเลยได้เห็นเป็นคนเอาศพมาเห็นหน้าตาแกน่ะคือว่าอาจยังมีห่วงอยู่ห่วงเนนจะไปถึงไหมผมก็ถามเนนว่าไปต่อไหมครับไปครับแล้วก็ทางเจ้าคุณวัดปากน้ำเจ้าคุณต่างๆจะเอารถตู้มารับครับจะมีภาพมารับผมก็ถามเนรแล้วครับพระอาจารย์ครับฉะนั้นว่าเมื่อคืนนี้ก็จะมีการสวดพระพิธรรมพอดีได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาสมปองพระอาจารย์มหาลำพันธ์ท่านก็จะสวดให้ครับอาจารย์ก็เลยว่าหลังจากนี้คือผมกลับมาก็เลยว่าทำยังไงให้สถานีไม่เงียบเหงาศพนี้น่าจะเป็นศพแรกของจังหวัดเลยแล้วก็ที่มีการแสดงธรรมเยอะมากแล้วก็ปรารภธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์เมตตามาทั้งสายธรรมยุทธมหานิกายและหนองประพงครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่เยมหายานก็จะมาอาจารย์เสียงป้อที่เป็นท่านมาแล้วครับสีกันท่านมาแล้วครับมาแล้วป่ะครับมาแล้วครับอาจารย์ได้แสดงว่ายังไม่ได้พูดเลยได้พูดแล้วครับอาจารย์เสียงป้อครับผมครับพระสายมหายานท่านอังองค์นะครับองค์สารพจน์สุนทรดร.ผู้ช่วยประหลัดขวาอนัมนิกายนะครับเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญารามบางม่วงจังหวัดนครปฐมอยู่จังหวัดเลยนี่แหละครับแต่ท่านเป็นคนเมืองเลยใช่ไหมอาจารย์คนเมืองเลยครับผมครับไปดูประชุมสถานีก็ไปด้วยกันนอนอยู่วัดแกแล้วก็ไปประชุมตะเวนไปวัดนั้นวันนี้คือเพื่อเรื่องสื่อสารสุดท้ายก็คือสุดท้ายที่อาจารย์จะ54 ปีก็คือว่าเรื่องน้องเนนคือการต่อยอดพุทธศาสนาคือต้องสร้างบุคลากรถ้าสร้างวัดอย่างเดียวก็มันก็จบเหมือนกันวันนี้คือญาติโยมที่มาในวันนี้ก็ได้เห็นบุคลากรได้เห็นครูบาอาจารย์ทั้งสายบาลีใหญ่ทั้งสายปกครองสายปฏิบัติเพราะว่าแกเป็นเจ้าหน้าอำเภอครับผมครับสายปกครองด้วยแล้วก็สายวิปัสสนาพระวิปัสสนาจารย์ก็มานะครับแล้วก็สายปฏิบัติแกอบรมวิปัสสนาจารย์วัดสุวรรณประสิทธิ์รุ่นเดียวกันแล้วก็ธรรมทายาทของวัดหลวงพ่อปัญญานันทะปัญญานันทะก็คนผมก็เลยวิ่งไปเนี่ยมีเพื่อนเขาโทรศัพท์มาผมเคยเรียนอบรมด้วยกันนู่นนี่นั่นต่างๆบางทีพระไปเจอกันที่นู่นที่นี่ก็เจอกันที่ปั๊มน้ำมันก็มีคุณอัธยาศัยเอกทักไปไหนน้อเนี่ยก็เลยรู้จักกันมันก็คือไม่แปลกที่ญาติโยมไม่แปลกที่ครูบาอาจารย์และญาติโยมเนี่ยหลั่งไหลมาไม่ขาดสายอาจารย์เห็นไหมกลางวันเนี่ยก็คือเมื่อพระอาจารย์รุตก็เป็นตัวอย่างแห่งความดีแล้วก็นะครับได้เห็นน้ำใจของครูบาอาจารย์ที่ท่านแสดงออกกับพระอาจารย์นิรุตนะครับเพราะว่าพระอาจารย์นั้นก็มีน้ำใจกับครูบาอาจารย์แม้ไกลขนาดไหนท่านก็ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยไปก็ไปนะครับผ
ผมมาเห็น ผมก็อดไม่ได้อาจารย์มันไม่ใช่ร้องไห้ แต่มันรู้สึกเสียดายพระอาจารย์แต่ว่า เสียใจนิดนึง แต่ว่า เสียดาย เสียดายมากกว่าครับ เสียดายถ้าท่านยังอยู่ท่านก็จะทำประโยชน์ให้กับ ประโยชน์ พระศาสนา แล้ว ได้ ก็เป็นที่พึ่งของพระของเนนของ แล้วก็ ญาติของโยมได้เยอะ แล้วก็ดึงครูบาอาจารย์ที่สายเป็นกับเหมือนกับผมนี่แหละยมนักธรรมเอกธรรมดาแหละพระ ครับ แต่ก็สามารถติดต่อดึงปรริยนธรรม9 ประโยคมาแสดงธรรมได้ ครับ ครูบาอาจารย์คือว่าคนที่ได้ประโยชน์คือญาติโยมที่อยู่จังหวัดเลย ท่านเคยพูดกับผมว่าผมทำสื่อไว้ให้แล้วพวกท่านก็มาแสดงออกได้เลย มาบรรยายทำได้เลย ท่านพูดประจำครับอาจารย์ ครับ ว่าท่านเป็นส่วนกลาง ใครจะมาแสดงใครจะมา สื่อกลาง ประกาศท ประกาศธรรม ครับ ได้ก็บอกเสียง ำครับ แล้วมาแรก ๆ เมื่อกี้ก็เห็นมหาอนุพงศ์นะมหาที่ให้ตอนแรกท่านให้ได้เครื่องมาก็เป็นแค่เสาไม้ไผ่นะครับอาจารย์ ครับ ที่มาตั้งสถานีวิทยุจากเสาไม้ไผ่ก็เป็นเสาเห ส ล็ อก งไม้ไผ่พักหนึ่งแก ครั ก็ บ นั่งรถแคปกับโยมที่ส่งต้นไม้ ครั ไป บ หาผมที่วัด ครับ เขาแนะนำไปก็แกก็ได้ ผมก็เลยออกเสาให้แกนั่ง60 เมตรอ่ะนั่งออกอยู่ที่ร้านทำน่ะกั ครับผมครับ สิงโต ครับ ผมก็มาบอกปากเสาคือเริ่มแนะนำกันมาเหมือนพี่ใหญ่ ครับผมครับ ดู ผม แล้ว เชื่อว่าผมจะได้ดูแลตั้งแต่ เริ่มต้น ต้น จน น้ำกลางน้ำแล้วกับสุดท้ายปลายน้ำ ได้ส่งท่านด้วย นะครับ นะครับ นั่นคือว่ารูปแบบงานของอาจารย์ก็คือมีเสียงตลอด ผมก็เห็นความสามัคคีของครูบาอาจารย์ แล้วก็เห็นน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมที่มาร่วมงานในวันนี้ก็น่าปลื้มแล้วก็น่าอนุโมท ก็ นา เห็นมันนั่งรถมาแล้ววันนี้ก็คือให้ญาติโยมมาฟังเทศน์ ครับ สอดแจ้ง แล้วก็ พระอาจารย์ปกติหลวงพ่อสมยศนะครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ท่านมาแล้วครับท่านพอสมยศท่านก็มาซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์มหาลำพันธ์ด้วย อาจารย์อาจารย์นิรุตด้วยนะครับท่านก็เมตตาเดินทางมา อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวท่านจะแสดงธรรมหลังสวดพระพิธรรม แล้ว อาจารย์ สวดเนาะ สวดเสร็จแล้วก็ขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์ท่านเก่าทำสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ ครับ ให้สวดพระพิธรรมเสร็จก่อนผมกราบเรียนท่านอย่างนั้นครับ ก็ อาจารย์ ตั้งองค์ที่มาแล้วก็ หลังจากนั้นก็ แบ่งปันเวลา ครับแบ่งปันเวลา แบ่งปันเวลา จากพระอาจารย์สมยศเสร็จ สาย ก็ ปฏิบัติสายปกครอง ก็จะ สาย มีพระอาจารย์มหาอัมพร ที่ท่านศึกษาภาษาบาลี มาให้หมดเลย ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วอาจารย์นะครับเนอะ วัดพระธา วัด ตุ พระ ท ธา อง ตุ หมื่น สาม มา เล แล้ว ครับมาแล้วครับ ขึ้นพร้อมกับอาจารย์มหาพวัดเลย ครับผม นั่ง ครับ ซับลาบเลยโต๊ะอี้ทัก ครับ 5 ตัว 10 เดี๋ยว ตัว อาจจะผมพระอาจารย์มหาอัมพร อาจารย์มหาทรงชัยพระอาจารย์แม็ก ครับ คือให้อยู่กลุ่มเดียว ครับ กัน ผมครับแต่ว่าหลวงพ่อสมยศท่านก็ให้ท่านเปิดธรรมาสน์นะอาจารย์เนาะ ครับ อง ผม ค์แรก จะเป็นคนตีละครังไล่ ใช่ครับให้พระอาจารย์เป็น หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวผมขอเป็นอะไรนะโฆษกรูปแรกครับอาจารย์หลังจากนั้นก็อาจารย์ก็ อาจารย์ในใจดีอย่ากลัวเกรงใจพระ แล้วหลังจากนั้นก็มอบให้พระอาจารย์เลยครับ อาจารย์มหาพวัดในใจดีไม่กล้าไล่พระ ผมได้ตีละครังไล่มันน่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณไม่ว่าใคร อาจารย์ครับ ถ้าเกิดว่า หมดเวลาแล้ว พวกหมอประพงศ์ได้ตีลังคาไม่ลงนี่เขาจะชักปลักอาจารย์ ชักปัก ชักปักเลย ถึงเวลาไม่ลงเนี่ยชักปลัก ผมได้สูตรนั้นมาผมตีละครังไล่นี่หมดแล้ว ถามอาจารย์อาลีเนี่ยผมนี่มันอาจารย์หมดเวลาแล้ว ท่านบรรยายแล้วครับอาจารย์ เห็นใจดีพูดดี เห็นคนเยอะเนี่ยมันอารมณ์มันไปไงนั่นคือหมู่คณะกันเพิ่น ผ แล้ว มจำคำสอนของหลวงพ่อได้ท่านประเทศที่วัดผมจำได้คำหนึ่งที่ประทับใจผมมากหลวงพ่อท่านบอกว่าเอาโยมถ้าจะให้เลือกให้ตายก่อนเนี่ยโยมว่าจะให้ใครตายก่อน ระหว่างตัวเองลูกแล้วก็สามีนะครับแต่ว่าผู้หญิงก็ถามว่าตัวเองลูกแล้วก็ภรรยา ถ้าผู้ชายนะอาจารย์ถ้าผู้หญิงก็บอกว่าสามีอย่างเงี้ย ตายก่อน ให้เลือกว่าใครตายก่อน ถ้าผู้หญิงถ้าผู้ชายก็บอกให้เมียตายก่อน เนี่ยมุกสั้นๆเนี่ยจำดีๆเนาะ ครับ นั่นแหละ จำได้ครับ อาจารย์อาลีเสียงแกผู้มีอำนาจอยู่101เลย ครับ คุยกันว่าจะไปอบรม101อยู่บึงพระลานชัยน่ะ ผมเคยไปแสดงธรรมที่วัดหลวงพ่อครั้งหนึ่ง ใกล้เวลาเด้อพระเจ้าพระสงฆ์กราบนิมนต์พระคุณเจ้า วันนี้ ทุกรูปทุก วัน อ นี้ งค์ วันนี้ได้ทราบข่าวว่าท่านรองผู้ว่าเขาจะมา เออ ร่วมสวดพิธรรมด้วยครับพระอาจารย์ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนจะได้ไปญาติโยมที่มาแล้วก็เจริญพรได้เข้าที่เด้อเหลือเวลาอีกตอนนี้5 โมงกับ34 นาทีแล้วพระสงฆ์สามเณรวัดป่ายธรรมท่าผาหม้ออาบน้ำอาบท่าส่งน้ำนุ่งสบงสจีวรเข้าสู่สถานที่นั่งสู่สถานที่เด้ออยู่ข้างหลังให้เต็มวันนี้พิเศษแล้วก็พวกนี้ก็ถือว่าเป็นพิเศษก็คือว่าพระราชทานเพลิงศพจะมีเวลาน้อยเพราะพวกนี้มีเวลาน้อยถึงจากเช้าถึง9 โมงก็พอ10 โมงก็จะมีพระอาจารย์ครับพรุ่งนี้เช้าก็มีบิณฑบาตเหมือนเดิมบินเหมือนเดิมครับนโยบายของอาจารย์นิรุตนโยบายสายป่าถ้าบินบิณฑบาตเกิดงานกฐินพระป่างานบินการบิณฑบาตเป็นการรวมโยมรวมพระก็ประมาณก็แจ้งโยมว่าประมาณ7 นาฬิกา7 โมงเลย7 โมงเช้าก็บิณฑบาตนะครับวันที่30ก็บินวันที่1ก็เก็บกระดูกเสร็จแล้วก็บินครับผมครับบิณฑบาต2 วันคือวางแผนว่าตี 5กว่าเนี่ยเริ่มเก็บอิฐออกทีละก้อนแล้วก้อนไปไว้ตรงนู้นให้เหลือแต่วิธีการเผาผมก็วางแผนไว้แล้วให้อาจารย์ทนไม่ต้องใช้ฟืนเยอะอย่าเอาฟืนไปเป็นถ่านมันช้าถ้าเอาถ่านให้เป็นถ่านจะกลายเป็นเพชรครับมันก็ไม่ไฟไม่ฟุ้งกระจายเพราะเรามีประสบการณ์ในการสลายร่างครูบาอาจารย์มานั่นคือวันนี้ก็มีทั้งสายทอครูบาอาจารย์ได้แสดงธรรมหมดเลยทุกรูปต่างมาด้วยความเมตตาครับอย่างน้อยนะคืออาจารย์เชื่อไหมว่าเจ้าวาดทุกวัดเจ้าหน้าบนทุกวัดเนี่ยเขามี FC มีญาติโยมอย่างน้อยน่ะถ่ายทอดสดเนี่ยเขารู้ว่าไลฟ์สดวัดป่าธรรมเนี่ยเขาจะดูไม่เห็นอาจารย์เราขึ้นน่ะอาจารย์เราก็เทศได้นะไปบอกไว้ตรงไหนงั้นพระอาจารย์ไล่อะไรครับดิสรายชื่อนะอาจารย์เนาะไปรายชื่อก็ใครมาก็นิมนต์ไว้แล้วขอชื่อให้ได้ขึ้นทุกรูปคูบละ5 นาที10 นาทีก็ยังดี10 นาทีครับผมครับ5 นาทีก็คือเป็นความหมายครับธรรมะ3 นาทีของอาจารย์ศักดาเนี่ยยังดังทั่วประเทศแค่3 นาทีครับเพราะนั้นคือญาติโยมหรือว่าแม้แต่ญาติโยมที่เคยเป็นนักบวชเก่าก็อาจจะเจริญพรปรารภหน่อยนึงพูดถึงอาจารย์พูดถึงงานพระศาสนาเพราะนั้นคือมันจะมีสตอรี่มีไทม์ไลน์ของแต่ละคนไม่รู้จักกันไม่มาหรอกอาจารย์ครับคนไม่รักกันไม่มาหรอกครับผมครับอันนี้คนรู้จักกันรักกันทำงานร่วมกันไปเจอกันบางทีไปเจอที่สนามบินรอขึ้นเครื่องบินเคยพูดคุยกันก็มานะนั่นคือหลากหลายรูปที่พูดไปแล้วก็อาจจะมาซ้ำใหม่ซ้ำใหม่ให้เพราะว่าตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ธรรมะอีกอย่างหนึ่งแต่ช่วงหลังจากสวดแล้วโยมนิ่งๆก็จะมีหลักมีฐานมีความชัดเจนเรื่องของธรรมะเพราะฉะนั้นญาติโยมที่ได้กำไรสุดคือคนฟังวันนี้ก็ถ่ายทอดไม่ต่ำกว่าสถานีวิทยุนี่ไม่ต่ำกว่า40ประมาณ20-30 สถานีแสดงว่าทั่วประเทศนะอาจารย์นะครับทั่วประเทศแล้วก็ YouTube Facebook อย่าง YouTube Facebook ก็ทั่วโลกอเมริกาต่างประเทศก็ได้ยินได้ฟังเป็นงานศพที่เป็นตัวอย่างที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแต่ณต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะสามารถทำได้หรืออาจารย์มหาปวัดอาจจะไปก่อนผมก็จะไปจัดให้อย่างดีฟังเทศครูบาอาจารย์มาก็ได้ปรารภธรรมทั้งภาพและเสียงก็จะเอาทีมงานไปถ่ายไว้เอาไหมล่ะเอามันเป็นธรรมะนะครับพร้อมครับอาจารย์พร้อมครับคือสายปฏิบัติธรรมสายทุดงเนี่ยทุกเมื่อข้างหลังเราจะมาเมื่อไหร่รถผมเห็นหลวงพ่อท่านจากไปก็ผมก็คิดทุกวันเลยอาจารย์ว่าก่อนที่เราจะหลับจะนอนว่าเราอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาก็ได้ครับผมคิดมาตั้งนานแล้วครับอาจารย์ตอนแรกผมคิดว่าผมจะอายุไม่ยืนเพราะว่าผมก็คิดว่าคนเราเนาะอาจารย์เนาะมันไม่มีอะไรที่แน่นอนแล้วก็สอนตัวเองอยู่ตลอดผมเจริญมรณานุสติมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณรครับอาจารย์ผมเคยเจริญแล้วทีนี้ผมมีความรู้สึกว่าตัวเองจะตายจริงๆ
ผมก็เลยรีบเก็บห้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย เหมือน กลัว กัน ว่า เหมือนกัน ตาย เลย แล้วตายแล้ว อย่าโยมเข้าไปในห้องเรา เอ๊ะทำไมห้องสกปรก ตอนนั้นผมยังเป็นเนียนอยู่แล้วครับอาจารย์ อ่า ผมคิดแต่พอตื่นมาก็ไม่ตาย ของ แต่ ผ ว่า มก็ไปกับอะไรอาจารย์ไอ้มหามิอาจารย์หมี ครับ ผมไปเนี่ยผมเลยเข้าวัดนี่ที่ผมซื้อไว้3-4 ไร่นะ อันนี้ตั้งศพผมด้วยนี่ตรงกลางเนี่ย อาจารย์ นี้ เตรียมไว้แล้วนะอาจารย์ อันนี้ลานทำก็มีแล้ว ครับ อันนี้ไอ้ศาลาอโลซิ่งไม่ต้องจ้างเต็นท์ไม่ต้องจ้าง ครับ ทำไปแล้ว3 ทิศถ้าผมอายุยืนผมทำอีกทิศหนึงเป็น3 ทิศไม่ต้องจ้างเต็นท์ราคาอย่างนี้เลย ครับ เพราะมีแล้ว แล้วก็ลานทำก็มีแล้วห้องน้ำก็มีแล้ว ลูกศิษย์ยิ้มแล้วบอกหลวงพ่อ เออ ไม่หมด เอามันธรรมดา คือว่า ถ้าพูดถึงความตายธรรมดา ถ้าพูดถึงว่าไม่ตายเอามาตาเนี่ยผิดปกติ ผมชอบคำหนึ่งที่ท่านพูด ท่านพูดบอกว่าอาจารย์ครับ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยครับ กลัวเกิดแต่ไม่กลัวตาย อ่าน นะครับ แต่คนทั้งหลายกลัวตายแต่ไม่กลัวเกิดนะอาจารย์ เออสายไม้นี้อาจจะเคลื่อนเนาะ ครับผมครับ ช่วงนี้ก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ เพื่อเวลาไม่คอยใคร เพราะวันนี้สำคัญสุดญาติโยมที่มาแล้วก็เมตตาตนแล้วก็เข้ามาที่ลานธรรมเลย ประมาณ วันนี้ 18 นาฬิกาไหมอาจารย์เดี๋ยวเลื่อน 18 นาฬิกาก็เริ่มเข้าสู่พิธี ครับผม เพราะว่าบริหารเวลาวันนี้มีเวลาเทศอยู่ประมาณ8 ชั่วโมง ครับผมครับ พระ30 รูปครูบาอาจารย์ถ้าเทศเหมือนวันละองค์ละชั่วโมงก็ใช้เวลาต่อเวลาไปอีก 3-4 วัน ครับผมค นั่ รับ นคือวันนี้ไม่เหมือนวันพรุ่งนี้ พอ ตอนเช้า พ จ้ะ ระราชทานเพลิงศพเนี่ยคือ ตอน แสดงว่า บ่าย แสดงว่าวันนี้เราไม่ต้องทำบัดเช้าเลยนะอาจารย์ยาวเลยเนาะ ทำไม่ต้องทำ ครับผม อรหังสัมมาพายอิติปิโสภควมา ครับผม เป็น ครับ ระยะไป ครับผมครับ เสร็จแล้ววันนี้ก็คือว่าพรุ่งนี้เนี่ยเวลาน้อย ครับ ช่วงภัยพระราชทานมา3 โมงจาก3 โมงก็เข้าสู่พิธีปั๊บก่อน3 โมงก็มีหลวงพ่อเจ้าหน้าที่วัดฝ่ายธรรมยุทธ์ ท่าน วัด มา ในหลวงแสดงธรรม ครับ เสร็จแล้วก็เพื่อการแสดงธรรมไม่เกิน35 นาที ครับ ก็ลง ผมครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่กับราชการลงโป๊ะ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 ลงเลย แล้วก็เข้าสู่เวลาต่อปั้งแล้วก็เข้าสู่ระบบพิธีราชพิธี เพราะว่าเราต้องให้เกียรติช่วงงานพระราชทานเพลิงศพเราจะไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายยกเว้นกล้องตัวนี้อย่างเดียว ครับ เพราะว่าเดอะไฟพระราชมาก็ไม่ให้ยกถ่าย เพราะว่า พระอาจารย์ต้องประชาสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าเป็นการ ครับผม ดุงานพระราชทานเพลิงศพ ให้เกียรติครับ ให้เกียรติในหลวง ครับผมเหมือน ดุ ใน ด หลวง ดังในหลวงเสด็จมา ครับผมครับ เราจะไม่ถ่ายรูปเราจะยืนตรงและเคารพหรือว่าพนมมือให้เป็นระบบระเบียบชุดขาวชุดต่างๆให้เป็นระบบระเบียบ เพราะว่าผมผ่านงานตรงนี้มาเยอะไปดูก็ว่าแต่งานช่วงเสร็จแล้วเข้าสู่พิธีแล้วก็วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็พระก็กลับโยมส่วนก็กลับแต่แล้วก็เทศต่ออีกจากวันที่30เผาจริงเผาจริง2 ทุ่ม หลังจาก2 ทุ่มก็แสดงธรรมต่อนะค แล้ รับ วก็ทำวัดสวดมาแสดงธรรมต่อ แล้วก็มองไปเรื่อยช่วยกันจับพอตี 5ก็เอาอิฐบล็อกออกทีละอิฐประสานออกทีละก้อน6 โมงประมาณ6 โมงครึ่งเก็บกระดูกหรือ6 โมงก็เก็บกระดูก3 หาบหรืออะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ถวายกราบพระสมาทานศีลถวายทานถวายทานแล้วก็ตรวจน้ำรับพรเสร็จพิธีในวันที่ 1นั้นก็ใครไม่อยู่ก็กลับก็เก็บของช่วยกัน ครับผมครับ ก็คือเวลาตอนนั้นผมก็จะกลับวันที่ 1กลับวันที่ 1เก็บของอะไรช่วยส่งถึงสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ครูบาอาจารย์น่ะถ้าเป็นไม่ได้คือไม่ยังเทศอีกเทศไปเรื่อยๆจนถึงเช้าวันที่ 1 ครับ แล้วก็ช่วยกัน ครับ คือว่าเทศ2 วันนะครับ ครับวันที่พรุ่งคืนนี้วันที่29เทศก่อนที่จะพระราชทานเพลิงศพหลังจากที่พระราชทานเพลิงศพก็เทศยาว เทศหน้าไฟ เทศหน้าไฟยาวเลย ยาวเลย ครับผมครับ ถ้าเกิดพระน้อยก็สวดมนต์บ้างสวดหันตตาในบิกเวอมันตยานิโวดูก่อนว่าไป ครับผม หรือว่าปรงสังขาร ครับ ก็คือว่าให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วมแล้วคือศพพระผมอยากให้เป็นอย่างเงี้ยคือว่า1ได้ประโยชน์อิฐบล็อกทุกก้อนนะครับไม่ได้ใส่ปูนนะถอดเอาไปทำอย่างอื่นได้เลย
แล้วก็เหล็กทุกชิ้นที่ออกเนี่ยเอาออกต่อแล้วก็ไปต่อไว้เหมือนเดิมเอาไปทำอะไรก็ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผมแล้วก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองอิฐพื้นทรายนี่ก็ไถราบปกติช่วงนี้ก็ยอดใหญ่พระคุณเจ้าเริ่มมาฝ่ายปกครองเพิ่นมาช่วยกันดีฝ่ายนาด้วงเนี่ยพระคณะสงฆ์นาด้วงเนี่ยอาจารย์เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าอำเภอใช่ป่ะแล้วก็รองอำเภอก็ถือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาตำบลทุกตำบลในเขตมีตำบลนาด้วงตำบลนาดอกคำตำบลท่าสะอาดตำบลท่าสวรรค์ก็จะพาญาติโยมมาพรุ่งนี้เนี่ยผมบอกว่าถ้ามีหนึ่งให้ปิดบ้านมาแล้วงานศพของอาจารย์พระครูจริยะเนี่ยเป็นศพเดียวแล้วก็ศพพันนะคนจะเยอะที่สุดที่สร้างอำเภอนาด้วงมาไม่มีนะครับผมเช็คตั้งแต่อดีตองค์ก่อนเจ้าหน้าอำเภอก็คือคนไม่เยอะแต่องค์นี้คือว่าแล้วก็ต้องรออย่างนี้ไปอีก30 ปีอาจจะมีพระครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหรืออาจจะไม่มีเลยเพราะนั้นคือญาติโยมก็ทำงานวันนี้ให้เต็มแม็กเต็มที่เต็มอิ่มใครมีอะไรก็มาทำช่วยกันแบบเรียกว่าช่วยกันนะวายาวัจจะไม่นะแรงกายแรงใจแรงศรัทธาแรงทรัพย์หรือโรงทานมาช่วยกันบางคนเนี่ยมาเก็บขยะก็ได้มารดน้ำต้นไม้ก็ได้นึกแรงกายแล้วก็ห้องน้ำสกปรกช่วยกันเพราะงานนี้เนี่ยไม่งานนี้คือว่าผมบอกว่ามีครั้งเดียวและครั้งแรกต้องรอไปอีกประมาณ20-30 ปีอาจารย์มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆคนที่มีบุญพระที่มีบุญนะนั่นคือแล้วก็เราก็ทำในฐานะเราเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตกัน9 ประโยคก็มี7 ประโยคก็มีแล้วครูบาอาจารย์ก็มีจัดงานศพยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีเสียงเทศเสียงธรรมแล้วก็สอนประชาชนให้เกิดให้ศาสนากระจรกระจายญาติโยมก็รู้จักอาจารย์นั้นก็มาอาจารย์ลาวีก็มาอาจารย์นู้นก็มาเนี่ยมันก็คือเหมือนเกิดแม่ทัพกุ้งกับไปบวชอาจารย์ลาวีนวลกุลโลมเห็นไหมมันรู้ข่าวกันไวมากเลยครับผมก็คือว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ๆก็มีอาจารย์สมภพถ้ากระดูกเรียกว่าเป็นแผลกดทับส่งให้แม่ชีน้องสาวมาแล้วถ้าท่านไม่เป็นแผลก็ท่านก็มาเองนะอาจารย์สมภพโชติปัญโยครับผมครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเคยนิมนต์ไว้อาจารย์ครับไปเยี่ยมผมนะครับนะอาจารย์เนี่ยก็นะถ้ามีงานใหญ่นั่นคือก็ถือว่าครูบาอาจารย์ที่อายุพรรษามากกว่าถือว่าเมตตาลูกศิษย์ลูกหาน้องนุ่งใครที่รุ่นราวเขาเดียวกันเหมือนอาจารย์หมอว่าก็ถือว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงสหธรรมิกครับคือว่าทำเต็มที่แล้วก็ไม้ดอกไม้จันทร์อะไรนะไม้จันทร์10,000 ชิ้นครับอาจารย์10,000 ชิ้นญาติโยมเราก็มีธรรมะทุกอันครับธรรมะทุกอันเลยแล้วก็เป็นข้อความที่บางคนถามว่าอยากได้ไปได้ไหมก็อยากได้ก็ได้อยู่ครับอยากได้เป็นที่ระลึกครับอาจารย์เพราะว่า10,000 ชิ้นเนี่ยผมไม่ได้เอาลงเตาหมื่นนะครับผมครับเพราะว่าถ้าลง10,000นึงเนี่ย3 โมงเช้าก็ไม่ได้เก็บกระดูกครับผมครับเพราะไม้อันนี้จะเป็นถ่านแทนไม้เป็นไม้แก่นแล้วไฟแรงเขียวปัดเหมือนกับเตาแก๊สเลยที่ผมอยากเขียนเป็นบทธรรมะก็เพราะว่าพระอาจารย์เผื่อบางคนเอาไปเป็นอนุสติครับอาจารย์เราถ้อยคำที่เขียนไปก็มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องความไม่พยาเลยนะอวสังมยาบริตพังแต่ว่าเราจะพึงตายเป็นแน่แท้หรือว่าชีวิตตังเมอนิยตังครับชีวิตเป็นของไม่เที่ยงหรือว่ามรณงเมนิยตังความตายเป็นของเที่ยงเราก็จะเขียนเป็นถ้อยคำที่เป็นธรรมะแต่ว่าบางครั้งโยมอาจจะฟังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวให้พระอธิบายให้ฟังก็ครับเนี่ยคืนนี้เราก็อธิบายให้ฟังอธิบายว่าเราได้รับดอกไม้จันทร์ไปนั้นก็จะมีข้อความที่เป็นบทธรรมะก็จะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างวันเทศหน้าไฟก็จะครูบาอาจารย์ที่ยังไม่กลับไปอาจารย์ก็จะอธิบายได้เรื่องบางองค์ก็อธิบายได้นั่นคือให้เป็นเอาไปได้ไปเตือนไปวางไว้เตือนสติเจ้าของเราไม่ประมาทครับอย่าประมาทที่จริงพระอาจารย์ท่านก็เหมือนกับแสดงธรรมให้เห็นแสดงธรรมนะครับครับผมว่าชีวิตของคนเรามันก็ไม่เที่ยงจริงนะอาจารย์เนาะวันเวลา
แล้วก็การสถานที่นี้ไม่รู้ไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายที่ท่านบอกนะครับชีวิตของสัตว์ทั้งหลายแกเขียนไว้โพสต์สุดท้ายเนี่ยตรงนั้นโพสต์สุดท้ายว่าหากวางมือแกน่ะแล้วก็คือมีชีวิตอยู่คือทำประโยชน์ให้ได้ประโยชน์พระศาสนาประโยชน์โลกประโยชน์สังคมทุกลมหายใจพ่อแม่ เพราะ ครู นั้น บา ก็ อาจารย์ ครูบาอาจารย์เริ่มทยอยมาเอาเจริญพรเด้อเข้าสู่ศาลาเวลาเหลืออีกประมาณ29 นาทีก็จะได้ประกอบไปที่อาจารย์กราบนิมนต์มาใครบ้างวันนี้ก็วันนี้กับรัตนานิมนต์พระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตพระอาจารย์มหาลำพันธ์ปุญญามโนพระอาจารย์บุญธรรมกตสาโลพระอาจารย์มหาทรงชัยอัคคปัญโยแล้วก็พระมหาอนุศาสตร์ธรรมานุสาลีแล้วก็ครบ10ไหมครบครับอาจารย์แล้วก็มีคณะสงฆ์ของวัดป่าดงเย็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมยศอาจารโลซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ฝ่ายปกครองก็นั่งครับนั่งเป็นคือพูดง่ายว่าเป็นประธานขึ้นเป็นสวดเจ้าภาพขึ้นสวดแล้วข้างล่างก็สวดช่วยกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับแม่ชีก็สวดได้ครับได้ครับบางคนบอกโอ้ยแม่ชีสวดไม่ได้จะบาปจะกรรมจริงไหมครับไม่จริงเนาะไม่จริงครับที่จริงไม่ได้สวดให้คนตายอาจารย์ครับสวดให้คนเป็นครับอาจารย์สวดให้คนเป็นนะครับอาจารย์ฟังถ้อยคำแต่ละคำในพระอภิธรรมหรือว่าบทชักผ้าบางสกุลอะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วจะมีความหมายที่ดีอาจารย์ครับกล่าวถึงหัวใจในขณะทำพิธีสวดวันนี้ครับญาติโยมก็สามารถทอดผ้าได้ตลอดจนถึงว่าจนหมดคนน่ะบางคนตั้งใจว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มานะอาจารย์ครับพรุ่งนี้หมอนัดจะไปนู่นไปนี่ไปต่างจังหวัดวันนี้ก็พาลูกพาหลานให้ลูกหลานมาส่งจะมาทอดผ้าส่งอาจารย์ก่อนได้ไหมได้ครับอาจารย์ครับเพราะนั่นคือเท่ากับเราจะไปปิดกั้นโยมโอ้โหมาจากขอนแก่นมาจากหนองบัวลำพูมาจากเมืองเลยมาจากเกือบทุกอำเภอมาจากต่างจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะมาครับพอถ้าทำก็กรุงเทพก็มาถึงหรือยังครับสุพรรณบุรีใกล้แล้วก็จากกาฬสินธุ์อีก3-4-5 รถบัส5 รถบัสจากกาฬสินธุ์ของพระอาจารย์อรัตเดชาพระครูประยัติโพธิธรรมอาจารย์เดชาอยู่อินเดียอยู่ไม่มีเครื่องมาครับผมครับคืออาจารย์เดชาอาจารย์พระครูประยัติโพธิธรรมเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าตำบลแล้วก็เป็นผอโรงเรียนปริยัติวัดอารามมงคลที่พาญาติโยมไปพระธาตุพนมทีละ 5,000 คนที่พาญาติโยมไปพระธาตุดวนี่ 2-3,000 คนก็คือเปิ้ลมีบริวารเยอะแล้วก็อาจารย์นี่เราเคยไปเทศเคยไปร่วมงานไปเจอกันที่พระธาตุนาดูนบ่อยๆขึ้นเวทีเดียวกันก็เลยแล้วก็ฝากรายการเสียงธรรมถ้ำผาหม้อผ่านคลื่นของวัดอารามมงคลเกือบทุกเช้า 6 โมงถึง 7 โมงเช้าสายสัมพันธ์สตอรี่ไทม์ไลน์มันมีอยู่ครับญาติโยมแถวนั้นก็ฟังอาจารย์ในรถเกือบทุกวันที่จริงมาครั้งนี้บางครูบาผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาเดินทางมาแต่ทุกรูปที่มาก็มาด้วยใจที่มีความเมตตาต่อพระอาจารย์ในรุ่นนิติสาโรนะครับอาจารย์แต่ผมรู้จักมากกว่าอาจารย์นะครับเพราะผมไม่ค่อยรู้จักเขาอาจารย์หลวงพ่อไปที่วัดทางสายก็เจอกันที่วัดสัมพันธวงศ์องค์นั้นองค์นี้สายทอผมก็รู้จักแต่ทั้งหมดสายน้องพระพงศ์ก็หลวงพ่อพระเวียงหลวงพ่อหัดดงนกกกหลวงพ่อนุ่นหลวงพ่อนี่หลวงพ่อบุญมาก็มานะครับมาแล้วก็อยู่อีกอาจารย์นู่นอาจารย์นี้ก็รู้ผมรู้จักเขาเคยเป็นร่วมงานกันอย่างอาจารย์มหาป้อนเนี่ยอาจจะรู้จักในสายบาลีใหญ่ในสายนี้ต่างๆมหาเนมันแต่ผมได้รู้จักพระอาจารย์จะรู้จักเยอะกว่าเพราะอาจารย์ทำสถานีวิทยุแล้วก็ร่วมกันออกสื่อนะครับออกสื่อพระครูเกษมก็มาแล้ววัดพิษโสภารามเนี่ยมาแล้วมีที่พักแล้วก็ครูบาอาจารย์ต้นอาจารย์มาจากกาญจนบุรีจันทรัตน์ก็ผมก็รู้จักครับผมครับวัดหัวฝายวัดหัวฝายวัดฝายหินอาจารย์ประเสริฐเนี่ยผมก็รู้จักเพราะว่าอยู่ในกลุ่มคณะเผยแผ่แล้วก็พระเผยแผ่ภาคอีสานเนี่ยผมก็รู้จักเกือบหมดที่เป็นประธานฝ่ายเผยแผ่เพราะว่าเคยไปเจอกัน
เจอกันที่พุทธมณฑลบ้างอะไรบ้าง พอครูบาอาจารย์ท่านได้ทราบข่าวท่านก็เดินทางมานะครับด้วยความเมตตาต่อ ครับ อาจารย์นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่เดินทางมาร่วมอาจจะไม่ได้ทักทาย เพราะว่าบางรูปบางองค์ คืออยากให้อาจารย์ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะอาจารย์เนาะครับที่อยากให้อาจารย์ที่เดินมาหาผม ใช่ อาจารย์ครับว่าถือว่าเป็นอาจารย์อาตมิกผมถือว่าเป็น ครับ เป็นรุ่นพี่อาจารย์หรื ครั อบ มหาพระครูศรีธีรพรซึ่งเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาส ครับ วัดป่าจะทำท่าผาหม้อรักษาการแทนเจ้าอำเภอ ครับ ผมมาจากนู่นผมมาจากนี่ผมจะทำบุญที่ไหนก็มาทักทายเลย ครับผมครับก็ถือว่ากล่าวต้อนรับผมมองอีกมุมหนึ่งบอกว่าเราทุกคนนะครับอาจารย์ทั้งพระทั้งโยมเปลี่ยนเจ้าภาพร่วมกันร่วมภาพร่วมกันเราอย่าคิดว่าวัดป่าจริยธรรมเป็นเจ้าภาพเท่านั้นแต่ว่าที่มาได้มาเพื่อหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมแล้วก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจอาจารย์นะก็เพราะว่าสมชื่อวัดป่าจริยธรรมครับผมครับสมชื่อพระครูจริยสารธรรมครับผมมางานนี้ต้องมีสาระครับนี่ก็เห็นดีกับครูบาอาจารย์ที่ว่ามีการบรรยายธรรมแล้วก็ให้ธรรมะปารภธรรมสั้นๆคือสั้นๆ3 นาที 5 นาที10 นาทีก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วญาติโยมที่เขาติดตามแต่ละวัดก็มีเขาเรียกว่าสมัยใหม่เรียก FC สมัยก่อนเรียกว่าโยมวัดเฮ้ยหลวงพ่อเราก็ได้บรรยายด้วยหลวงพ่อเราก็ได้ขึ้นด้วยมันเป็นสิ่งที่เนี่ยศูนย์รวมแล้วก็อยากให้งานครูบาอาจารย์งานนี้เป็นงานแรกแล้วก็งานต่อไปที่เป็นแบบนี้ตั้งศพสวยๆจัดดอกไม้ดีก็สวดจบเดียวแล้วก็เทศกันเดียวแล้วก็พากันไปกินโรงทานประโยชน์มันเกิดน้อยครับครับแต่ที่วัดป่าจริยธรรมทำได้เพราะว่าหนึ่งครูบาอาจารย์บุคลากรอาจารย์แล้วก็ญาติโยมที่รู้จักหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมแล้วก็เวลามีงานใหญ่ๆของวัดนะครับอาจารย์หลวงพ่อนิรุตท่านจะเทศตั้งแต่เที่ยงวันกฐินของพระอาจารย์ท่านเทศตั้งแต่เที่ยงวันถึงสว่าง3 โมงเช้าครับก็ไม่มีวัดไหนที่จะทำแบบนี้นะวัดก็มีวัดพระอาจารย์2 วัดที่จังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์วัดอาจารย์สมพิษวัดธรรมใหญ่ก็เทศตอนประมาณหลังสวดมนต์แล้วก็วัดป่าจริยธรรมด้วยครับผมเห็นบุญกฐินของผมเนี่ยเทศ15 ลูก15 กันเห็นไหมครับกันละ50 นาทีครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยจากภาคไหนมาเลยผมว่าการลงทุนน้อยได้กำไรมากคือการฟังครับผมครับเพราะญาติโยมไม่มีโอกาสได้มาศึกษาพระธรรมวินัยมุขายตะกิจยางขายลอตเตอรี่ใครจะทำไร่ทำสวนแต่เมื่อครูบาอาจารย์ให้ธรรมะจะไม่จมจะไม่ตายผมเสียดายผมประสบการณ์ตรงนะผมไปเดินธุดงค์จากวัดศรีดวงไปจังหวัดตราด800 กว่าโลกับ900 โลผมไม่พักวัดทั้งหมด60 กว่าวัดไปพักตอนฉันเช้าก็อีกประมาณ30 กว่าวัดฉันเช้าครับเดียวแล้วไปพักกลางคืนอีกประมาณ30 กว่าวัดบางวัดก็มี2 วัดไม่ให้ผมพักเขาบอกวัดไม่ว่างแต่เขาว่างไม่เป็นไรไม่เสียใจอย่างนี้ก็มีเนาะก็ถือว่าอันนี้จังไปบางวัดก็คือศาลาใหญ่มากสร้างศาลาเมนผมนอนเมนนอนเตานอนเมนทุกครับศาลาเมน3 ล้าน 4 ล้านแต่ไม่ทำความสะอาด เอาทำไมไม่ทำความสะอาดอาจารย์หลวงพี่บอกทำไม่ได้เดี๋ยวยอมตายกับคนภาคเหนือเขาจะถืออย่างนั้นอาจารย์เนี่ยถ้าจากโคราชลงไปถึงปาจีนเนี่ยเหมือนกันนะเอาทำไมไม่ตัดหญ้าหน้าเมนน่ะตัดไม่ได้ละเดี๋ยวยอมตายเรียกว่าพระมีอิทธิพลหรือโยมมีอิทธิพลก่อถ้าพระไหนฝ่าฝืนก็จะโดนไล่ออกจากวัดผมก็ทำไมไม่สอนโยมพระอาจารย์รับพันมากราบด้วยมนต์นะครับครูบาทำไมไม่สอนโยมอันนี้ไปไม่เงินแสนทำไมไม่สอนโยมไม่สอนโยมสอนไม่ได้หรอกจังหวัดอุทัยนะจะมามาบ่เดี๋ยวค่อยอาจารย์มาหานิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระอาจารย์มหาลำพันธ์ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจาก
จังหวัดอุทัย เอาได้เวลาแล้วให้โยมบุญยวัฒน์บุญทวงศ์ได้เกริ่นกล่าวโยมดร.สาคร ครับผมครับ คำนึกสวนรักษาพลผู้จัดการสำนักงานพุทธญาติโยมก็ว่าไอ้ทอดผ้าไปเรื่อยเดี๋ยวเอาไม้ไปวางก่อนเดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์ที่รับหน้าที่ไปตอนนี้ก็ใช้เสียงยาวๆกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามเณรทุกวัดที่มาวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อนุ่งสบงทรงจีวรห่มผ้าเรียบร้อยแม่ชีแม่พราหมณ์ก็มาให้เต็มเอาโต๊ะเจ้าหน้าที่เราสามเณรเราเอาโต๊ะเข้าที่เด้อเอาโต๊ะเข้าที่ด้วยเอาไม้ไปเอานี่ไปเด้ออาจารย์ใบบุญก็มาแล้วเนาะอาจารย์ใบบุญพระครูสรการหรืออาจารย์ใบบุญอาจารย์ประเสริฐจากอำเภอสนมวันนั้นก็มาแล้วก็ยังไม่กลับเพราะว่าอยากจะช่วยงานให้เสร็จเหมือนกันถือว่าเป็นนักเทศดาวรุ่งพุ่งสู่เมนหรือเปล่าไม่รู้ ดาวรุ่งช่วยงานพระศาสนาได้ดีบวชเนนก็บวชในหลาย10 รูปปีนี้ช่วยงานหลวงพ่อเป็นพระหนุ่ม12 พรรษาได้พระครูละได้เสมาธรรมจักรสร้างวัดสร้างวาใช้เวลา4 ปีสำเร็จซื้อที่เองสร้างเองโอ้แล้วก็เป็นวัดพากันปฏิบัติธรรมมีครูบาอาจารย์อันนี้มนยอมบุญยวัฒน์เจริญพรเข้าที่เอาสแตนไปเอาไม้ไปเหลือเวลา20 นาที10 นาทีหลวมโยมก็เข้ามาเด้อโอ้ประเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณวัดเลยหลงก็มาอีกรอบหนึ่งมาหลายรอบแล้วไม่ทิ้งกันก็มาช่วยกันวันนี้ก็นิมนต์พระที่เขานิมนต์ไว้มีสายครูบาอาจารย์ที่มหาพอดได้นิมนต์เนาะฝ่ายปกครองก็นั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็สวดนำกันสามเณรก็สวดช่วยกันเด้อสวดวันนี้สวดดังๆสวดดังๆวันนี้สวดวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ไม่ได้สวดนะสวดดังๆเลยวันนี้ช่วยกันสวดดังๆญาติโยมก็สวดได้ถ้ามีหนังสือหรือสวดในโทรศัพท์ก็มีเขาขึ้นแล้วก็สวดอย่าไปเสียงแบบคอกันไปแล้วก็พิจารณาไปอภิธรรมเนี่ยคือว่าเจ็ดคัมภีร์ช่วยกันเอาเคลียร์โต๊ะเอาโต๊ะเข้าที่นะเอาโต๊ะเข้าที่มะเนนไม้เอาไม้แล้วเอาไม้ไปด้วยขาไม้ยกเลยได้เวลาแล้วเพราะว่าช่วงกลางคืนนี่ครูบาอาจารย์มาเยอะพระพุทธบุตรสุดประเสริฐเลิศคุณค่าครูผู้มีปัญญาธรรมนำวิถีจริยสารธรรมล้ำค่ามีเปล่งประกายอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมจากอุทัยแดนชนกจักกรีศรีมาอยู่ที่เมืองเลยถิ่นเมืองหนาวพัฒนากายพัฒนาจิตให้วับวาวส่องสกาวด้วยธรรมนำชีวาเสียงพระธรรมทำผ่าหม้อก่อคุณค่า2 ทศวรรษผ่านมามีค่าล้นสอนทำดีละชั่วไม่มืดมนจิตหลุดพ้นฟังธรรมชื่นช่ำใจมาบัดนี้ท่านจากไปไม่หวนกลับด่วนลาลับสิทธิ์ไปไม่บอกกล่าวทิ้งความหวังศรัทธาแสงพลิ้งพลาวเหลือความเศร้าและน้ำตาโศกาดูลกราบนมัสการพระมหาเถระพระเถรานุเถระและพี่น้องพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ของท่านพระครูจริยสารธรรม
นิรุตนิติสาโรอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงที่ได้มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในคืนสุดท้ายซึ่งเป็นคืนที่12ในวันนี้ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาจะได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นวันสุดท้ายเป็นครั้งสุดท้ายของการที่เราจะได้ส่งท่านสู่สวงสวรรค์สู่สัมปรายภพสู่ภพภูมิที่ดีต่อไปนะครับวันนี้คณะท่านเจ้าภาพมีจำนวนมากมายหลายคณะนะครับประกอบด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนายไพรินทร์ลิ้มเจริญดร.มงคลสอนน้อยศึกษาธิการจังหวัดเลยนายทัศนัยมงคลวัฒน์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเลยนายสำลิดตันดุลาบริษัทนาด้วงพืชผลมีคณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานีโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระสุตะสุนทรมีคณะสงฆ์จากวัดโมลีโลกยารามซึ่งในวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิโรดมเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามได้มอบหมายให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิระสุธีด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครมาเป็นองค์แทนท่านในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่ท่านพระครูจริยสารธรรมในคืนวันนี้นอกจากนั้นก็มีโรงเรียนนาด้วงวิทยาคณะท่านผู้บริหารคุณครูนักเรียนของโรงเรียนนาด้วงวิทยาและก็บริษัทเมืองเลยบิ๊กโฮมจำกัดนะครับแล้วก็มีว่าที่ร้อยตรีเกษมสนผู้นะครับผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ต่อได้จากเจ้าภาพที่มีขณะนี้6เจ้าภาพ7เจ้าภาพหลักแล้วก็สามารถที่จะแจ้งได้นะครับแล้วก็มีเจ้าภาพครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีคือนายกรมีดีนะครับเป็นเจ้าภาพโดยผู้แทนเดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขณะนี้เวลานะครับก็ถึงอีก10นาทีจะ18นาฬิกานะครับก็จะประกอบพิธีตรงเวลาในเวลา18นาฬิกาเพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้กราบนมัสการกราบอาราธนาพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรที่อยู่ภายในวัดป่าจริยธรรมที่จะร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมและขออนุญาตเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่อยู่บริเวณภายในวัดป่าจริยธรรมณสถานที่ต่างๆนะครับก็เข้ามาภายในโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถของวัดป่าจริยธรรมซึ่งเป็นเนื้อที่จำนวน2 ไร่นะครับอีกกับ1 งานนะครับแล้วก็เสาที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้จำนวน112ต้นเป็นมหาอุโบสถเป็นอุโบสถที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นอุโบสถตามเรียกว่าตามโครงสร้างก็เป็นมหาอุโบสถสองชั้นนะครับเป็นมหาอุโบสถ2 ชั้น
แต่ว่าขณะนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างได้แล้ว1 ชั้นแล้วก็ใช้ประโยชน์มาหลายงานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ก็ได้ใช้บริเวณสถานที่แห่งนี้ในการประกอบพิธีนะครับได้ตั้งเมนชั่วคราวหน้าโครงการก่อสร้างมหาอุโบสถนะครับเพื่อที่จะได้รองรับพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ที่จะได้หลั่งไหลมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ในเวลา 15 นาฬิกานะครับบัดนี้น่าจะเข้าสู่นะครับเวลาที่สมควรจะประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมแล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่จะสาธยายพระอภิธรรม7 คัมภีร์จำนวน10 รูปซึ่งวันนี้นะครับท่านพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตแห่งวัดวิหารธรรมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีจะเป็นประธานสงฆ์แล้วก็กราบนิมนต์พระมหาเถระพระเถรานุเถระได้ขึ้นยังอาสงฆ์เพื่อจะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีลัญช้างก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปขออนุญาตมอบให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุเทนวัชระชิโนรสผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยพิธีกรหลักได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปขอเรียนเชิญครับครับกับนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับครับในขณะนี้นะครับท่านไพรินทร์ ลิมเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับพร้อมด้วยท่านดร.มงคลสอนน้อยศึกษาธิการจังหวัดเลยท่านทัศนัยมงคลวัฒน์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเลยแล้วก็ท่านสำริดตันตุลาบริษัทนาด้วงพืชผลจำกัดนะครับซึ่งทั้ง4ท่านนะครับวันนี้มาเป็นเจ้าภาพแนะนำศิษยานุศิษย์นะครับวันนี้ก็ขอประกาศอนุโมทนานะครับกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยในโอกาสนี้นะครับครับท่านสาธุชนทุกท่านนะครับรอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเนื่องด้วยวันนี้มีคณะเจ้าภาพหลายคณะด้วยกันนะครับวันนี้นะครับมีคณะสงฆ์นะครับจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรสุตตสุนทรคณะจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็คณะสงฆ์จากจังหวัดอุทัยธานีมาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในวันนี้แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิรสุธีด็อกเตอร์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงนะครับก็ได้เมตตามาเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในวันนี้แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิรสุธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีลัญช้างนะครับก็เดินทางมาด้วยครับแล้วก็มีคณะเจ้าภาพนะครับที่เป็นญาติโยมนะครับบริษัทบิ๊กโฮมนะครับก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับแล้วก็โรงเรียนนาด้วงวิทยาโดยท่านผู้อำนวยการทราภพวีรประทีปนะครับพร้อมคณะนะครับก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับก็
มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในโอกาสนี้นะครับตอนนี้ก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับกำลังเดินทางมาหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมนะครับก็จะได้กราบนิมนต์พระพิธีธรรมนะครับทั้ง10รูปนะครับซึ่งประธานในฝ่ายคณะสงฆ์พระพิธีธรรมนะครับประกอบไปด้วยพระมหาสมปองมุทิโตวัดวิหารธรรมนะครับท่านจะเป็นประธานในการสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้นะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับครับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อสวดมาบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับแด่ท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับในโอกาสที่ท่านนั้นได้ละสังขารนะครับเราก็เห็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ความตายเป็นสิ่งที่ยั่งยืนนะครับเราก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับให้ทุกคนถือว่ามาก็มีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับส่วนที่2ก็คือเป็นสหธรรมิกส่วนที่3ก็คือเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับของท่านพระครูจริยสารธรรมอยู่คนเดียวอยู่เพียงแค่สิ้นลมแต่อยู่เพื่อสังคมจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้เราเห็นคุณงามความดีที่ท่านพระครูจริยสารธรรมได้ทำไว้นะครับเป็นประจักษ์นะครับว่างานศพนั้นไม่ต้องบอกประกาศไม่ต้องบอกใครเลยนะครับทุกคนรู้ข่าวก็มาไกลนะครับไม่ได้มาใกล้ๆมาไกลด้วยนะครับในโอกาสนี้คณะสงฆ์นะครับจากหลายจังหวัดนะครับที่เดินทางมานะครับบางรูปก็มาจากกรุงเทพมหานครบางรูปก็มาจากจังหวัดอุทัยธานีบางรูปก็เดินทางมาจากจังหวัดนครนายกก็มีนะครับผมมาจากหลายที่ด้วยกันนะครับเพราะสถานีวิทยุเสียงกระจายข่าวนี่แหละครับบอกคุณงามความดีนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับเสียงที่ประกาศอนุโมทนาออกไปนั้นนะครับจึงทำให้ญาติโยมสาธุชนก็ดีนะครับแล้วก็ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายรวมทั้งสหธรรมิกนะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันในโอกาสนี้นะครับครับรอสักครู่นะครับขออนุญาตนำเรียนกำหนดการให้ทุกท่านนะครับได้รับฟังนะครับว่าในช่วงเวลาของการบำเพ็ญกุศลนะครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่29เมษายนพุทธศักราช2569นะครับก็เริ่มตั้งแต่เวลา 7:30 นาทีก็เป็นพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรนะครับจากนั้นเวลา 8:30 นาทีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญทอดผ้าบางสกุลตลอดวันนะครับจากนั้นเวลา 11:00 น.พิธีทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรจากนั้นเวลา 13:00 น.ก็เปิดโอกาสให้ท่านพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญทอดผ้าบางสกุลตลอดวันนะครับจากนั้นคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนพร้อมกันที่มณฑลพิธีนะครับจากนั้นนะครับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนร่วมกันทำวัดเย็นนะครับในช่วงเวลา 17:30 นาทีแล้วก็เวลา 18:00 น.นะครับประธานในพิธีเดินทางมาถึงมณฑลพิธีณวัดป่าจริยธรรมจากนั้นท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นท่านประธานในพิธีจากนั้นศาสนพิธีกรอาราธนาศีลนะครับจากนั้นท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมนะครับจากนั้นศาสนพิธีกรก็อาราธนาพระธรรมนะครับผมก็จากนั้นพระคุณเจ้าทั้ง10รูปนะครับก็สวดพระอภิธรรมนะครับนี่คือกำหนดการที่ได้กำหนดไว้นะครับตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับรอทุกอย่างพร้อมจากนั้นจะได้กราบเรียนเชิญนะครับท่านที่เป็นประธานในวันนี้ก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านได้มีจิตศรัทธามาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งด้วยนะครับครับศาลาแห่งนี้นะครับที่เราอยู่ภายในนั้นนะครับเป็นมหามณฑปหรือว่าเป็นมหาอุโบสถนะครับซึ่งมีเสาอยู่ประมาณ100 กว่าต้นนะครับพื้นที่2 ไร่กว่า2 ไร่1 งานนะครับเต็มหมดเลยนะครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็จะเล็กไปเพราะว่าญาติโยมสาธุชนนั้นมาจากหลายจังหวัดมาจากหลายแห่งมาจากหลายหนนะครับกำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราทั้งหลายนะครับจะได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจะได้มาร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนะครับทดแทนคุณครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านเมตตาสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานะครับจะมีความสำคัญเรื่องของหลักคำสอน
บางคำพูดหรือว่าบางอักขระนั้นเป็นกันยากที่จะเข้าใจได้ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ท่านจะเป็นผู้บอกเป็นผู้กล่าวและเป็นผู้แสดงให้เราทำเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์นะครับจึงเป็นที่เคารพสำหรับลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับพวกเราทุกคนถือว่าเป็นลูกศิษย์นะครับที่เป็นโยมนะครับถือว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับในโอกาสที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาและก็การถ่ายทอดคำสอนนะครับตามหลักพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทุกท่านนะครับได้รับฟังนะครับถือว่าพวกเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาได้ท่านเคยบอกเคยสอนเคยชี้แนะนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เผยแพร่พระธรรมนะครับเผยแพร่พระธรรมอย่างหาที่สุดไม่ได้เรียกได้ว่าดังจะไม่ใช่มีชื่อเสียงไม่ใช่ดังเฉพาะในจังหวัดเลยหมายถึงเสียงสถานีวิทยุนะครับเสียงพระธรรมนั้นดังออกไปทั่วโลกเลยครับไม่ใช่ดังเฉพาะในเมืองเลยไม่ใช่ดังเฉพาะภาคอีสานไม่ใช่ดังเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่ทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงบอกได้ว่าท่านนั้นนะครับเป็นผู้ที่สาธุชนทั้งหลายนะครับให้การเคารพนับถือท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับในโอกาสนี้ก็รอเวลาสักนิดนึงนะครับหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับผมครับบัดนี้นะครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับระดับต่อไปจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีการเป็นอันดับต่อไปลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านเพดินลิ้มเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยประธานในพิธีได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนบูชาพระธรรมหน้าตู้พระธรรมครับขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านพนมมือขึ้นครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญวัฒน์บุญทวงศ์ศาสนพิธีกรนำไหว้พระสมาทานศีลเป็นอันดับต่อไปขอเรียนเชิญครับขอเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกันนะครับอิมินาสการเรนะทางพุทธังอาภิปูชยามาอิมินาสการเรนะทังธรรมังอาภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอาภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิส
สวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมหายังพันเตวิสุงราคณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงราคณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงราคณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสังฆังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสังฆังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสังฆังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสังฆังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสังฆังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสังฆังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสังฆังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสังฆังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสังฆนะคัมมนังนิธิตังอามาพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจางรา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ภูกาสะสาธุโนพันเตสัตตาภิธรรมเมสัจฉายิตุงอาราธนังกะโรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาปตเมธรรมากุศลายาสมิงสมัยเยกามาวจารังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมานัสสะสหคตังนาสัมปยุตตารูปังรัมมนังวาสัทธารัมมนังวาทารามมนังวารสังรามมนังวาพุทธภารามมนังวาธรรมารามมนังวายังทวงกรณาปัตตสมิงสมัยเยมปันโสโหติอวิเคปโหติเยวามปนาตันสมิงสมัยเยอันเยมอันติปฏิจะสมุปปันนารวมปิโนธรรมาเมธรรมากุศลปัญจขันธารวปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารักขันโทวิญญาณขันโทขกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานังตปัจจุปันนังอัจจตังวาภหิทธาวาโอรันวา
สุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวันตเทกาชังอภิสัญญูหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจจติรูปักขันโทสังฆโหอาสังฆโหสังฆหิเตนะอะสังฆหิตังอะสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอะสังฆหิเตนะอะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังปัญจขันธางครัวปาขันโทเวนทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทญาณขันโทตัตถกตโมรัวปาขันโทเกณฑ์จิรูปังอติตานังทัตตปัจจุปันนังอัจฉตังวามหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาเหียนังวามปันเดตังวายังทุเรวันสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญญูหิตวาอภิสังกิเปตวาอายังวุจจติรูปักขันโทปุคัลโลอุปราภติสัจจิกัตถปรมันเทนาติอามันตายโยสัจจิกันโทปรมัตโทตะโตโสปุกโรอุปลาภติสัจจิกันตปรมัตเทนาตินะเหวังวัตตาเพอาจานาหิเนกหังหันจิปุกโลอุปราภติสัจจิกัตถปรมัตเทนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยสัจจิกัตโตปรมัตโทตะโตโสปุกโลอุปราภติสัจจิกัตถปรมัตเทนาติเมนชาเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวามปนากุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูราเยวามปนากุสลมูเลนะเอกมูราสัพเพเตธัมมากุสลาเหตุปัจ
จโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคัตตปัจจโยอวิคัตตปัจจโยพระพิธีธรรมทั้ง10รูปได้สวดพระอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพิธีต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้เข้าทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญดร.มงคลสอนน้อยศึกษาธิการจังหวัดเลยขอเรียนเชิญนายทัศนัยมงคลวัดนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเลยขอเรียนเชิญนายสำริดตันตุลาบริษัทนาด้วงพืชผลจำกัดขอเรียนเชิญนายธราภพวีรประทีปผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยาขอเรียนเชิญตัวแทนสสกรมีดีจากจังหวัดนนทบุรีขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีเกษมส่วนผู้ขอเรียนเชิญนายเทพนฤทธิ์สุเผ่าแสนรองผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยาขอเรียนเชิญนายวีรชนแข็งแรงรองผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยาขอเรียนเชิญดร.ชัยรัตน์สุทนขอเรียนเชิญนางณภัสสุทนผู้อำนวยการภาคระดับสูงเจ้าของสำนักงานบริษัท AIA จำกัดจังหวัดเลยขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านเข้าทอดผ้าไตรบังสกุลครับขอเรียนเชิญครับครับรอให้เข้ามาพร้อมกันนะครับจากนั้นค่อยทอดผ้าบังสกุลนะครับตรงพระคุณเจ้าแต่ละรูปเลยนะครับครับต่อมาเรื่อยๆครับรอให้พร้อมกันนะครับทั้ง10ท่านนะครับครับบัดนี้พร้อมแล้วนะครับเชิญทอดผ้าไตรบังสกุลนะครับหลังจากที่ทอดผ้าบังสกุลทอดผ้าไตรบังสกุลเสร็จนะครับเชิญนั่งที่เดิมนะครับเชิญนั่งที่เดิมครับลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระพิธีธรรมทั้ง10รูปพิจารณาผ้าไตรบังสกุลขอกราบนิมนต์ครับอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสัมโมสุโขลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับซึ่งวันนี้มี10เจ้าภาพด้วยกันนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพชุดที่หนึ่งนะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระสุตตสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีนะครับได้เมตตาถวายปัจจัยแด่พระพิธีธรรมทั้ง10รูปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับครับพร้อมคณะนะครับพระเดชพระคุณพร้อมคณะนะครับขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับครับถวายเรื่อยๆเลยนะครับครับระดับต่อไปนะครับคณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับอีก1คณะนะครับบุกี้นี้เป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระสุตตสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีนะครับทีนี้เป็นของคณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญบริษัทเมืองเลยบิ๊กโฮมจำกัดลำดับต่อไปโรงเรียนนาด้วงวิทยาโดยท่านผู้อำนวยการทราภพวีรประทีปพร้อมคณะนะครับซึ่งประกอบด้วยท่านผอ.ทราภพวีรประทีปผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยานายเทพนฤทธิ์สุเผ่าแสนรองผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยานายวีรชนแข็งแรงรองผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยานายสยามพรหมกัลยานายสิงห์ชัยละราคีนายธนรัตน์บุตรแสงนายวินยูคำศรีทานายอนุพงศ์บรรพรมขอเรียนเชิญครับผมทั้ง10ท่านนะครับขอเรียนเชิญครับรอให้พร้อมกันนะครับจากนั้นค่อยยกถวายนะครับครับบัดนี้พร้อมแล้วเชิญยกถวายครับครับเชิญนั่งที่เดิมครับระดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิรสุทธีด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงท่านได้เมตตาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงขอเรียนเชิญคณะโยมที่มาด้วยครับเชิญคณะญาติโยมที่มาด้วยเชิญเลยครับยกถวายครับถวายทุกรูปเลยนะครับครับระดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนสสก่อนมีดีจากจังหวัดนนทบุรีเข้าถวายปัจจัยแด่พระพิธีธรรมทั้ง10รูปขอเรียนเชิญครับ
ชิญด้านหน้าเลยนะครับครับเชิญยกถวายเลยครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีเกษมส่วนผู้เข้าถวายปัจจัยพระพิธีธรรมทั้ง10 รูปขอเรียนเชิญครับครับท่านว่าที่ร้อยตรีเกษมส่วนผู้นะครับท่านเป็นไวยาวัจกรวัดป่าพุทธยานรังสีอำเภอภูกระดึงนะครับได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ด้วยลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ประนอมใจดีซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีและท่านเป็นผู้ที่ซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วก็ถวายแล้วก็ขอตั้งวัดป่าจริยธรรมด้วยขอเรียนเชิญคุณแม่ประนอมใจดีเข้าถวายปัจจัยแด่พระพิธีธรรมทั้ง10 รูปขอเรียนเชิญครับครับขณะนี้คุณแม่ประนอมใจดีนะครับกำลังถวายปัจจัยแด่พระพิธีธรรมซึ่งประธานสงฆ์ก็คือท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองมุทิโตนะครับวัดวิหารธรรมน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับเชิญคุณแม่ถวายเรื่อยๆนะครับคุณแม่ประนอมเป็นผู้ที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ถวายวัดนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ขอตั้งวัดป่าจริยธรรมด้วยนะครับครับเจ้าภาพที่อยู่กับผมนะครับที่ได้แจ้งเจตจำนงไว้หมดแล้วมีท่านใดที่ยังไม่มีชื่อไหมครับถ้าไม่มีก็จะได้เรียนเชิญเข้าถวายอีกครั้งหนึ่งมีไหมครับเพราะว่าญาติโยมมาเยอะหมดแล้วนะครับถ้าหมดแล้วก็จะขออนุญาตนิมนต์พระพิธีธรรมทั้ง4 รูปทั้ง10 รูปนะครับให้พรเป็นภาษาบาลี10ต่อไปขอกราบนิมนต์ครับยะถาวาริวหาปูงราปูริปุเรนติสาขังรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง
คิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูงเรนตุสังกปาจันโทปนังกระโสยะถามณิโชติกระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะวันตันตสีลิสันเดชบุญธรรมปัจจายโนจันตารโรธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจัมเมเปตานังทาคินังทาชาปัวเปกตัมมันโดสังรังนาหิรุนนังวาโสโกวายาวันยาปริเทวันนานนาตังเปตานามัตทายะเอวังเตตันติยาตะโยอายัญจะโคทาคินาเทนาสังฆัมภิสุปฏิทิตังทิกรัตตังหิตายาสถานะโสอุปการปฏิโสติธรรมโมจะยังนิทัสสิตัวเปตานาปัวจะกตาอุลาราภรัญจะภิกขุนัมบันโดปทินนางตุมเพหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิมภวันตุเตมภวตุสัมพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิมภวันตุเตมภวตุสัมพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตขอเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอาภิวาเทสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ครับพิธีสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนบุญสุขุศลถวายพระครูจริยสารธรรมนะครับได้เสร็จเรียบร้อยนะครับระดับต่อไปจะเป็นพิธีถวายเงินนะครับจตุปัจจัยเพื่อสมทบนะครับในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนะครับท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับซึ่งลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะครับรับ
ปัจจัยนะครับจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิรสุทธีด็อกเตอร์นะครับซึ่งท่านเมตตานะครับผมได้มอบเงินนะครับเพื่อสมทบในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในการจัดงานต่างๆนะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดของคณะสงฆ์จังหวัดเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะครับเข้ารับปัจจัยจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิรสุธีด็อกเตอร์ครับผมครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงโดยท่านพระครูบวรธรรมนิวิทย์เจ้าคณะอำเภอนาด้วงท่านพระครูวัชรธรรมนิวิทย์นะครับทั้งสองรูปได้เป็นผู้แทนในการมอบปัจจัยนะครับจำนวน 124,670 บาทนะครับขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลเป็นผู้รับมอบนะครับเชิญด้านหน้าครับจะได้ถ่ายภาพด้วยนะครับอาจจะได้ถ่ายภาพนี่คือมูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับซึ่งคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนั้นมีความเข้มแข็งนะครับเป็นคณะอำเภอที่เข้มแข็งนะครับท่านจะมีท่านประธานก็คือประธานมูลนิธิก็คือท่านพระครูวัชรธรรมนิวิทย์นะครับซึ่งคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับเป็นคณะสงฆ์ที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างของหลายๆอำเภอนะครับผมในการที่ได้ทำมูลนิธินะครับเพื่อช่วยเหลือพระนะครับในโอกาสนี้นะครับซึ่งท่านพระครูจริยสารธรรมท่านก็เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับครับสาธุนะครับครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะครับรับปัจจัยจากพระพิธีธรรมทั้ง10รูปนะครับโดยท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองมุทิโตนะครับท่านเป็นผู้แทนในการมอบถวายนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่บุญเรืองคุณแม่ชีทองคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลนะครับซึ่งเป็นโยมมันดานะครับท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับพระพิธีธรรมทั้ง10รูปนะครับที่สวดไปแล้วก็ท่านเจ้าภาพนะครับได้เข้าถวายเมื่อกี้นี้นะครับหลายปัจจัยนะครับหลายซองก็มอบคืนทั้งหมดเลยนะครับทางคณะสงฆ์มอบคืนทั้งหมดเลยนะครับขอครับในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญประกัน AIA นะครับมอบเงินให้กับคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงครับขอเรียนเชิญครับเป็นจำนวนเงิน 250,000 บาทนะครับขอเรียนเชิญครับคณะ AIA นะครับคณะ AIA นะครับบริษัท AIA ซึ่งนำโดยดร.ชัยรัตน์สุทนนะครับผู้อำนวยการภาคระดับสูงเจ้าของสำนักงานบริษัท AIA จำกัดจังหวัดเลยนะครับได้มอบเงินนะครับให้กับคณะสงฆ์นะครับเป็นจำนวนเงิน 251,082 บาทนะครับครับการมอบนั้นจะมี2กรมธรรม์นะครับถ้าดูนะครับเพราะมี2ป้ายนะครับป้ายที่1นะครับจากบริษัท AIA เช่นเดียวกันนะครับเป็นกรมธรรม์2,5,182 บาทนะครับแล้วก็จะมีอีก1กรมธรรม์นะครับ
ซึ่งท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับได้ทำประกันชีวิตส่วนตัวโยมคนที่ดูแลก็คือคุณยุภาพรแสนสดนะครับคุณปิติธรชาประดิษฐ์นะครับบริษัท AA จำกัดนะครับมอบจำนวนปัจจัย 332,459 บาท 9 สตังค์นะครับจะมีอยู่2ป้ายด้วยกันนะครับครับขอกับนิมนต์ประธานมูลนิธินะครับครับซึ่งปัจจัยนะครับส่วนหนึ่งก็จะเข้ามูลนิธิคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนะครับเพื่อเป็นกองทุนต่อไปนะครับดูแลคณะสงฆ์ต่อไปนะครับเรียกได้ว่าคณะสงฆ์อำเภอนาด้วงนั้นถ้าพระมรณภาพนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีปัจจัยในการที่ทำพิธีนะครับเพราะว่าคณะสงฆ์ท่านมีการทำประกันไว้เรียบร้อยนะครับต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับครับขอบพระคุณครับครับขออนุญาตเรียนถามอีกนะครับมีท่านใดจะมอบอีกไหมครับถ้ามีจะได้ประกาศนะครับมีไหมครับถ้ามีจะได้ประกาศนะครับเห็นแสดงว่าหมดแล้วนะครับถ้าหมดแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นการบรรยายธรรมนะครับต่อไปครับลำดับต่อไปนะครับซึ่งวันให้เรียบร้อยแล้วครับให้ผ่อนแล้วครับครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิระสุทธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีล้านช้างนะครับได้บรรยายธรรมครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิระเมธีนะครับได้บรรยายธรรมนะครับครับก็ท่านจะนั่งเก้าอี้อาจารย์ชิดช่วยดูด้วยนะครับว่าท่านพระครูอุดมว่าจะนั่งธรรมาสน์หรือว่านั่งเก้าอี้นะครับจะนั่งเก้าอี้หรือนั่งธรรมาสน์ครับผมเอาเวลาน้อย วันนี้ทราบว่ามีหลายรูปนะครับวันนี้30 กว่ารูปนะครับในวันนี้นะครับรอดูว่าจะมีรูปไหนที่ เสียสละนะครับเวลาน้อยความหมายก็คือขนาดขึ้นธรรมาสน์ยังเป็นการเสียเวลานะครับโยมทั้งหลายวันนี้ใครไม่อยู่ใส่เจียเสียใจด้วยเพราะว่าวันนี้เรียกได้ว่าพระนักเทศน์พระนักพูดพระนักสอนรวมอยู่ที่นี่30 กว่ารูปทั้งคืนนะครับฝ่ายปกครองด้วยนะครับทั้งบาลีเล็กบาลีใหญ่นะครับวิปัสสนาด้วยพระไตรปิฎกด้วยรวมอยู่ที่นี่หมดผอ.สถานีวิทยุด้วยนะครับทราบว่าในประเทศและต่างประเทศรวมอยู่ที่นี่หมดโยมคนไหนกลับก่อนใส่เจียเสียใจด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้เรามีพันธสัญญาใจกันว่าสอดแจ้ง สอดแจ้งนะครับขึ้นต้นด้วยท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิระเมธีนะครับรองอธิการบดีสุดยอดพระนักเทศนะครับมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับวันนี้นะครับสุดยอดพระนักเทศนะครับวันนี้มารวมกันอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องอยู่นะครับต้องอยู่ที่นี่นะต้องอยู่ที่นี่นะครับเดินไปทานข้าวแล้วก็กลับมานั่งฟังพันธสัญญาใจวันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันพระท่านยังอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้นะครับ
พระท่านอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้นะครับวันนี้เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายลองดูสิครับว่าพระกับโยมเนี่ยแต่ท่านหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรบอกว่าดร.อุเทนวันนี้สอดแจ้งนะวันนั้นครับสอดแจ้งด้วยกันนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิรเมธีครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านเมตตาปฐมฤกษ์นะครับปฐมฤกษ์ก่อนนะครับจากนั้นรูปที่สองท่านก็จะส่งสัญญาณเองนะครับหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรนะครับท่านก็จะส่งสัญญาณไปเรื่อยๆรูปที่สองทราบว่าท่านจะเป็นกรรมการรักษาเวลาด้วย ท่านบอกว่าท่านจะเป็นผู้รักษาเวลาเองว่างั้นนะครับพอหมดเวลาท่านจะแต่งนะครับ30 กว่ารูปลองดูนะครับต้องใช้เวลาขนาดไหนต้องใช้เวลามากขนาดไหนนะครับลองดูครับดูครับครับลองดูนะครับวันนี้นะครับเราท่านทั้งหลายครับวันนี้พร้อมแล้วนะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิวชิรเมธีนะครับผมได้บรรยายธรรมครับครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์ปุณณวงศ์ได้อาราธนาธรรมครับพร้อมๆกันนะครับญาติโยมพร้อมๆกันนะครับเชิญท่านอาจารย์ครับขอเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้กราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันนะครับกราบสามพลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอนาทิวรังอายาจธาสันติธาสตปะราชคชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังขอถวายความเคารพความนับถือกราบขอโอกาสพระเทลานุเถระที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่ท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมในวันนี้มีพระเดชพระคุณพระครูศรีธีราพรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยผู้รักษาการเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมพระเดชพระคุณพระวชิรสุตตสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีพระเดชพระคุณพระปริยัติวชิรสุทธีด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครพระเทลานุเถระทุกรูปขอเจริญพรคณะญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้ได้รับอาราธนามาเป็นองค์สาธยายธรรมแสดงธรรมสังเวชเพื่ออุทิศถวายแด่ท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมซึ่งวันนี้จะไม่ขอตั้งนะโมเพื่อให้เป็นการบรรยายธรรมไปตามขั้นตอนแล้วก็เป็นการประหยัดเวลาได้รับอาราธนาสักครู่จากพระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัตรเจ้าวาดวัดศรีอุดมบงศ์ซึ่งเป็นผู้จัดงานเป็นแม่งานในวันนี้ได้ปรารภว่าวันนี้จะมีการนิมนต์พระเถระครูบาอาจารย์ได้มาปรารภธรรมจนสว่างก็ว่าได้ที่มีบัญชีวันนี้มีทั้งหมด30รูปและในเบื้องต้นอาตมาภาพท่านได้นิมนต์เป็นรูปแรกในฐานะเป็นเจ้าภาพเป็นที่อยู่ในเขตพื้นที่และสำคัญคือมีความคุ้นเคยเป็นกัลยาณมิตรกับท่านพระครูนิรุตเรียกว่าพระอาจารย์นิรุตหลวงพี่นิรุตของพวกเราท่านได้มีความคุ้นเคยกันมานานแสนนานตั้งแต่มาอยู่เมืองเลยจึงได้รับอาราธนาที่จะมาปรารภธรรมพ
ระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมถือว่าเป็นพระเถระเป็นพระผู้ที่นำความเจริญรุ่งเรืองในฐานะผู้ประกาศพระศาสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์สำคัญองค์หนึ่งในยุคปัจจุบันจากผลงานในชีวประวัติผลงานของพระเดชพระคุณท่านพระครูนั้นมากมายที่ท่านทั้งหลายได้รู้จักโดยส่วนตัวแล้วได้ร่วมงานกับพระเดชพระคุณท่านพระครูมานานถือว่าเป็นพระเถระพระสงฆ์ที่เสียสละอุทิศตนทำงานเพื่อพุทธศาสนาที่หาพระสงฆ์ที่จะทำงานเช่นท่านนั้นยากยิ่งในยุคปัจจุบันงานปกครองคณะสงฆ์ทั้ง6ด้านด้านการปกครองด้านการศึกษาด้านการเผยแผ่ด้านการสาธารณูปการด้านการสาธารณสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์ถือว่าพระเดชพระคุณท่านพระครูท่านได้ทุ่มเทเสียสละอย่างยิ่งที่จะทำหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์ได้มาจัดกิจกรรมมาร่วมกิจกรรมปีล่าสุดนี้วัดป่าจริยธรรมได้เป็นเจ้าภาพในการจัดโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5และโครงการชุมชนคนรักวัดที่จัดโดยคณะสงฆ์มหาเถรสมาคมได้จัดขึ้นที่จังหวัดเลยแล้วก็ล่าสุดท่านก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมหลายอย่างให้พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมที่นี่ถือว่าเป็นผลงานที่ท่านได้ฝากไว้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพงานด้านการปกครองท่านอาจารย์พระครูท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอนาด้วงถือว่าเป็นพระเถระระดับเจ้าคณะอำเภอดูแลคณะสงฆ์ในอำเภอนาด้วงด้านการศึกษาท่านได้ส่งเสริมการศึกษาทั้งแผนกธรรมแผนกบาลีและปริยัติธรรมที่เป็นแผนกสามัญศึกษาด้วยส่งพระภิกษุสามเณรไปศึกษาเล่าเรียนบาลีในที่ต่างๆในด้านการเผยแผ่พุทธศาสนาถือว่าเป็นงานหลักที่อาจารย์พระครูได้เสียสละทำงานโดยเฉพาะทำสื่อได้ประกาศพระสัทธรรมผ่านสื่อสถานีวิทยุเสียงธรรมเป็นถึงผู้อำนวยการสถานีวิทยุเสียงธรรมแห่งนี้วัดป่าจริยธรรมร่วมกับวัดศรีอุดมบงค์วัดถ้ำผาใหญ่และเครือข่ายทั่วประเทศที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้ติดตามอยู่แล้วในสถานีวิทยุประกาศพระธรรมเผยแผ่พุทธธรรมนั้นท่านได้ทุ่มเทเสียสละได้ฟังท่านออกรายการวิทยุผ่านสื่อโซเชียลที่อยู่ในเพจแทบจะทุกวันโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีธีราพรท่านก็ได้ถ่ายทอดหลวงพ่อพระครูศรีพระครูอุดมวรานุวัฒน์วัดศรีอุดมบงค์ก็ได้ออกรายการวิทยุร่วมกับท่านทุกวันเผยแผ่หลักธรรมะทุกๆวันด้านการใช้นูปการจะเห็นได้ว่าวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้กำลังสร้างเสนาสนะสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นศาสนูปการที่เป็นศาสนาวัตถุถาวรไว้ในพุทธศาสนาและด้านสาธารณสงเคราะห์พระเดชพระคุณก็ได้ช่วยเหลือสังคมมาตลอดและสุดท้ายท่านก็ได้พัฒนาวัดวาอารามให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมให้ท่านทั้งหลายได้เห็นในปัจจุบันวันนี้เห็นคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลมากมายในคืนสุดท้ายถือว่าได้มาส่งน้อมส่งคุณงามความดีแสดงกตัญญูกตเวทีแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูพระเดชพระคุณท่านพระครูนั้นถือว่าได้รักษาสัตธรรมของพระพุทธเจ้าไว้อย่างดีซึ่งสัตธรรมนั้นเป็นแก่นหลักของพุทธศาสนามีอยู่3ข้อด้วยกันปริยัติสัตธรรมปฏิบัติสัตธรรมและปฏิเวทธรรมปริยัติสัตธรรมนั้นพระเดชพระคุณท่านพระครูท่านได้ส่งเสริมการศึกษาให้ได้เล่าเรียนศึกษาพระพุทธธรรมเป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนาโดยเฉพาะการศึกษาภาษาบาลีพระเดชพระคุณท่านพระครูได้ส่งสามเณรลูกศิษย์
ไปเรียนตามสำนักเรียนบาลีที่มีมาตรฐานทั่วประเทศไม่ได้ส่งไปวัดใดวัดหนึ่งไปส่งไปสำนักเรียนที่ได้จัดการเรียนการสอนอย่างจริงจังยกตัวอย่างวันนี้พระเดชพระคุณพระปริยัติวชิรสุทธีทราบว่ามีลูกเนนจากวัดป่าจริยธรรมก็ไปเรียนที่นั่นจากวัดโมลีโลกยารามหรือวัดปากน้ำเป็นสำนักเรียนใหญ่ๆที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระเดชพระคุณท่านได้สืบทอดได้ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระปริยัติธรรมด้านการปฏิบัติสัตธรรมก็เป็นสิ่งที่ท่านปฏิบัติเป็นประจำวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำคณะสงฆ์จังหวัดเลยจะมีกิจกรรมปฏิบัติธรรมในวาระทุกๆเดือนนี่เป็นสิ่งที่ท่านพระครูได้ประพฤติปฏิบัติไว้เป็นประจำถือว่าได้เรียนปริยัติแล้วได้ส่งเสริมการปฏิบัติให้ญาติโยมได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่จนได้เป็นรูปธรรมเป็นวัดที่มีอัตลักษณ์จุดเด่นว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำคณะสงฆ์จังหวัดเลยที่ญาติโยมทั้งหลายได้รู้จักเป็นอย่างดีถ้านึกสถานที่ปฏิบัติธรรมในจังหวัดเลยก็จะนึกถึงวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้ด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านพระครูท่านได้เน้นได้นำปฏิบัติจนเกิดเป็นปฏิเวทธรรมเป็นผลสำเร็จที่ญาติโยมทุกท่านผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่รวมถึงคณะสงฆ์ได้นำไปต่อยอดนำไปปฏิบัติจนได้รับผลสำเร็จในชีวิตประจำวันของท่านดังนั้นวันนี้คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์ถือว่าได้มาแสดงน้ำใจไมตรีแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเถระผู้ที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาซึ่งจะหาพระเถระดังเช่นท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนั้นได้ยากทำไมถึงพูดเช่นนี้พูดในฐานะพระที่ทำงานมาด้วยกันได้ร่วมงานด้วยกันเป็นกัลยาณมิตรท่านเป็นพระผู้เสียสละอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนาจะเห็นทุกครั้งเวลามีกิจกรรมทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะงานเผยแผ่พุทธศาสนาท่านอุทิศตนเสียสละเป็นอย่างยิ่งดังนั้นแล้วพระเถระผู้ทำงานเช่นนี้เสียสละเช่นนี้จึงหาได้ยากและสำคัญยิ่งท่านเป็นพระเถระผู้มีเมตตาธรรมมักน้อยสันโดษจะเห็นได้ว่าวัดท่านสร้างเสนาสนะเพื่อให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วมแต่ก็ไม่ได้บอกบุญไม่ได้แจ้งข่าวท่านก็ทำตามท่านที่ท่านได้มีมาท่านก็แจ้งอย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นอุปนิสัยของอาจารย์พระครูและสำคัญยิ่งท่านเป็นพระผู้เสียสละทำงานเพื่อส่วนรวมโดยเฉพาะวัดป่าจริยธรรมนั้นได้เปิดเป็นสถานศึกษาเป็นสถานที่ให้ญาติโยมได้มาศึกษาปฏิบัติธรรมรวมถึงให้คณะสงฆ์ได้มาศึกษาวิชาการทางโลกซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเลยสงฆ์เลยก็ได้มาเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรของคณะสงฆ์ที่นี่ด้วยท่านได้สนับสนุนเป็นอย่างดีดังนั้นสิ่งที่ได้พูดมาโดยย่อเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่ามีพระเถระรูปหนึ่งที่อุทิศตนเสียสละทำงานพระพุทธศาสนาบัดนี้เราชาวพุทธได้สูญเสียพระเถระผู้ที่อุทิศตนทำงานพระพุทธศาสนานำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจเป็นที่น่าเสียดายยิ่งว่าอาจารย์พระครูนั้นอายุพรรษาท่านก็เป็นวัยในการทำงานที่กำลังจะสร้างวัดวาอารามจะนำญาติโยมได้ปฏิบัติธรรมให้เจริญรุ่งเรืองแต่ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้ถึงเวลาของพระเดชพระคุณจึงทำให้ท่านได้มรณภาพไปนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจในวันนี้อาตมาภาพร่วมกับคณะสงฆ์ได้แสดงน้ำใจไมตรีได้แสดงความรักความปรารถนาดีได้มาร่วมในพิธีตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกเสียดายแล้วก็นึกถึงพระครูเป็นอย่างยิ่งวันนี้ขอกราบอนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาพระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้มาร่วมในพิธีเป็นกุศลในวันนี้ขอเจริญพรอนุโมทนาศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ขออำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำได้ประพฤติได้ปฏิบัติแล้วจงเกิดเป็นพระวปัจจัยนำส่งให้ถึงแด่ท่านพระครูจริยสารธรรมให้ท่านได้รับทราบอนุโมทนาเป็นผลสำเร็จแก่ท่านในสิ่งที่ท่านได้ปรารถนาสมความปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณพระสุทธิวชิรเมธีนะครับที่ท่านได้เมตตาให้ธรรมะนะครับในงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลท่านพระครูจริยสารธรรมนะครับลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระสุตตสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีนะครับได้เมตตากล่าวธรรมะนะครับผมเพื่อเป็นสังเวชนียกถานะครับเป็นสังเวคกถานะครับแด่บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอประกาศนะครับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็สามารถที่จะทอดผ้าไตรบังสกุลไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องหยุดนะครับท่านไหนที่มีจิตศรัทธาเดินทางตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านอยู่แล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะขึ้นไปทอดผ้าบางสกุลบนเมนนะครับมาเป็นคณะเป็นกลุ่มหลายคน1 คนก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้เลยบัดนี้พร้อมแล้วนะครับลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระสุตตสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีได้เมตตากล่าวธรรมะครับวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขณะนี้เนี่ยเราได้มารวมตัวกันมีเหตุอันเดียวกันคือการเสียชีวิตของท่านพระครูเหตุเสียชีวิตของท่านเนี่ยทำให้พวกเราได้มาเจอพบปะสังสรรค์กันที่นี่มาเพื่อแสดงความรักแสดงความเสียใจท่านพระครูผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนดีในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนโอบอ้อมอารีเป็นคนมีจิตอาสาอาตมาภาพก็อยู่บ้านเดียวกันคือจังหวัดอุทัยธานีแต่ก็ไม่ค่อยสนิทกันมากต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองมีโอกาสสนิทกันตอนที่ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนากันที่นอร์เวย์แล้วก็เดนมาร์ก20 วันได้ฉันด้วยกันนอนด้วยกันนั่งรถคันเดียวกันนะออนไลน์ทั้งวันจึงได้ใกล้ชิดสนิทกันจึงรู้นิสัยรู้น้ำใจท่านพระครูผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กที่มีความอบอ้อมอารีเอาใจใส่โดยเฉพาะอาตมาภาพเนี่ยเป็นคนอายุเยอะมากแล้วเนี่ยเวลาจะเดินทางขึ้นเขาลงห้วยอะไรกันเนี่ยมันไปไม่ทันนะเขาขึ้นไปบนยอดเขาหมดแล้วอาตมาขึ้นไม่ไหวท่านนิรุตเนี่ยเดินลงมานั่งอยู่กับอาตมาคอยถามหลวงพ่อเป็นอะไรไหมกินอะไรไหมฉันอะไรไหมเป็นอะไรบ้าง
จัดการให้เรียบร้อย เราจึงได้โอ้พระองค์นี้นี่มีน้ำใจ สมัยเป็น10 ปีมาแล้วมาก่อนนี่โบสถ์หลังนี้ยังไม่เกิด ก็เห็นว่าจะสร้างอยู่ ก็คิดว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็จะมาช่วยกันดูแล จังหวะว่าอาตมาก็ยังไม่ค่อยว่าง ถ้าว่างมีเวลาแล้วก็จะมาช่วยท่านว่าอย่างนั้นเพราะนั้นมาวันนี้เนี่ยไม่ได้ดีใจนะมันเกิดความเสียใจเพราะพวกเรามาที่นี่คงไม่มีใครดีใจนะคงเสียใจนะคำว่าสาระธรรมของชื่อของท่านเนี่ยมันเป็นข้อคิดมันเป็นข้อปฏิบัติธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักว่าหลักของธรรมะนั้นน่ะคืออะไรแล้วเอามาใช้ได้อย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์วันนี้เนี่ยในเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วพวกเรามาวันนี้เนี่ยจะสร้างจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อดวงจิตดวงวิญญาณของท่าน50 ปีของท่านเนี่ยอาตมาว่าบางทีดีกว่าบางคนอายุ100 ปีด้วยซ้ำหรือบางคนเกิดมาตั้ง10 ชาติเนี่ยก็ยังทำไม่ได้อย่างท่านงั้นวันนี้เนี่ยจะให้ธรรมะสารธรรมต่อพวกเราทั้งหลายเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณท่านในหลักของพระพุทธศาสนาหรือกิจกรรมต่างๆก่อนที่จะเผาศพเนี่ยเราจะได้เห็นพระเทศน์หน้าศพทุกวัดแต่บางทีก็กลายเป็นกิจกรรมไปไม่ใช่วัฒนธรรมพระก็เทศไปพระก็คุยกันไปโยมก็แจกน้ำกันไปอะไรไม่รู้อะไม่รู้ใครพูดให้ใครฟังใครเทศให้ใครฟังอย่างนั้นเรียกว่าไม่บรรลุเป้าประสงค์เป้าประสงค์ของการเทศน์หน้าศพคือต้องการให้พระหรือโยมที่มาในงานเนี่ยเข้าใจธรรมะสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สามารถเข้าใจในธรรมะในอัตตธรรมนั้นแล้วเนี่ยบุญจะไปเกิดแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับทันทีวันนี้ก็เหมือนกันถ้าพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยเข้าใจสารธรรมหรือคำสอนขององค์พระบรมศาสดาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงบุญก็จะไปเกิดขึ้นแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านพระครูผู้ที่ล่วงลับวันนี้จึงให้สารธรรมแก่พวกเราทั้งหลายพวกเรานั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยลองสังเกตความรู้สึกตัวเองดูโดยเฉพาะโยมแม่ชีแม่ของท่านพระครูโอ้โหลูกเกิดมาต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ลูกเกิดมาต้องเผาแม่ก็พระพุทธเจ้าท่านตรัสหน้าที่ลูกเอาไว้หนึ่งพ่อแม่เลี้ยงมาแล้วต้องเลี้ยงท่านตอบสองพ่อแม่มีความหวังอะไรไว้ในตัวเราเนี่ยต้องทำความหวังของพ่อแม่ให้สำเร็จสามดำรงวงตระกูลเอาไว้อย่าให้ใครอย่าทำลายวงตระกูลสี่รักษาสมบัติที่พ่อแม่ให้ไว้เท่าชีวิตห้าเมื่อพ่อแม่ล่วงลับดับขันไปแล้วต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แต่นี่โยมแม่ชีต้องมาเผาลูกนี่นะแล้วจะทำยังไง
แล้วพวกเรานั่งอยู่ในที่นี้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ พวกเราจะทำยังไงบางทีถึงขนาดเป็นลมหน้าเมนน่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอะไรจะรักที่สุดความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือความรักที่พ่อแม่รักลูกดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสาหัสที่สุดมันมาจากความรักนั่นก็หมายความว่าโยมแม่ชีเนี่ยโดนเต็มเลยทุกข์ที่สุดน่าเป็นห่วงหรือหลายท่านคงจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนอกจากลูกจะไม่ได้เผาแล้วเราจะต้องมานั่งเผาลูกแล้วมันจะเศร้าโศกเสียใจขนาดไหนแล้วเราจะอยู่อย่างไรเราจะทำอย่างไรต่อไปต้องอาศัยสารธรรมธรรมะคำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์หลักขององค์พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือวิปัสสนากรรมฐานแต่พวกเราเข้าใจว่าการจะเข้าวิปัสสนากรรมฐานต้องเดินทางออกจากบ้านแต่งชุดขาวไปทานอาหาร1 มื้อ 2 มื้ออดตาหลับขับตานอนร้อนจึงจะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานคลายความทุกข์ได้อันนี้ชื่อว่ายังเข้าใจผิดนั่นไปฝึกหัดต่างหากท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ลองทำดูเราลองสังเกตที่ว่าตอนนี้เนี่ยในจิตในใจเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรรู้สึกอย่างไรปรมัตถธรรมไม่มีนามปรมัตถธรรมไม่มีชื่อแต่มันสามารถรู้สึกได้เราลองนั่งดูหัวจิตหัวใจเรานี่แหละเราเรียกมันให้ถูกที่มันคืออะไรมันจุกหรือมันแน่นหรือมันกระวนกระวายหรือมันคืออะไรกันแน่นั่นแหละเวทนาเวทนาที่เป็นปรมัตถ์จะไม่มีนามไม่มีชื่อแต่มันสามารถรู้สึกได้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาพิจารณาการพิจารณาที่ตรงต่อคำสอนคือให้เราดึงลมหายใจเข้าไปลึกๆกว่าปกตินิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆปล่อยในระหว่างที่ลมหายใจเข้าไปเนี่ยให้เรารู้สึกความอึดอัดคับข้องใจในนั้นด้วยให้มันไปพร้อมๆกันความรู้สึกเราก็รู้ลมหายใจเข้าไปเราก็รู้ลมหายใจหยุดอยู่รู้สึกอย่างไรเราก็รู้ลมหายใจออกรู้สึกอย่างไรเราก็รู้ทำอย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปบางครั้งเนี่ยเราลืมไปเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยเรารู้สึกอะไรอยู่ความรู้สึกนั้นจะดับไปทันทีนี่เรียกว่าวิชาตัดกรรมโดยใช้เวทนานุปัสสนาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือใครอยากจะเข้าถึงนิพพานเราก็ต้องหลีกออกจากเรือนไปอยู่สถานที่อย่างเนี้ยอย่างวัดป่าเนี่ยแล้วก็ตัดจากญาติขาดมิตรกันทีเดียวตั้งอกตั้งใจทำอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปจนกระทั่งญาณเกิดฌานเกิดแล้วเข้าสู่โสดาบันสกทาคานาคาพระอรหันต์ก็ว่ากันไปแต่ในขณะที่พวกเรายังไปไม่ได้ยังมีกังวลต่อลูกต่อหลานต่อที่ดินเลือกสวนไร่นาทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยเราจะอยู่อย่างไร
เราจะทนทุกข์ทนทรมานนั่งหน้าดำสลับไหมอยู่ทำไมเราก็สามารถทำได้เลยไม่ว่าโยมจะนั่งอยู่บนโซฟานั่งอยู่บนโต๊ะอาหารนั่งอยู่บนชักโครกหรือนั่งอยู่บนที่นอนนอนอยู่บนที่นอนเราสามารถทำได้ตลอดเวลาทำใหม่ๆเนี่ยพวกเราจะรู้สึกอึดอัดมากอึดอัดมากแต่ถ้าเลยความอึดอัดนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะโล่งโล่งแบบที่ไม่เคยโล่งมาก่อนสบายแบบที่ไม่เคยสบายมาก่อนนั่นแหละบุญเกิดขึ้นแล้ววันนี้เนี่ยถ้าญาติโยมสาธุชนหรือพระภิกษุสามเณรสักรูปหนึ่งสามารถเอาไปใช้ได้จริงเอาไปทำได้จริงบุญกุศลนี้จะไปเกิดขึ้นแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านพระครูทันทีไม่ต้องกรวดน้ำด้วยเพราะว่าท่านเป็นต้นอยู่แล้วท่านเป็นต้นเหตุอยู่แล้วต้องถึงท่านแน่นอนเพราะนั้นพวกเรารักท่านทุกท่านทุกคนนะถ้าเราปรารถนาดีกับท่านเราก็ทำอย่างนี้พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเกิดความไม่สบายใจเนี่ยเน้นไปที่โดยเฉพาะโยมแม่ชีเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะนั้นถ้าโยมแม่ทำอย่างนี้เนี่ยโดยที่ลูกไม่เป็นเหตุให้เราทุกข์ลูกเขาก็จะไปดีเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องถึงขนาดต้องทำวิปัสสนากรรมฐานนะโยมนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองนึกถึงที่ว่าพ่อเราแม่เราเนี่ยรักลูกคนไหนมากแล้วคนที่พ่อเราแม่เรารักมากห่วงมากเนี่ยเขาเจริญรุ่งเรืองได้สักคนไหมมีไอ้ลูกคนไหนที่พ่อห่วงเหลือเกินแม่ห่วงเหลือเกินแล้วมันร่ำรวยมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้บ้างจนหมดโยมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะก็ต้องกลับมานึกถึงพวกเราเนี่ยใจพ่อใจแม่เนี่ยพอนึกถึงลูกคนนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องถามใจเราว่าเราสุขหรือเราทุกข์ถ้าเราสุขลูกได้บุญถ้าเราทุกข์ลูกได้บาปเพราะว่าลูกเป็นต้นเหตุให้แม่พ่อทุกข์แล้วลูกคนนั้นเขาจะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรโทษลูกได้ไหมไม่ได้เพราะลูกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้พ่อแม่ทุกข์โทษพ่อโทษแม่ได้ไหมก็ไม่ได้เพราะแม่พ่อก็ไม่รู้ว่าคิดถึงลูกห่วงลูกแล้วจะทำให้เราเนี่ยลูกเรานี่แย่ลงก็โทษความไม่รู้พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าอวิชชาอวิชชาเป็นต้นเหตุของความหายนะความไม่รู้เป็นอวิชชาปัจจยาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งอื่นๆตามมามากมายเพราะนั้นท่านที่อยากจะให้ลูกเราเจริญรุ่งเรืองหรืออยากจะให้คนที่เรารักเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก็ใช้วิธีเดียวกันเมื่อนึกถึงเขาขึ้นมาให้เราดึงลมหายใจลงไปให้พอดีแล้วก็ปล่อยออกพอดีไม่ต้องให้เหนื่อยแล้วในระหว่างลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยให้มีสติ 50% ดูความรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรดูอย่างนี้เรื่อยไปจนกระทั่งความรู้สึกนี้หายถ้าลูกเราถ้าคิดถึงลูกเราก็ยกบุญเนี่ยที่แม่ทำนะเนี่ยแม่ทำสมาธิแม่ทำวิปัสสนาอยู่แม่ขอยกให้วิญญาณลูกขอให้วิญญาณลูกเนี่ยปลอดภัยมีความสุขอะไรก็ว่าไปจากวิกฤตเป็นโอกาสทันที
จากที่เราต้องทุกข์กับลูกเรากลับได้ทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานแล้วยกบุญกุศลแผ่เมตตาไปที่ลูกเราด้วยไม่ต้องรอให้ลูกตายเป็นนี่แหละหรือใครมีพ่อมีแม่อยู่เนี่ยพ่อแม่เลี้ยงมาแล้วต้องเลี้ยงท่านตอบอาตมาถามนิสิตนักศึกษาม.1 ถึงม.6 700 คนที่โรงเรียนหนึ่งถามว่าพวกเธอ700 คนรวมครูด้วย48 คนถามว่าใครได้เลี้ยงพ่อแม่บ้างยกมือมา2 คนผู้ชายเด็กๆก็เรียกกันมาถามว่าเพราะเหตุใดเธอจึงได้เลี้ยงพ่อแม่เด็ก2 คนบอกว่าพ่อเสียชีวิตหมดแล้วเหลือแต่แม่แล้วก็ถ่ายแม่เป็นอัมพฤกษ์แม่เลยยกทรัพย์สมบัติให้ก็ได้เลี้ยงแม่จับเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกินข้าวป้อนข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาโรงเรียนหรือบางทีก็จ้างคนอื่นเฝ้าไว้แล้วอีกที่เหลือไม่มีใครยกมือไม่มีใครพูดอาตมานี่โป้เท้าร้อนหมดเลยโยมตกใจว่าตายจริงเด็กต้อง600-700 คนเนี่ยไม่มีโอกาสได้เลี้ยงแม่เลยเหรอไม่มีโอกาสได้เลี้ยงพ่อเลยเหรอเพราะนั้นความเป็นพ่อเป็นแม่มันอยู่ที่ไหนกันแน่เด็กหลายคนที่เลี้ยงเด็กพิการซ้ำซ้อนอาตมาไปเยี่ยมมาเห็นแล้วนึกสงสารพิการซ้ำซ้อนที่นนทบุรีเป็นพันๆคนพ่อแม่เอามาทิ้งหมดเลยเอามาทิ้งหมดโยมไหมอนาถาปัญญาอ่อนรูปร่างเหมือนไม่ใช่คนพ่อแม่เอามาทิ้งนี่เป็นพ่อเป็นแม่แต่เพียงร่างกายแต่พวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้พ่อแม่เนี่ยเขาเป็นพ่อเป็นแม่ที่จิตวิญญาณเมื่อ2 วันนี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่นครสวรรค์ท้องได้3 เดือนกว่าไปให้หมออุลตราซาวด์หมอบอกว่าหมอก็เอาภาพมาให้ดูผลปรากฏลำไส้ออกมาข้างๆพุงเด็กหนังมันยังไม่หุ้มลำไส้เลยร้องไห้ว่าลูกพิการมาหาอาตมาก็บอกตายจริงเด็กเพิ่ง2-3 เดือนหนังหุ้มลำไส้มันยังไม่มีเลยที่เพิ่งตกอกตกใจตายจริงไอ้อย่างนี้เป็นพ่อเป็นแม่ที่วิญญาณเป็นพ่อเป็นแม่ที่วิญญาณก็นั้นดูพ่อแม่เราสิเขาเลี้ยงเรามาอย่างไรเขาเลี้ยงเฉพาะร่างกายหรือเขามีความรู้สึกให้เราด้วยพวกเราเคยถีบหน้าพ่อหน้าแม่เคยถีบหน้าพ่อหน้าแม่หน้าอกพ่อหน้าอกแม่ถามว่าพ่อแม่เนี่ยเขาจับเราทุ่มทิ้งไหมเขาตบเราไหมเขาตีเราไหมเขาชกเราไหมกับหัวเราะยิ้มให้หัวเราะให้ถีบหน้าพ่อถีบหน้าแม่นั่งทับจมูกพ่อนั่งทับจมูกแม่โกรธไหมพ่อแม่ยิ้มให้ดีอกดีใจหัวเราะฝ่าเท้าก็หอมก้นก็หอมหมดขี้ยังไม่รังเกียจเลยโยมผู้หญิงคนหนึ่งเลี้ยงลูกกำลังคลานอยู่ตัวเองก็ทานข้าวด้วยมือนะโยมทานข้าวด้วยมือลูกก็กระเดิบอยู่ข้างหน้าตัวถ่ายพรวดออกมาเลยพอถ่ายพรวดออกมาแม่ก็ไปล้างมือแล้วก็มาเช็ดขี้ลูกเช็ดเสร็จเรียบร้อยก็ไปนั่งกินข้าวต่อด้วยมือนั้นแหละมือที่เช็ดขี้ลูกนั่นแหละกินข้าวต่อแล้วมันมีใครในโลกนี้บ้างทำกับเราอย่างนั้นนี่หมายความว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันไปอยู่ที่จิตวิญญาณต่างหากเมื่อความเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ที่จิตวิญญาณอยู่ที่ความรักเนี่ย
นี่เราจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เราตอบแทนที่ไหน เราก็ตอบแทนที่ความรู้สึกอย่าทำร้ายความรู้สึกพ่ออย่าทำร้ายความรู้สึกแม่ทีนี้การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตามคำสอนขององค์พระบรมศาสดาก็คือเลี้ยงความรู้สึกพ่อแม่นั่นเองถ้าลูกเลี้ยงความรู้สึกพ่อแม่ลูกคนนั้นชื่อว่ากตัญญูกตเวทิตานิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาชื่อว่าเป็นคนดีสิ่งที่ได้พูดไปแล้วหลายเรื่องมีองค์ประกอบบ้างก็เพื่อจะให้พวกเราเนี่ยมาระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่านพระครูนิรุตเนี่ยว่าท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ยอดทนขนาดไหนเฝ้าดูแลรักษาป่าไม้เฝ้าดูแลรักษาลูกหลานเราเฝ้าดูแลความรู้สึกของประชาชนดูแลจนกระทั่งตัวเองตายเนี่ยนะเอาลูกเอาหลานพวกเราเนี่ยไปเรียนหนังสือไปส่งไปเสียเรียนไปด้วยตัวเองนะเนี่ยคือคุณดีคุณงามความดีงั้นถ้าพวกเราทั้งหลายนึกถึงคุณงามความดีของท่านแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ใจตกอย่าปล่อยให้เป็นวิญญาณของท่านเป็นกรรมทำให้เราต้องเศร้าหมองให้ใช้วิชาของพระพุทธเจ้าเป็นวิปัสสนากรรมฐานรู้สึกอย่างไรให้เอาสติไปจับความรู้สึกนั้นแล้วก็ผ่อนคลายลมหายใจเบาๆสบายๆนิ่งอยู่กับความรู้สึกนั้นจับลมหายใจเข้าจับลมหายใจออกพร้อมกับรู้ความรู้สึกเป็นวิปัสสนาเป็นการตัดกรรมใครตัดกรรมนี้ได้จิตใจจะปลอดโปร่งโล่งลืมด้วยซ้ำไปว่าเมื่อกี้เราทุกข์เรื่องอะไรอยู่มันจะโดนตัดไปเรียบร้อยนี่เรียกว่ามหากุศลใครที่ทำได้อย่างนี้แล้วสามารถแผ่เมตตาบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วรักใครห่วงใครก็ยกบุญให้วิญญาณเขาเสียขอขมากรรมเสียลูกหลานลูกเขยลูกสะใภ้สามีภรรยาพระสงฆ์องค์เนรที่เรารักที่เราเป็นห่วงหรือคนที่เราเกลียดเนี่ยเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนนายยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีอำนาจมีหน้าที่ทำให้เราเจริญก็ได้ทำให้เราเสื่อมก็ได้ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ในโลกนี้เนี่ยที่มีอำนาจทำให้เราสุขได้ทำให้เราทุกข์ได้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเมื่อเราระลึกนึกถึงบุคคลเช่นนี้ได้แล้วเนี่ยให้เราใช้วิชาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยใช้วิปัสสนากรรมฐานแล้วยกบุญให้วิญญาณเขาขอเข้ามากรรมกันอาตมาเล่าอีกเคสหนึ่งโยมผู้หญิงมาปฏิบัติธรรมมาอยู่กับอาตมาเนี่ยนะวัดอาตมาก็เป็นวัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้แหละมาร้องไห้เลยมาถึงร้องไห้กระฟุมกระฟายมาเลยนะโยมอายุ70กว่าแล้วบอกโยมเป็นอะไรร้องไห้เสียใจลูกเขยกำลังนั่งเล่นกับหลานลูกเขยไม่พอใจชักปืนมาจ่อหัวแม่ยายลูกสาวก็ตกใจไอ้หลานชายก็ตกใจแต่ยิงแม่ยายให้ได้พอห้ามทับเสร็จเรียบร้อยแกก็เก็บเสื้อผ้ามาหาอยู่กับอาตมาที่วัดอาตมาพอได้ข่าวอย่างนั้นปุ๊บก็ปเลาะไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจแกเริ่มดีขึ้นแล้วก็ให้แกนั่งเนี่ยนั่งเฉยๆนะ
แล้วก็ให้สังเกตความรู้สึกในหน้าอกตัวเองเนี่ยรู้สึกอย่างไรโยมแกนั่งอยู่ประมาณสัก10 นาทีแกบอกว่ามันเหมือนเข็มอะไปทิ่มที่หัวใจเนี่ยตรงโคนหัวใจเนี่ยตรงหน้าอกเนี่ยเหมือนเข็มไปทิ่มแป๊บแป๊บแป๊บอาตมาก็บอกเอาอย่างนั้นสังเกตดูสังเกตเข็มนั่นแหละที่มันทิ่มอยู่นั่นแหละสังเกตไว้นะเราสอนพองยุบอยู่แกทำพองยุบเป็นเราบอกในขณะที่รู้สึกว่าเข็มกำลังทิ่มเนี่ยให้สังเกตอาการพองอาการยุบไปด้วยแกนั่งไปโอ้โหโยมไม่นั่งไปสักนาทีกว่าน้ำตาไม่รู้ไหลมาจากไหนสะอึกสะอื้นเป็นบ้าบอคอแตกอาตมาก็ทำต่อไปอย่าเลิกนะอย่าเลิกทำต่อไปทำต่อไปหมดเวลาไปไม่ถึง10 นาทีน้ำตาแห้งแล้วแกบอกว่าหลวงพ่อไอ้ที่มันทิ่มแป๊บๆอยู่เนี่ยมันหายไปแล้วอ้าวแล้วไอ้ความเสียใจโยมที่เสียใจลูกเขยมาล่ะมันเป็นยังไงยังอยู่ไหมหายไปไหนหมดแล้วหายไปไหนหมดแล้วชั่ว10 นาทีเท่านั้นเองอะแล้วไปทรมานอยู่ได้เป็น2 เดือน3 เดือนกว่าจะหายเอาทำอย่างนี้คนเก่งๆไม่น่าจะเกิน2 นาทีหายทำอย่างนี้หลังจากนั้นก็พอหายดีแล้วอาตมาก็บอกว่าโยมยกบุญให้ลูกเขยจ้ะโอ้โหหลวงพ่อขอโทษนะไอ้เชี่ยเนี่ย มายกให้มันหรอกเบิร์นนะถ้าจะอยากสงสารลูกไหมเล่ารักลูกไหมรักหลานไหมโอ้โหหลานเนี่ยหอมกระเจียวเอาถ้ารักลูกรักหลานต้องยกบุญให้ลูกเขยแกก็ทำอย่างนี้เรื่อยไปหลังจากนั้นมาอีกสัก3 เดือนได้เข้าพรรษาอาตมาเดินมาจากกุฏิจะขึ้นศาลาการประเรียนมีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวแกลงมาจากรถฟอร์จูเนอร์สีขาวพอแกเดินมาเจออาตมาแกก็เอานิ้วโป้งแกนะชี้ไปที่รถแล้วก็ทำหน้าทำตาเราก็บอกอะไรหรือบอกลูกเขยมาส่งเดี๋ยวคิดดูอ่ะพอเราทำอย่างนั้นแล้วก็แผ่เมตตาไปขอขมากรรมลูกเขยมาสนับสนุนในการมาทำบุญมาปฏิบัติธรรมจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เวลาผ่านมาแล้ว10 กว่าปีแล้วยังมีเคสอีกมากมายนะที่อยากจะเล่าให้โยมฟังแต่วันนี้เนี่ยเอาพอเป็นสังเขปให้รู้ว่ามันมีวิธีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้หมดแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรที่พระพุทธเจ้าไม่สอนในโลกนี้ไม่มีปัญหาอะไรแก้ไม่ได้ไม่มีแก้ได้หมดพระพุทธเจ้าแก้ได้หมดทุกอย่างแก้กระทั่งการไม่เกิดยังได้เลยนับภาษาอะไรจะมาเรื่องอย่างอื่นจะแก้ไม่ได้วันนี้ก็ให้สารธรรมแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระสงฆ์องค์เนรพระคุณเจ้าทุกท่านทุกรูปนะครับเรารักท่านพระครูนิรุตกันทั้งนั้นนึกถึงก็มาใจหายแวบเราทำยังไงคุณแม่ชีจะทำยังไงจะทำให้ท่านมีบาปต่อเราหรือไม่ใช่เราต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำวิปัสสนากรรมฐานเลยตอนนี้ใครมีลูกเขยลูกสะใภ้รู้สึกว่าไม่พอใจไม่ชอบใจโยมทำเท่านี้แล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องว่าไม่ต้องบ่นใดๆทั้งสิ้นถ้าโยมตั้งใจทำจริงๆไม่เกิน15 วันอย่างไรก็แก้ไขหายได้วันนี้ก็เหมือนกันเรานั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยเพราะเรานึกถึงท่านพระครูผู้ที่ล่วงลับเนี่ยเราก็ทำเท่านี้ดึงลมหายใจเข้าเลยใครทำพองยุบก็เอาพองยุบใครทำพุทโธก็เอาพุทโธใครทำสัมมาอรหังใครทำนัมมะพัทธะอย่างไรก็แล้วแต่เอาฐานของเรานั่นแหละแล้วก็ทำอย่างนี้จนกระทั่งรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือลืมไปเลยว่าเมื่อกี้เรานึกอะไรอยู่ความรู้สึกเราเป็นอย่างไรเนี่ยมันโดนตัดกรรมไปแล้วแล้วก็ยกบุญให้จิตวิญญาณของท่านพระครูกันยกไปขอเข้ามากรรมท่านนะยกบุญให้ท่านแล้วก็ให้ท่านไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีท่านไปดีแล้วแหละเพราะท่านสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะ
ไอ้เรื่องไปตกนรกหมกไหมเป็นไปไม่ได้แต่ว่ากรรมเก่าที่ทำให้เราต้องมาเสียชีวิตด้วยอาการลักษณะต่างๆมันไม่เหมือนกัน พวกเรานั่งอยู่ในทุกนี้ไม่มีใครที่จะตายเหมือนกันทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ตายด้วยเหตุอะไรตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ทั้งนั้นนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราขอให้ได้สารธรรมกันไปขอให้เอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเอาไปใช้ทั้งท่านอาจารย์พระครูท่านครูนิรุตเอาไปใช้ทั้งพ่อแม่เราเอาไปทั้งลูกเราหลานเราเหลนเราลูกเขยลูกสะใภ้วันนี้ก็ให้สารธรรมคุมหมดเลยคุมไปหมดแล้วก็สามารถใช้ได้จริงตามหลักคำสั่งสอนของพระศาสนาของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้มีสติได้มีจิตมีสมาธิอยู่ได้อย่างมีความสุขอยู่ได้อย่างอาถรรพ์ไม่ต้องเป็นทาสของอารมณ์ตัวเองตามหลักคำสอนแล้วก็แผ่เมตตาไปให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณท่านพระครูนิรุตด้วยก็จะเกิดเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยวันนี้อาตมาภาพต้องขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระสงฆ์องค์เนนที่ได้เดินทางตากความร้อนอดตะหลับขับตะนอนกันมาเนี่ยก็เพื่อจะมาระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่านพระครูถ้าพวกเรามาเฉยๆแล้วไม่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็น่าเสียดายเวลานี่ต้องขอบคุณท่านวิทยากรที่นิมนต์อาตมาตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะพูดอะไรเพราะนี่เมืองนักพูดทั้งนั้นเลยอาตมาก็ไม่ใช่นักพูดนักเทศอะไรหรอกแต่ว่าอาศัยออกจากใจที่รักน้องชายคนนี้แล้วก็เห็นญาติโยมมาเห็นพระมากันมากเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีบุญกุศลใดที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยก็ขออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดนี้ให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านพระครูนิรุตขอดวงจิตดวงวิญญาณของท่านตลอดจนถึงจิตวิญญาณทุกดวงที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอจงอนุโมทนารับบุญด้วยเถิดแล้วขอบุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระภิกษุสามเณรที่ได้เดินทางเสียสละเวลากันมาในวันนี้เนี่ยขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ญาติโยมขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีทรัพย์สินเงินทองเหลือใช้เหลือเก็บเหลือไว้สร้างบุญสร้างบารมีจนเข้าถึงพระนิพพานด้วยกันทุกท่านเถิดสาธุกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรสุตตสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีก็กราบขอบพระคุณด้วยความเมตตาด้วยความเคารพครับผมที่ได้เมตตาได้ปรารภธรรมเนื่องในการจากไปธรรมสังเวชให้กับหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งซึ่งพระอาจารย์ท่านถือว่าเป็นประธานสงฆ์ของวัดป่าจริยธรรมด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ของอาตมาด้วยเป็นเพื่อนสาธมิกของพระอาจารย์นิรุตเป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้ก็ขอกราบพระราชนานิมนต์พระอาจารย์มหาลำพันธ์ปุญญามโนเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่เจ้าวาดวัดปู่จวงขึ้นปรารภธรรมเป็นการไว้อาลัยแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนะครับขออาจารย์ได้ปรารภให้ธรรมะกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิกนะครับก็ขอกราบพระราชนานิมนต์ด้วยความเคารพครับผมขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสพระเทรานุเถระทุกรูปแล้วก็ขอญาติโยมสาธุชนทุกท่านมีความสุขความเจริญในวันนี้
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาปรารภธรรมเล็กน้อยนะก็คือมีเวลาในช่วงก่อน2 ทุ่มนะก็จะมีเวลาประมาณ15 นาที ปกติเวลาพูดก็จะพูดเป็นชั่วโมงนะแต่ว่าวันนี้มีครูบาอาจารย์มีพระนักเทศน์ระดับแนวหน้าทั้งนั้นเลยนะก็ได้คุยกับทางวิทยากรว่าขออยู่เบื้องหลังก็แล้วกันแต่ว่าในช่วงนี้พอมีเวลาเล็กน้อยวิทยากรก็เลยนิมนต์ให้มาปรารภสักนิดหน่อยก็จะพูดถึงพระครูจริยสารธรรมที่ได้รู้จักกันมาประโยคแรกที่ท่านมักจะพูดประจำก็คือไม่มีใครคบผมได้เกิน5 ปีพระอาจารย์เป็นรูปแรกที่คบผมได้เกิน5 ปีอันนี้คือเบื้องต้นที่ตั้งแต่รู้จักกันมาว่าท่านมีนิสัยที่ไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นอันนี้คือความแตกต่างในการเป็นพระของท่านท่านจะมีนิสัยที่เป็นคนพูดตรงๆจะไม่ค่อยอ้อมค้อมแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวที่ได้รู้จักกันมาในปีประมาณ 2-3 ปีที่ได้รู้จักกันก็ได้มีการสัญญาใจกันโดยในช่วงนั้นมีพระอาจารย์มหาวิชัยรูปหนึ่งมีอาตมารูปหนึ่งแล้วก็พระครูจริยสารธรรมซึ่งตอนนั้นก็เป็นพระอาจารย์ดิรุตนี่แหละได้ทำกติกาสัญญาใจต่อกันจับมือกันที่ไร่ป่าแดนธรรมที่อุทัยธานีว่าเราพูดเป็นภาษาบาลีว่าอุรังทัตตวาบวชถวายอกบวชถวายอกในพระพุทธศาสนาเมื่อมีงานอะไรเกิดขึ้นเราจะไปช่วยกันแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่างเราก็จะไม่ว่ากันแต่ถ้าก็รู้ข่าวสามารถที่จะไปช่วยกันได้ก็จะไปช่วยกันสาระสำคัญในการสัญญาใจต่อกันก็คือบวชถวายอกในพระพุทธศาสนาตอนนี้ท่านถวายอกไปแล้วท่านมรณภาพไปแล้วท่านได้ทำตามสัญญาที่ได้ให้กันไว้เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นอาตมาพรรษา10 กว่าพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมท่านน่าจะพรรษา6 หรือพรรษา7พระอาจารย์มหาวิชัยก็น่าจะพรรษาสัก4 หรือ 5ที่ได้จับมือกันอย่างลูกผู้ชายว่าเราถวายชีวิตแก่พระรัตนตรัยแก่พระพุทธศาสนาบวชถวายอกตอนนี้ท่านก็ได้ทำตามกติกาแล้วส่วนสิ่งที่ท่านได้ทำไว้ได้สร้างไว้อาตมาเชื่อแน่ว่าโบสถ์ที่ท่านตั้งใจคือมหาอุโบสถที่ท่านทำไว้เนี่ยจะต้องสำเร็จมีความมั่นใจอย่างนั้นแต่หลายคนมาถามว่ามีใครที่จะมาแทนพระอาจารย์นิรุตมีใครจะมาแทนได้ไหมอาตมาพูดตอบทันทีว่าไม่มีใครที่จะมาแทนท่านได้ในใจลึกๆของอาตมาที่ตรงนี้เป็นที่ที่ท่านต้องสร้างบารมีต้องบำเพ็ญบารมีตั้งแต่ที่ท่านกลับมาอยู่ตรงนี้
ในช่วงที่วัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อตรงนี้ไม่มีพระตอนนั้นท่านไปเรียนอภิธรรมที่โคราชก็รู้จักกันตั้งแต่ที่ก่อนหน้านั้นแล้วท่านก็ไปเรียนบาลีแล้วก็ไปเรียนอภิธรรมท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าที่วัดผาหม้อเนี่ยวัดป่าจริยธรรมท่านเคยมาอยู่เคยมาจำพรรษามาปฏิบัติอยู่ที่นี่ตั้งแต่พรรษาสองถ้าจำไม่ผิดพรรษาสองพรรษาสามท่านมาอยู่พรรษาหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีพระอยู่อาตมาก็เลยถือโอกาสมาดูตอนนั้นมาดูสถานที่วัดป่าจริยธรรมพื้นที่เยอะก็จริงแต่ว่ามันเป็นป่าแห้งป่าแล้งป่าเต็งป่ารังมีเสนาสนะกุฏิพังไม่กี่หลังศาลาเก่าๆห้องน้ำพังอยู่ไม่กี่ห้องอาตมาเห็นแล้วก็มองไม่รู้สึกชื่นใจตรงไหนเลยว่าถ้ามาอยู่แล้วจะมาพัฒนายังไงจะมาทำอย่างไรก็เลยเพียงแค่มาดูแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรจนกระทั่งเมื่อเดินธุดงค์ด้วยกันตอนนั้นตั้งใจจะเดินไปที่ประเทศอินเดียแต่ว่าด้วยเหตุบางประการที่ทำให้ไม่สามารถที่จะไปร่วมกับคณะได้ก็เลยตัดสินใจแยกทางเดินกันจากอุตรดิตถ์เดินมาที่จังหวัดเลยมาด้วยกัน2 รูปเมื่อมาถึงจังหวัดเลยเนี่ยพระอาจารย์นิรุตท่านก็ได้รับแจ้งจากทางนี้ว่าตอนนี้ไม่มีพระอยู่จริงๆนิมนต์ท่านมาอยู่ท่านก็เลยปรึกษาว่าผมจะไปอยู่ดีไหมก็บอกว่าก็แล้วแต่ท่านก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่อาตมาก็มาดูที่ท่านมาอยู่เนี่ยมาตอนนั้นก็มีเรื่องที่จะต้องประชุมต้องพูดคุยกันอาตมาเห็นโยมที่นี่อาตมาพูดกับพระอาจารย์นิรุตว่าท่านจะอยู่กับเขาได้เหรอดูการพูดการจาของชาวบ้านรู้สึกว่ามันน่าจะลำบากมากเลยนะท่านก็บอกว่าอยู่ได้ท่านก็รับว่าอยู่ได้จากวันนั้นมาจนถึงปีนี้ที่ท่านมรณภาพท่านพัฒนาวัดจากสถานีวิทยุที่ท่านรับเครื่องเก่าของอาจารย์ดร.นวพงศ์ที่โละสถานีที่ชัยนาทเนี่ยท่านเอาเครื่องมาแล้วก็ทดลองใช้เสาไม้ไผ่ทำเป็นเสาอากาศทดลองออกอากาศก็มีทิศโชคนี่แหละที่เป็นคู่บารมีสร้างงานเผยแผ่กันมาตั้งแต่ต้นทำสถานีวิทยุแล้วก็พัฒนาเสนาสนะพัฒนาสิ่งก่อสร้างต่างๆจนกระทั่งทำให้เป็นวัดถูกต้องสมบูรณ์จนกระทั่งท่านมีความริเริ่มที่จะสร้างมหาอุโบสถหลายคนก็บอกว่าท่านคิดโปรเจกต์ใหญ่มากจะสำเร็จหรือเปล่าล่าสุดที่ได้คุยกันก็ถามว่าท่านมีความท้อแท้ไหมท่านก็บอกว่าไม่ท้อแท้แต่ว่ารู้สึกเหนื่อยแล้วจากที่ทำงานมาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วเพราะไม่มีเจ้าภาพใหญ่ที่จะมาทุ่มทุนในการก่อสร้างให้ตั้งแต่สร้างวัดมา
มีคนคนเดียวที่ถวายเป็นล้าน ก็คือแม่ประนอมใจดีเนี่ยที่วันนี้ก็มามีคนคนเดียวที่ถวายเงินเป็นหลักล้านนอกนั้นก็ชาวบ้านธรรมดาที่ทำบุญกัน10 บาท20 บาท100 บาท500 บาทท่านไม่ท้อแต่ว่าท่านบอกว่ารู้สึกเหนื่อยแล้วแสดงว่าชาตินี้ท่านทำได้แค่นี้ชาติหน้าท่านต้องมาต่ออีกถ้าโบสถ์นี้ไม่เสร็จท่านจะต้องมาสร้างต่ออีกเพราะว่าสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวหรือว่าสร้างเสร็จใน10 ปี20 ปีอาจจะเป็น10 ชาติก็ได้มหาอุโบสถนี้อาจจะสร้าง10 ชาติของท่านก็ได้แต่ว่าในการสร้างแต่ละชาติหรือว่าแต่ละขณะแต่ละครั้งที่ท่านได้ทำเนี่ยชาตินี้ท่านก็ทำเต็มที่ของท่านแล้วด้วยบุญบารมีที่ท่านได้ทำมาเนี่ยวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะเห็นผลว่าคนเราเมื่อทำอะไรลงไปแล้วมีใจเด็ดเดี่ยวในการที่จะกระทำเนี่ยมันจะปรากฏผลที่เห็นเป็นรูปธรรมก็ตอนตายนี่แหละตอนที่ยังมีชีวิตอยู่บางทีก็ไม่อยากจะมองหน้ากันเลยก็มีเป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็มีแต่พอท่านตายพากันหลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศเลยฉะนั้นความตายก็ไม่ได้น่ากลัวนะไม่รู้ว่างานศพของอาตมาจะมีคนมาเยอะอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีของท่านที่ท่านได้สร้างตอนที่มีชีวิตอยู่ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นญาติโยมคณะกรรมการที่ดูแลอุปถัมภ์วัดป่าจริยธรรมกันมาก็อย่าพึ่งท้อแท้ใจว่าขาดเสาหลักไปแล้วขาดผู้นำไปแล้ววัดป่าจริยธรรมจะอยู่อย่างไรมหาอุโบสถนี้จะเดินหน้าต่ออย่างไรอย่าพึ่งท้อแท้บุญที่ท่านทำไว้มันสำเร็จประโยชน์แล้วในปัจจุบันนี้ส่วนอนาคตมันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรมันก็อยู่ที่เหตุปัจจัยที่จะอำนวยผลฉะนั้นวันนี้ที่ได้มาปรารภธรรมเล็กๆน้อยๆก็คิดว่าน่าจะพอเป็นสาระเป็นประโยชน์เป็นกำลังใจให้กับญาติโยมสาธุชนบ้างสักเล็กน้อยในช่วงนี้ก็ขอยุติการปรารภธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณความดีที่ทุกท่านได้สะสมอบรมกันมาดีแล้วจงเป็นพลวะปัจจัยให้พระครูจริยสารธรรมได้อนุโมทนาในคุณงามความดีอันนี้แล้วก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินสาธุกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์มหารำพันธ์ปุญญามโนเจ้าวาดวัดภูจวงเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่ก็ขอกราบพระคุณขอบพระคุณด้วยความเคารพครับผมต่อไปก็จะได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทพระอาจารย์สมยศอาจารโลประธานสงฆ์วัดป่าดงเย็นก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมาแล้วก็พระอาจารย์ในรุ่นก็มีความคุ้นเคยกับพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ได้เมตตาเดินทางมาเพื่อจะให้กำลังใจบรรดาพระลูกพระหลานเพื่อนสัตมิกญาติโยมก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์เป็นองค์แสดงธรรมรูปต่อไปก็ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับผมนิมนต์ไปส่งครูบาอาจารย์ท่านได้เดินทางมาไกลมาด้วยความเมตตาก็ซาบซึ้งนะครูบาอาจารย์อาจารย์มหาลำพันธ์พูดถึงตอนจับมือกันอาตมาก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นพระอาจารย์นิรุตท่านได้ทำตามสัญญาแล้ว
นะเหลือแต่พระอาจารย์กับพระอาจารย์มหาลำพันธ์นะฮะตอนนี้ก็พร้อมเป็นส่วนมากก็ขอกราบรัตนานิมนต์ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพครับผมขอโอกาสพระเถระแล้วก็มาเจริญพรญาติโยมมาก็ไม่ใช่พระนักเทศอะไรเท่าไหร่นะหรือความคุ้นเคยอาจารย์นิรุตนะแล้วมหาก็คุ้นเคยธรรมนพันธ์ก็คุ้นเคยกันเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานแล้วเพิ่งเจอเมื่อกี้ยังไม่ได้ทักเลยก็แสดงออกนะอะไรมาไหมถือว่าเป็นการแสดงออกบ่งบอกถึงความรู้สึกความรักนะความรักความสามัคคีความดีร่วมกันโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่ของหาง่ายซื้อง่ายนั่นมันยากนะจะศรัทธาสร้างวัดในขนาดนี้จะอยู่นานในขนาดนี้จะไปไม่จากไม่ลาอย่างว่านะไวไปไวนะเราทั้งหลายก็มาแสดงบอกว่าเราเนี่ยคิดถึงและเคารพมาให้ความนับถือแม้ท่านจะจากพวกเราไปแล้วเราก็ยังถือว่ายังมาฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นการส่งศิลาสุดท้ายของท่านที่จะจากพวกเราไปโดยที่ไม่หวั่นกลับมาแต่ว่าหลักธรรมคำสอนนะที่ท่านสอนพวกเราไว้นะจะเป็นสิ่งบ่งบอกของพวกเราทั้งหลายให้มีความรู้ความเข้าใจบางทีตอนท่านยังอยู่ก็ยังไม่เข้าใจนะว่าตายคืออะไรนะพอท่านตายไปแล้วได้เข้าใจเว้ยของจริงแล้วเพราะว่าเรื่องคำสอนเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านสอนเราจะรู้นะเราต้องสอนเราให้รู้นะไม่มีคำว่าวันเดือนปีนะวันไหนไม่รู้เดือนไหนปีไหนไม่รู้ถ้ายังไม่ตายก็เอาให้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกตัวติรึกได้ตลอดเวลาพอถึงเวลาสุดท้ายก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะไปเหมือนท่านหรือเปล่าจะมีโอกาสบอกลาไหมคำว่าชีวิตคู่ชีวิตลูกหลานเนี่ยคือสามีปัญญาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้บอกลาเหมือนกันนะตรงนั้นน่ะมันจะฝังใจเรานะแต่อาจารย์เชื่อว่าอาจารย์รู้ท่านเป็นพระท่านต้องรู้จักเรื่องละกิเลสอยู่แล้วล่ะท่านก็บวชมาไม่ใช่น้อยนะเกือบ30 ปี29มัน3ถ้าจำไม่ผิดนะท่านก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ตลอดต่อมาก็40 กว่านี่ก็ไม่เคยลืมสักวันใช่ไหมทุกวันเนี่ยไม่รู้ว่าลืมตรงไหนนะลืมก็ลืมไปแต่เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยไม่นานเราเดี๋ยวก็ตายนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันวันนี้กลับไปจะเหมือนท่านหรือเปล่าใช่ไหมก็ไม่อยากย้ำเตือนในเรื่องของชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี่ยจะอยู่แบบไหนอยู่อย่างไรให้เรามีความสุขอย่างน้อยก็บางทีก็ดูสภาพพวกเราบางคนก็60 70 80แล้วต่อมาก็60 กว่าแล้วใกล้70แล้วจะไปอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินไงสุดท้ายก็ต้องจากกันไปตายแบบไหนคือว่าตายนะหลวงตาท่านบอกจะไปคิดว่าตายดีไม่ดีอย่าไปคิดนะคำว่าตายเนี่ยมันไม่ต้องคิดนอนตายมันดีลองไปนอนดูแล้วกันนอนไม่หลับไปแล้วเป็นอย่างนั้นแหละไอ้ไม่รู้ยังดีนะถ้ารู้มะเร็งเนี่ยโหยิ่งแล้วเลยใช่ไหมหาหมอหายาหาพระให้วันหมดนะใช่ไหมกลัวตายเนาะไอ้กลัวตายแล้วมันไม่ตายก็น่ากลัวนะไอ้กลัวตายแล้วต้องตายก็ไม่จะไปกลัวทำไมใช่ไหมมันก็ต้องกลัวทุกคนมนุษย์สัตว์ธรรมดาแต่ถ้าเราฝึกทุกวันฝึกทุกวันให้คิดถึงความตายเนี่ยนะโดยเฉพาะพระในเราเนี่ยโอ้โหไม่ได้หรอกพระเจ้าสอนไว้เลยห้ามลืมท่านไม่ลืมเราก็ลืมเหมือนกันแต่ว่าลืมน้อยๆหน่อยลืมความตายเนาะแต่ทำยังไงไม่ให้ไม่ลืมถ้าไม่ลืมความตายชีวิตเรานี่อยู่ได้สบายนะไม่ใช่ปัญหาเรื่องของชีวิตที่เหลืออยู่ว่ามันจะทุกอะไรลำบากอะไรมันยากอะไรที่มันทุกข์มันยากลำบากเพราะเราไม่เข้าใจเนี่ยว่าความตายมันคือชีวิตเราทุกคนอยู่หากินหาใช้อยู่ไปไม่ใช่โลภมากเกินไปรักไปกดไปหลงอะไรโลกใบนี้ใช่ไหมถึงจะครองคู่ครองเรือนก็เหมือนกันแล้วใช่ไหมล่ะเราไม่ได้อยู่เหมือนท่านหรอกนะตายคงไม่เหมือนมั้งไม่รู้อันนี้นะแต่สิ่งที่เหมือนกันคือว่าแก่เจ็บตายไงแก่เจ็บตาย
แล้วไม่มีใครรอดอ่ะไม่มีใครรอดไม่มีทางรอดนะทั้งทางรอดทางเดียวคือใจเราเนี่ยให้มันรู้ตื่นเบิกบานรู้ว่าต้องตายก็ต้องเบิกบานอ่ะไม่รู้ละเหมือนตมาก็หมอบอกเป็นมะเร็งใช่ไหมบอกว่าดีเป็นมะเร็ง3 รอบเราก็ยังไม่ตายทุกทีนะเห็นไหมเราไม่เป็นก็ได้อ่ะไม่รู้อ่ะถ้าเป็นอะไรเป็นทุกข์หมดอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราปรารถนาใช่ไหมปรารถนาอะไรก็อยากร่ำรวยสวยงามมีเด่นเก่งดังไม่รู้อ่ะเรารู้แต่มันได้สักเท่าไหร่ยิ่งอายุมากยิ่งไม่ได้นะยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยที่เราอยากได้จะเป็นเจ้าเป็นนายถึงเวลาก็เกษียณอายุเป็นยังไงไปทะเลาะกันเองนะผัวเมียเนี่ยเอาวันตายเลยนะดูดิเป็นคนเก่งคนดังก็ด้วยนะเนี่ยประวัติคนตายเนี่ยเรามาเล่าให้ฟังแล้วเราทั้งหลายก็เอาท่านเนี่ยเป็นอนุสติเป็นการเทศที่ไม่รู้จบคำว่าตายเนี่ยนะเห็นว่าเป็นการแสดงธรรมครั้งสุดท้ายเนี่ยพวกนี้ก็จะทำพิธีพระราชทานเพลิงอย่างเรานั่นแหละเนี่ยก็ดูเอานะแล้วท่านเองก็เคยไปงานอย่างนี้มาหลายงานแล้วนะใช่ไหมแต่มาก็ไม่นับเราไปงานครูบาอาจารย์ไปงานญาติงานโยมเนี่ยตั้งแต่จำฟาร์มได้บวชมาทุกวันนี้ก็ยังนับไม่ได้ว่าไปมากี่งานแล้วคนตายใช่ไหมแล้วสักวันหนึ่งแล้วก็ต้องตายเหมือนเขาเนี่ยเนื้อที่นั่งเนี่ยตายหมดอ่ะนะทำไงจะไม่วุ่นวายให้สงบสบายไว้ลมหายใจเรามีพุทโธเรามีติปิโสมีพิจารณากายความตายทำไปทุกๆวันเดี๋ยวมันจะดีไม่จะไปอ้างว่ามันอะไรอ่ะไม่ว่างหรือธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดีสังคมไม่ดีอะไรไม่เกี่ยวเราดีอย่างเดียวอะทุกอย่างดีหมดอะแล้วในโลกใบนี้มันจะไปเอาเรื่องไม่ดีมาเป็นความคิดให้เกิดความทุกข์ดินะคิดดีๆมันก็ได้นะจะไปคิดเรื่องไม่ดีนะแล้วชีวิตเราที่อยู่ที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามากนะไม่ใช่มากน้อยมันก็ไม่น้อยมันก็เท่านี้แหละทำให้ใจเรามันมีความรู้สึกที่มันไม่ดีน้อยๆอะเอารู้สึกดีมากๆถึงขนาดนั้นมันก็ยังไม่ได้นะลองคิดดีสักวันหนึ่งดิเป็นยังไงนาทีนึงก็ได้เอาคิดชั่วสักวันเป็นยังไงนี่เทียบกันดูเอาว่าเป็นยังไงมันจะให้อะไรกับเราอ่ะจะคิดดีกับไม่ดีอ่ะใช่ไหมก็คิดดีดิคิดดีมันก็ดีไงถึงขนาดที่ก็ระวังให้ดีนะกัดเจ็บลึกนานซะด้วยนะหลวงปู่ท่านบอกอ่ะใช่ไหมเราเวลาที่เหลืออยู่ก็อย่างอย่าประมาทไอ้ความประมาทนี่มันเหมือนคนตายเนาะขนาดเราไม่ประมาทนะมันไม่ได้ขับรถเองแท้ใช่ไหมแต่มาก็คิดเหมือนกันนะเนี่ยอาจารย์ก็นั่งรถตู้มา5 คันแล้วเนี่ยใช่ไหมถวายไป2 คันขายไปคันใช่ไหมวันนี้เหลืออีก2 คันยังไม่เคยนั่งหน้าสักทีเลยนะก็อันนี้พูดให้ฟังไม่ได้ไปอะไรนะไม่ได้ไปอะไรหรอกเจอเยอะเจอบ่อยรู้มาเยอะไอ้ตรงนั่งหน้าเนี่ยนะแต่นี่พูดให้ฟังคือไม่ได้ว่าโยมแล้วกับพระนี่แหละชอบนั่งหน้าท่านก็พูดเองอะนะก็มาหาเล่าให้ฟังอะท่านก็บอกมาหาจะไม่นั่งหน้ารถนะมันอันตรายอะท่านอาจจะลืมหรือกรรมมันเปิดหรือว่าท่านต้องเป็นอย่างนี้นะจะว่าไปไม่ใช่ท่านไม่รู้นะท่านก็เคยพูดกับมหาเหมือนกันสุดท้ายก็เป็นแบบนี้แหละจะไปโทษเรื่องอะไรอ่ะไปโทษเรื่องความประมาทเราก็ไม่ได้ขับจะพูดถึงกรรมก็กรรมมันก็ฝึกฝืนได้ใช่ไหมคือมันแล้วไปแล้วอ่ะมันแล้วไปแล้วก็แล้วไปท่านก็ไม่ได้มาอะไรหรอกตายไปแล้วเนาะแต่พวกเราเนี่ยไงหลบได้หลบหลีกได้หลีกระวังได้ระวังแผ่เมตตาไว้สวดมนต์ไปไหนมาไหนแผ่เมตตาเขาไว้ไม่คิดมากไม่ได้กลัวตายแต่มันทำได้อ่ะมันระวังป้องกันได้แต่มาไม่เคยนะไม่ได้พูดนี่ไม่ได้พวกนี้อาจจะโดนก็ได้นะกลับไปเนี่ยอาจจะโดนก็ได้ก็อย่าลืมนะไปงานวัดตมาด้วยก็ตมาเป็นอะไรตายก็นะบอกเราทุกคนนะไปร่วมหน่อยพอดีบอกว่าอาจารย์ยศไปจังหวัดเลยมาเนี่ยกลับมาโค้มเลยนะเนี่ยนั่งหน้าเลยโดนแล้วแต่ไม่มีทางแล้วโชเฟอร์มันไปซ้ายแต่ก็ไปซ้ายเพราะนั่งหลังมันอ่ะไปขวาก็ไปขวายังไงมึงก็ไม่รอดอ่ะไปด้วยกันนะถ้าตรงๆกันนะถ้าลงน้ำนี่ก็ไม่รู้จมูกใครจมูกมันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันคือเป็นเรื่องธรรมดาอย่าคิดว่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนอนก็ตายได้ไปดูเนี่ยเด็กวันนี้อายุน้อยกว่าท่านก็มีมากกว่าท่านก็มีพอๆกับท่านก็มีทุกวันเลยอ่ะแต่ยังดีนะเรายังอยู่อ่ะเรายังไม่ตายก็อย่าวุ่นวายนะเอาลมหายใจเราพุทโธไว้แล้วไม่ต้องไปเครียดกับพุทโธโอ้ยงานเงินทุกวันมันน่าเครียดจะตายใช่ไหมเราอยู่พุทโธเครียดนี่ก็ไม่ใช่แล้วผิดแล้วคิดแค่พุทโธมันไม่ใช่ลำบากนะไปคิดงานคิดเงินเรื่องห่วงลูกผัวเมียงานโอ้โหอันนี้เรากระโหลกมันจะเล่านะแต่อย่างว่าพวกเรามันชินไงมันความเคยชินที่เราคิดว่าเราจะไม่จากผัวจากเมียจากลูกจากงานเงินเนี่ยมันชินก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนมันทำไม่ได้จริงๆไม่ใช่เนี่ยพุทโธเนี่ยมันง่ายจะตายแต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะไม่ใช่รู้เหมือนกันก็พุทโธไปงั้นอ่ะทั้งหลับทั้งตื่นง่วงมั่งอดนอนอะไรก็ว่าไปเรื่อยแหละถึงไม่เคยจะดีกันเนี่ยผ่าท้องมา2 รอบแล้วไม่รู้จักอะไรว่ามันมากน้อยขนาดไม่รู้จักนะแถบเนี้ยผ่ามา5แล้วเนี่ย
ข้างล่าง3ข้างบน2เผลอๆยังไม่รู้อีกนะจะเอาอีกนะบางทีก็ยังไม่รู้อีกนะยังจะคิดว่าเราแน่กับมันปีกอะจริงๆไม่ใช่คำว่าสังขารก็สังขารนอกสังขารในใช่ไหมไอ้ข้างนอกมันแก้ไขมันร้อนหนาวหิวเจ็บปวดไม่สบายก็ว่าไปตามสภาพของมันไปบำรุงดูแลรักษาไปแต่สังขารในอย่าไปเชื่อมันเยอะความคิดใช่ไหมเราไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้ห้ามคิดคิดไปไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเอาดีเอาไงก็ได้จะดีก็ดีไม่ดีก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจขนาดนั้นแต่ก่อนที่สนใจนะสมัยหนุ่มๆนี่สนใจมากเลยเรื่องความคิดเนี่ยมันเหมือนเป็นชีวิตเรานะมันสนใจมากเลย แต่พอเวลาเราเนี่ยบวชนานเนาะก็นานพอสมควรไม่มากยังไม่ตายยังไงท่านก็บวชตายอาจารย์ก็ยังบวชไม่ตายนะยังไม่แน่ใจเหมือนกันพอไปมาเรานี่มันโง่เนี่ยนะมันไม่ได้ฉลาดเลยเนี่ยมันบวชนานไม่ใช่ว่าฉลาดนะบางทีหาอะไรก็ไม่รู้นะเห็นไหมล่ะหาอะไรก็ไม่รู้นะหาของไม่มีว่ามีอะไรไอ้ของไม่มีมันมีเนี่ยก็หาไม่เจอนะเดินโยกก็หาไม่เจอนั่งสมาธิไม่เจอเราว่าเจอไหมเราว่าเจอไหมเอากันเนี่ยเราว่าเจอไหมเราไปนั่งคืนนี้ดูเจอไหมนะนี่หาไม่เจอหรอกไอ้ความจริงเนี่ยมันไม่ได้มากขนาดนั้นนะไม่ต้องคิดอะไรก็ได้ความจริงอะแต่ไม่ต้องคิดเพราะอะไรก็คิดเป็นอย่างนี้แหละคือความไม่รู้นะไม่รอบรู้ไม่รู้รอบเหมือนหลวงปู่ท่านว่าแล้วถ้ารู้จริงๆแล้วโหไม่ใครไม่อยากจะมาเกิดเกิดมาแล้วรูปหน้าทุกวันแปรงฟันทุกวันนอนทุกวันขับถ่ายทุกวันเนี่ยวุ่นวายทุกวันมันจะสุขตรงไหนก็ไม่รู้นะไอ้คิดนิดเดียวคิดทั้งวันทั้งคืนดูดิไม่ใช่ทุกข์นะทุกข์ก็ผิดอีกอะถ้าว่ามันสุขก็ผิดอีกอะทางธรรมทางโลกมันก็อย่างนี้แหละก็ต้องคิดอยู่กันไปผัวเมียงานเงินทางพระเนจรโยมกุศลชาติที่มันต้องเป็นไปอย่างนี้แหละแต่ถ้าเอาเป็นธรรมจริงเนี่ยสภาวะธรรมมันมีสภาวะเดียวมันมีอะไรมันน่าจะอยู่สักวันสักเดือนสักปีไม่มีหรอกจริงๆอะนะแต่เราไม่รู้ดิมันก็เป็นอย่างนั้นดิอามานี่พูดแบบไม่ต้องคิดเยอะงูไม่อยากเกิดแล้วให้แผ่นดินเป็นทองคำไม่อยากเกิดไม่ได้แกล้งพูดนะมันเอาไปไม่ได้ดิเอาไปได้ก็อยากจะเกิดเหมือนกันแหละหรือมันไม่ตายก็ไม่อยากตายเหมือนกันใช่ไหมนี่มันตายก็เลยไปทำยังไงไม่อยากตายก็ต้องตายก็ไม่ไปยอมรับมันไปซะคือไม่อยากเกิดเพราะอะไรก็เกิดมันก็เป็นเหมือนกันหมดไม่ใช่คนเกิดวันนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเมื่อ1,000 ปี100 ปีที่แล้วจะเป็นยังไงล่ะอีก100 ปี1,000 ปีนั้นก็เป็นอย่างนี้มันจะเจริญใครว่าเจริญใครว่าเสื่อมไปพูดเองว่าเจริญจึงเสื่อมตัวเองต่างหากเกิดมาว่าเจริญว่าเสื่อมจริงในโลกใบนี้ไม่ได้ปัญหาเรื่องนี้เลยอยู่ที่จิตเราทุกคนนะให้มันสงบเย็นเบาสบายไว้แล้วก็ให้มันสะอาดนะเราดูเขาสะอาดไหมคำว่าสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเนี่ยมันเป็นคำที่เราน่าจะเข้าถึงได้นะรูปคำจับต้องได้ก็เราไงไม่ใช่ใครไงในโลกนี้อะไรไม่สะอาดเท่าใจไปล้างไปทุกวันใจเนี่ยถ้าเกิดเราทำละมันได้นะมันสะอาดแน่นอนมันไม่ใช่ถ้วยโถโอชามกระมังหม้อมาไหนล้างทุกวันก็ต้องใช้ทุกวันใจก็ใช้ทุกวันมันสกปรกยิ่งกว่านั้นอีกคิดฆ่าคิดอยากได้โกรธเกลียดพยาบาทลบกดหลงไงใช่ไหมหดหู่ท้อแท้เบื่อหน่ายเครียดเซ็งเนี่ยสภาวะจิตแบบนี้เป็นสภาวะจิตที่มันสกปรกยิ่งกว่าหม้อไหเนี่ยไอ้นั่นมันล้างก็จบแล้วอยู่เฉยๆนะจิตเนี่ยโหพุทโธเอามาอยู่ธัมโมสังโฆก็มาอยู่อิติปิโสก็มาอยู่คิดถึงความตายก็ยังไม่อยู่นะเนี่ยรู้หมดที่มันนั่งแต่แล้วพวกเราไม่ใช่มาวันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเราไม่ใช่มานั่งความเป็นครั้งแรกก็ไม่ใช่นั่งเป็นครั้งแรกด้วยทุกกันที่จะมาเทศวันนี้30นะมหาบอกอาจารย์ขอลดครึ่งชั่วโมงโอ้โห10 นาทีนี่ก็ดูแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยเพิ่งได้14 นาทีใช่ไหมจับเวลาไว้แล้วเนี่ยเพราะว่าแล้วแต่เขาสั่งมาเจ้าปกติก็ไม่เกินชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่มันได้สำหรับคนฟังคนพูดเนี่ยทุกองค์เนี่ยหลวงปู่พ่อครูอาจารย์พูดตรงนั้นแหละแต่พวกเราฟังให้มันได้มันไม่ใช่ได้ที่บ้านได้ตรงนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็กลับไปด้วยจะทิ้งไว้ตรงนี้นะตัวใหญ่อยู่วัดเนี่ยมันอย่างเงี้ยเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยขาวสะอาดพูดดียิ้มแย้มแจ่มใสพอกลับบ้านประดาตั้งแต่ลงรถเลยใช่ไหมเราจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ที่พูดนี่ไม่ได้ว่านะอย่าไปทำอย่างนั้นไม่ดีปากแล้วนี่มันมีบุญนะดูหน้าตาก็มีบุญนะดูเนี่ยตอนนี้ไม่มีกระดาษสักคนใช่ไหมถ้าด่าแล้วแสดงว่ามีบาปแน่นอนแล้วบาปมันอยู่ที่ใครก็ที่เราอะถ้าใจมันดีมันจะไปด่าหรือใจมันดีคงไม่ด่านะถ้าใจมันดีคงจะไม่พูดไม่ทำอะไรไม่ดีใช่ไหมเราใจไม่ดีมันคิดก่อนนั่นแหละเราให้ดีคิดอยากได้ระวังให้ดีนะใช่ไหมคิดไม่พอใจโกรธพยาบาทอาฆาตโอ้โหไปกันใหญ่เลยไม่เชื่อบาปเชื่อบุญโอ้ไม่คุยแล้วคนไม่กลัวบาปนี่มันไม่ต้องคุยไม่เชื่อบุญเชื่อบาปก็ไม่เป็นไรสอนเราคนก็มาสอนเราแล้วกันนะอย่าไปว่าเขาเลยนะประเภทนั้นมันมีอยู่แล้วคนที่มันให้เอาเท่าเอาแก่อะไรพวกนี้ไม่เป็นไรอาจจะเป็นเราก็ได้นะไม่ว่าสามีปัญญาพี่น้องลูกหลานนะเป็นพระก็ได้นะมีเรื่องอยู่เรื่อยแหละนะ
เราก็ยังเสียวอยู่พระอาจารย์ก็มีพระมีเด่นเยอะพอสมควรนะอย่างน้อยก็40 กว่าตอนนี้แต่ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ว่ากันไปดีก็ดีไม่ดีก็ตึกไปดิไม่เห็นยากเลยไม่ต้องให้เขามาโฆษณาอะไรวุ่นวายมากมายขนาดนั้นหรอกทำมันเป็นธรรมอยู่แล้วมันอยู่ที่เราเนี่ยแล้วเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราเป็นผู้นำเขาเนี่ยมันก็ต้องคอยใกล้ชิดคอยดูเรื่องพระเรื่องเนรเรื่องญาติโยมไปมาเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่อยากจะพูดนะเมื่อกี้ไปไหนโยมไปบอกให้โยมไปเข้าที่พระนี่มันไม่รู้ไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดก็ได้นะพูดเพราะอะไรเพราะต่อไปก็คงไม่ได้มาพูดหรอกมั้งก็ฝากไว้นะใช่ไหมท่านเจ้าวาดท่านไม่อยู่แล้วท่านเสียไปแล้วแต่องค์ที่อยู่ก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าพระกับโยมไม่ใช่ปัญหากิเลสทั้งหากหรอกใช่ไหมเงินทองไม่ใช่ปัญหาโทรศัพท์ไม่ใช่ปัญหาเราเนี่ยรู้จักไหมคำว่าพระกับญาติโยมกับโทรศัพท์และเงินทองเนี่ยถ้าไม่รู้จักก็มีปัญหามันต้องมีต่อไป100 ปี1,000 ปีที่แล้วมีปีนี้ก็มีปีหน้าก็มีใช่ไหมนะจนกว่าเราจะตายไปก็จะมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาไปเรื่อยๆเรื่องไม่ดีไอ้เรื่องดีมันแหมก็เราก็รู้อยู่เรื่องคืออะไรเรื่องดีเราก็รู้ใช่ไหมไอ้เรื่องไม่ดีก็รู้น่ะเอาเรื่องดีบางทีเราไม่ดีเราก็ห่างๆไว้ดิจะไปใกล้มันเป็นข้าศึกกันนะใช่ไหมเรื่องเป็นข้าศึกนะมันเป็นภัยเป็นอะไรเงี้ยแล้วมันไอ้อย่างเงี้ยไม่เคยสอนแล้วอาจารย์รู้นะไม่เคยสอนแล้วถ้าลองสอนจะเป็นยังไงทุกคนรู้คนเข้าใจแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขในส่วนของพระเนรญาติโยมอะไรไปในหน้าที่ที่เรารับผิดชอบนะโดยเฉพาะความเป็นพ่อแม่ใช่ไหมเรามีลูกมีหลานเป็นครูบาอาจารย์ก็มีลูกหลานท่านก็มีลูกหลานนะท่านก็เป็นคนที่เสียสละสงเคราะห์ศาสนามากนะเพราะท่านก็มีครูบาอาจารย์พระเนรญาติโยมเยอะนะเยอะกว่าอาตมาอีกนะใช่ไหมล่ะ เยอะกว่าท่านอยู่จังหวัดอุทัยนะใช่ไหมบ้านท่านวัดท่านจะก็ไปบางแต่สมัยก่อนใช่ไหมล่ะท่านก็ยังอยู่นี่มาโอ้โห20 กว่าปีมั่งฟังมานะทำไมท่านไม่อยู่บ้านท่านล่ะแต่อาตมาได้กลับบ้านแต่ก่อนไม่ได้อยู่บ้านอาจารย์บวชมันไม่ได้อยู่บ้านแล้วไปอยู่ทั่วไปไหนมั่งไม่รู้ไม่อยากเล่าให้ฟังมันเยอะนะแต่สุดท้ายอาจารย์กลับบ้านก็ไม่ได้อยู่อีกนะทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ไปไหนทั่วเหมือนกันไปมานี่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่มันจะได้เสียอะไรในความรู้สึกตัวเองแต่ว่าเราไปมันเป็นประโยชน์กับพระเนรญาติโยมก็ไปเพราะมันเป็นประโยชน์ใช่ไหมแล้วการไปไหนมาไหนเรื่องตัวเองถ้าไม่มีเลยนี่ที่มานี่ก็เพราะอาจารย์นรุตไงแล้วก็ลูกศิษย์เราก็คุยกันวัดท่านพ่อท่านเสียไปที่บ้านท่านเนาะอะไรทำอะไรนั่นแหละก็เลยว่าอาจารย์มีลูกศิษย์จะไปวิเวกอะไรก็ได้องค์แรกส่งไปอยู่ที่ก็ไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ไปเฝ้าที่โน่นไม่มีพระก็ให้อาจารย์แรกไปอยู่เนี่ยวันนี้ท่านก็มาแล้วกับญาติท่านละมั่งนะแต่มันก็มีความผูกพันกันตรงนี้ไงก็เลยเราก็ต้องมาใช่ไหมก็มาก็คุ้นเคยความคุ้นเคยกันว่าเราต้องเคยเจอกันมาสมัยหนุ่มน้อยๆมาเจอกันแล้วก็พอไปมาได้ก็มานะมา เป็นการให้กำลังใจกันสำหรับคนที่อยู่นะเพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีเยอะ แต่เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ความรู้สึกของทุกคนที่ครูบาอาจารย์ล้มหายใจจากไปก็คิดถึงท่านนะก็ไปมาหาสู่มากราบมาไหว้มาบูชาช่วยกิจการช่วยงานช่วยสงเคราะห์ประโยชน์ส่วนสุดท้ายที่จะส่งสรีระร่างของท่านไปสู่สุคติที่สุขสบายไอ้ร่างกายมันคงจะเผาไปไอ้เรื่องจิตใจแต่ว่าจะไปคิดเลยอาจารย์จะไม่คิดเรื่องพระมรณภาพไม่เคยคิดก็ท่านอยู่มาเป็นพระจนมรณภาพมันจะไปคิดอะไรใช่ไหมท่านต้องคิดก่อนแล้วนะก่อนที่จะเป็นจะตายเนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ยมันอาจจะหลงความเป็นพ่อแม่ความเป็นสามีปัญญาลูกหลานบริวารเงินงานก็ได้มันหลงไงก็เลยไม่ได้คิดมากขนาดพระนี่ยังไงท่านสอนคนท่านก็ต้องสอนให้เราเนี่ยรู้จักอนิจจังจะไม่รู้จักไว้แล้วมันไม่แน่นอนทุกขังมันโดนขังจนไปทุกข์อยู่ทุกวันเนี้ยมันจะไม่อยากจะออกอีกนะแล้วมันไม่มีนะคือว่าหน้าตามันมีนะเราว่ามีมาแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะที่ท่านก็ยังไม่เสร็จนะโบสถ์ยังไม่เสร็จเนี่ยต้องมาช่วยกันสร้างเลยมันยังไม่เสร็จนะถ้ามาไม่ตายก็อาจจะมันอาจจะมีโอกาสได้มานั่งเทศน์ก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะนิมนต์หรือเปล่าเห็นไหมอาจจะมีโอกาสเราใหญ่ซะด้วยเนี่ยโบสถ์ตมาว่าใหญ่ท่านใหญ่กว่าเนี่ยนี่แต่ชั้นเดียวใช่ไหมชั้นเดียวถามมาก็สร้างโบสถ์แล้วไม่เป็นไรหรอกประโยชน์คนที่ยังอยู่ก็ยังมีอยู่อย่างพวกเราทั้งหลายก็มีส่วนร่วมไปนะอะไรที่มันพอทำได้รูปแบบของสงเคราะห์ประโยชน์ทั่วไปสังฆทานวิหารทำไปนะท่านทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรเหมือนอาจารย์มหามันบอกว่าจะรออีก10 ชาติก็ได้นะว้ายชาตินี้แหละเนี่ยหลังงานศพท่านนี่ก็จะได้แล้วมั้งเนี่ยนะใช่ไหมก็บริวารมีญาติโยมมีเยอะนะใช่ไหมเนาะบารมีที่ท่านสะสมสร้างมานะมันก็ต้องไอ้เรื่องเงินทองวัตถุนี่อาตมาไม่ได้มองเป็นเรื่องสำคัญอะไรนะมันเรื่องชาวบ้านเรื่องคารวะเขาพระนี่มันไม่น่าจะเป็นภาระอะไรอาตมาก็ไม่มีวัดจะอยู่เหมือนกันทุกวันนี้นะใช่ไหม
มันไม่รู้อยู่วัดไหนไม่รู้เลยเนี่ยนี่มาจากวัดไหนอีกวัดหนึ่งจะไปอยู่วัดไหนเนี่ยไอ้แค่ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยอาตมาก็3 วัดไปแล้วเนี่ยนะมองมา3 วัดนะมันไม่เกี่ยววัดที่ 4ที่มาจากวังอีเมืองนะเนี่ยที่นี่วัดที่ 5แล้วเนี่ยแค่สัก2-3 วันเนี่ยนะถ้ากลับไปวันก็ไปอีกวัด2 วัดนี่เห็นไหมนั่นน่ะคือจะไปคิดว่าไอ้การที่จะอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วมันจะอยู่ตลอดไปหรืออยู่ไงไม่รู้ประโยชน์เพื่ออะไรพระเนรญาติโยมไปถ้าอยู่ที่นี่ก็เป็นประโยชน์ที่นี่อยู่ไหนก็เป็นประโยชน์ที่นั่นแหละเท่าที่สมควรประโยชน์ได้ในเรื่องการงานเงินอะไรพวกนี้เหมือนญาติโยมก็อย่างนั้นแหละนะก็ให้ความสุขไปฆราวาสญาติโยมจะมาอะไรเหมือนพระเหมือนเนรท่านแน่จริงก็มาบวชเนี่ยจะได้รู้เป็นยังไงใช่ไหมบางทีมาไม่กี่วันก็รีบกลับบ้านแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละมันไม่ได้เข้าถึงอย่างแท้จริงอะนะแต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่านะคือให้พยายามตั้งจิตตั้งใจนิดนึงชีวิตเราไม่ได้เหลืออะไรมันมากมายเท่าไหร่หรอกมันพร้อมตายได้ตลอดเวลาก็พยายามสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไว้ไปไหนมาไหนเนี่ยอาตมาเนี่ยไม่รู้นะจะขึ้นรถลงเรือนั่งบินก็สวดมนต์ทั้งนั้นดีมากก็สวดเหมือนกันนะไม่ทำมานานแล้วทำมากี่10 ปีแล้วก็ไม่รู้อะไม่รู้จะอยู่วัดนะไม่โง่ขนาดนั้นไม่โง่เหมือนที่เราคิดอะอาจารย์ไม่โง่ขนาดนั้นอาจารย์ต้องฉลาดมากกว่านั้นทำทำไมไม่ได้เลยก็ทำไปก็เพื่อบริวารเรานี่เพื่อลูกหลานเมื่อทุกวันนี้เหมือนกันไม่ได้เลยไม่ได้แล้วจะมีดูแลมากี่วัด10 กว่าวัดนึงไม่ได้แล้วให้เขาอยู่กันได้อะสอนให้เขาอยู่กันได้เอาตัวให้อยู่ได้ก่อนแล้วก็พึ่งตัวเองให้ได้แล้วก็ให้คนใกล้ๆข้างๆเขาพึ่งได้แล้วก็ค่อยๆไปข้างๆบ้านข้างวัดไปไกลๆไปไหนก็เฮ้ยอย่าให้มันเสียนะถ้ามันเสียก็พิจารณาตัวเองดิเห็นยากเลยใช่ไหมล่ะอย่าไปคิดว่าเราจะต้องไปอะไรยึดบ้านถึงบ้านอะไรกับสังคมตัวเองมากเกินไปรูปแบบของความรู้สึกที่ไม่ดีถ้าดีไม่ได้ว่านี่นะถ้าดีก็ดีแล้วกันถ้าไม่ดีก็เอาระวังให้มันดีแล้วกันมันจะทำให้มันเสียหายใกล้ไกลมากเกินไปก็พิจารณาเอาเรื่องแบบนี้นะแล้วก็ให้เราทุกคนเนี่ยคิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยมันมีค่ามากกว่าเพชรทองอย่าไปหลงไหลเงินทองนี่มันมีค่ามากกว่าเพชรทองนะเพชรทองนี่มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละเราไม่เอามาไม่ได้เอาไปหรอกเฮ้ยเนี่ยไหมอะไรรวยอันดับ7เจ้าของธนาคารไอ้เนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพหรือมั้งน่ะยังตั้งศพอยู่มั้งน่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่รู้ถ้าเป็นเราชาวบ้านเผาไปแล้วคนรวยก็เป็นอย่างนั้นธรรมดานะนี่ยังตายนะภาษาอะไรกับเราใช่ไหมเราขนาดโอ้โหเป็นเจ้าของโรงพยาบาลโอ้โหเกือบทุกจังหวัดใหญ่ๆมีหมดนะโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยตอนก่อนหุ้นอันดับ1นะตอนหลังก็เห็นว่าล่าสุดเป็นอันดับ7นะก็ต้องตายเหมือนกันนะเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเอาพออยู่พอกินพอเป็นพอไปพอมาอย่าไปมากอยากใจไฟสูงทะเยอทะยานเนาะอันนี้สำคัญแล้วเราอย่าหลงตัวเองเป็นญาติเป็นโยมเป็นพระเป็นเนรก็จะไปหลงว่าเราเป็นอะไรไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละไอ้สังคมก็เป็นดิเขาว่าเป็นอะไรก็เป็นไปตามสังคมเข้าไปแต่เราอย่าไปเป็นอะไรเลยดีที่สุดไม่เป็นเขาไม่เป็นเราไม่เป็นเป็นเขาไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขานั่นในติปฐานที่ท่านว่าไว้งั้นนะเราก็เชื่อท่านไปที่เขาว่าไปอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแหละเราจะไปอะไรกับชีวิตที่เหลืออยู่แล้วทำหน้าที่ให้ดีนะหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนะยังไม่ตายเป็นอะไรเป็นพ่อแม่และพี่น้องลูกหลานหรือเป็นครูบาอาจารย์ก็รับผิดชอบให้ดีไม่ใช่แค่นี้นะยิ่งแก่ต้องรับผิดชอบเยอะๆเลยเหมือนตมาแต่ก่อนก็เป็นหนุ่มๆไม่มีคนเดียวแต่ว่าที่แรกต้องอยู่ครูบาอาจารย์ก่อนให้มันมีกำลังซะก่อนนะก็ไม่ได้ไปไกลไปจากไปมาจนกระทั่งว่ามีกำลังแล้วก็ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ใช่ไหมต่อมาก็ไม่เอาแล้วไปเลยไม่สนแล้วที่เข้ามาก็หลวงปู่ชามรณภาพคนนึงเข้ามาพอเข้ามาเพื่อเอาแล้วเจออาจารย์ท่านจับให้เป็นบ้างกับพักเดียวไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าเราชีวิตยังหนุ่มน้อยเนี่ยมันศึกษาแล้วก็เราแนวภาวนาก็ต้องเข้าป่าเพื่อไปไหนก็ไปเอาเถอะมันมีทิศทางของคนที่ก็เดินไปก่อนแล้วก็เดินตามเนาะบางทีเราก็ไม่อยากจะตามอยากจะแหกกระแชงอยากจะไปลัดๆเนี่ยก็เลยรั่วเนี่ยบางทีก็รั่วๆนะลัดๆไอ้แบบง่ายๆแบบฟังแล้วไม่ต้องนั่งสมาธิเดินโยกมเลยสำเร็จเลยก็คิดเอาเองอะเนาะบางทีคิดเองไม่เป็นนะให้เขาบอกให้อีกแล้วขั้นนั้นอันนั้นแล้วอุตริกับอีกแล้วนี่เยอะนะทุกวันนี้ไปดูเอาดิในYouTube TikTok พวกประเภทต้องให้เขาพยากรณ์ให้ประเภทนั้นนะเนี่ยก็ต้องระวังเราเมื่อกันเสพสื่อก็ต้องมีปัญญานะไม่ใช่ว่าดูได้แต่จะไปเชื่อหมดใช่ไหมเชื่อได้ก็เชื่อเท่าที่มันพอเป็นไปได้นะบางอย่างเป็นไปไม่ได้โหเดี๋ยวก็มีเรื่องนะพูดไปก็ว่าอาจารย์กระทบอีกใช่ไหมอันนั้นคือตอกย้ำให้เราเนี่ยมีปัญญาไงไม่ใช่ไปหลงไหลอย่าไปก็บอกแล้วไงคำว่าเชื่อคนอื่นเนี่ยมันก็จริงไม่จริงเชื่อตัวเองก็ยังเชื่อไม่ได้เลยเชื่อทำเชื่อวินัยที่เชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมเชื่อเวรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นหลงตรงนั้นนะเชื่อแบบเรารู้แค่ไหนแค่นั้นอย่ามากกว่านั้นไอ้มากกว่านั้นนี่มันเป็นความรู้ที่มันคิดเอาหรือมีคนเขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นมันไม่ใช่เรารู้จริงมันไม่จับจะไปรู้เรื่องของร้อนของเย็นแต่มันก็ต้องรู้จักคำว่าร้อนรู้จักหนักจากเบา
ไขว้แรงอ่ะมันใครจะไปรู้ว่าอิ่มหิวอย่างเงี้ยจะไม่อิ่มขนาดไหนมันพอดีกับเราอ่ะไอ้เรื่องแบบนี้เราก็ต้องไปสำรวจตัวเองดูแล้วกันว่าประมาณมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยถ้ามันหนักไปเป็นไงเราก็จะรู้ไหมมันจะเครียดใช่ไหมเบาเกินไปไม่มีกำลังเลยใช่ไหมประโยชน์น้อยเกิดมาชาตินี้ประโยชน์มันมีกำลังหน่อยส่งเข้าประโยชน์ไปอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์ทั้งหลายก็ว่ากันไปแต่ส่วนภายในไม่ต้องอะไรแล้วพออย่าไปคิดมากขนาดนั้นพอพุทโธก็เยอะแล้วนะจะไปคิดอะไรถึงขั้นโอ้โหหลักการมากมายอะไรขนาดนั้นเอาพอประมาณแล้วมันมีความสุขอ่ะใช่ไหมมันก็ไปลองทำดูดิอะไรมันน้อยๆมีความสุขอะไรมากๆมันจะยุ่งยากลำบากนะมันจะเป็นทุกข์เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าเราทานอิ่มแล้วก็อิ่มมันเป็นยังไงหิวเป็นยังไงร้อนเป็นยังไงหนาวเจ็บป่วยไม่สบายเป็นยังไงนั่นมันก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะใจเนี่ยแหละมันได้เลยอ่ะเฮ้ยใจเราสงบไปรู้ไหมรู้ฟุ้งซ่านก็รู้ดิแล้วทำไงอ่ะใช่ไหมถ้าเราพอใจในความฟุ้งซ่านล่ะเอาดิจะเป็นยังไงใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วก็พอใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรองั้นจะสงบแล้วก็ดีกว่าก็เรื่องที่มันดีก็เลือกที่มันจะดีกว่าใช่ไหมอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่จำเป็นก็เราก็เป็นทุกข์ก็เพราะอะไรก็เพราะมันไม่ดีไงแล้วก็เอาที่มันดีๆมันจะได้มีความสุขว่าอย่างน้อยก่อนตายอ่ะลมหายใจพุทโธจิตปิโสไปเพราะถึงเวลาตายไม่ต้องไปพึ่งอะไรมอร์ฟีนหรืออะไรใช่ไหมไปพึ่งออกซิเจนหมอใส่จมูกเนี่ยนี่ก็ไปมาหลายโรงพยาบาลแล้วล่าสุดก็ไปเนี่ยพามาเนี่ยสลบไป2 ชั่วโมงนะที่พูดเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยยังไม่ได้เดือนเลยใช่ไหมก็เห็นเต็มไม่หมดโรงพยาบาลนู่นเนี่ยจะพุทโธหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ต้องพุทโธก็ได้แต่จะทำใจยังไงถึงเวลานั้นใช่ไหมก็ต้องฝึกไปฝืนไปทนไปถ้าจิตเราดีแล้วก็ไม่ต้องฝืนไม่ต้องทนแล้วเพราะอะไรเพราะไม่รู้ปล่อยวางได้อันนั้นเก่งแล้วไงถ้ายังไม่เก่งก็ต้องไปฝึกไปฝืนไปอดไปทนไว้เพื่ออะไรเพื่อความเป็นคนที่มันยิ่งกว่าคนทั้งหลายก็ริยบุคคลคนที่ไม่ต้องบอกมาสอนมาเตือนอะไรมากมายไม่ประมาทอยู่แล้วแบบนี้นะคนเก่งอ่ะใช่ไหมเหมือนที่เรามาฟังเนี่ยเดี๋ยวก็จะเทศทั้งคืนแล้วมั่งก็จะสอนให้เราปล่อยวางทั้งหมดนะสอนให้เราไม่ประมาทให้เรามีสติระลึกได้รู้สึกตัวแล้วก็ปล่อยวางนะไม่ต้องไปคิดว่าดีไม่ดีอ่ะระลึกได้รู้สึกปล่อยพอแล้วเพราะบางทีเราก็ทำไมปล่อยอะไรจะเกิดขึ้นก็ลองไม่ปล่อยดูดีก็ได้มันจะเป็นยังไงอ่ะมันเอาไว้ได้ไหมเล่าใช่ไหมขนาดพุทโธเอาไม่อยู่อย่างอื่นละใช่ไหมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันเกิดชินเป็นนิสัยไงงั้นเราไม่เปลี่ยนก็ได้เอาถ้าเก่งนะความสงบให้มันได้ใช่ไหมแล้วก็พิจารณาบ้างไอ้ทุกอย่างที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะแล้วต่อไปก็ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่แล้วพวกนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะแล้วก็อีก10 ปีอีก100 ปีเราจะอยู่เห็นไหมเราก็ไม่เห็นนะแต่นั้นเราคิดไว้ก่อนว่าเวลาที่มันเหลืออยู่เนี่ยก็ต้องอยู่อย่างคนไม่ประมาทจากการมีปัญญานะรู้จักแก้ปัญหาด้วยความรู้สึกที่ดีงามในคำสอนของท่านเนี่ยใช่ไหมนี่สำคัญนะทานให้อยู่แล้วปกติศีลปกติภาวนาปกติปกติเนี่ยดูอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ก็จะอยู่แต่อย่าอยู่ในอาการนั้นนะที่ราคามันเพลินมันไม่สามารถจะออกได้แน่นอนนะถึงจะทุกข์ก็อย่าร้องก่อนทุกข์พอแล้วไม่ต้องไปร้องแล้วไม่ยอมดีใจก็พอแล้วจะไปดีใจมากอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นมันรู้ว่าดีพอแล้วไม่ดีพอแล้วล่ะดูอยู่รู้อยู่อ่ะเห็นอยู่เข้าใจอยู่พอแต่อย่าอยู่ในการนั้นนะนั่นที่ราคามันจะเพลินไงแล้วก็ถ้ารีบละนี่ปล่อยวางมาสอนนั้นยิ่งดีเข้าไปใหญ่นี่สำคัญนะเอาน้อมก่อนอนุโมทนานะเราทั้งหลายที่มีส่วนร่วมในการบอกถึงความเป็นลูกเป็นหลานลูกศิษย์ท่านก็ขอให้บุญอันเนี้ยเป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งหลายด้วยแล้วก็ประโยชน์ตรงนี้แหละกับที่ตรงนี้นะท่านเองละสังขารไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วไม่เป็นไรก็เป็นส่วนร่วมที่จะทำบุญอุทิศให้ท่านจะรับจะรู้มากน้อยขนาดไหนไม่ต้องไปรู้ว่าตรงนั้นรู้ว่าเราเนี่ยมีสักการะมีครบมีบูชาท่านในส่วนที่เราพอทำได้หรือกันนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเนาะแต่ไม่ตาอะไรก็ว่าไปกิจกรรมของสงฆ์ของญาติของโยมก็ทำไปนะก็ขออนุโมทนานะเราท่านมีความสุขความเจริญทางโลกทางธรรมก็เจริญยิ่งขึ้นไปเถิดนะขอเจริญธรรมสาธุกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์สมยศอัจฉโรประธานสงฆ์วัดป่าดงเย็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของอาตมาครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์นิรุตแล้วก็มีความคุ้นเคยกับครูบาอาจารย์พระอาจารย์มหาลำพันธ์พระอาจารย์ก็เมตตาเดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทโยมนะมาด้วยความรักด้วยความเมตตามาให้กำลังใจพระลูกพระหลานนะเจ้าหน้าที่นะเราจะเอาพรมไปปูแล้วก็ใช้ธรรมาสน์เพราะว่าเราเตรียมสถานที่ไม่ทันเนาะครูบาอาจารย์มาท่านก็รีบที่จะแสดงธรรมก็เลยเตรียมสถานที่ไม่ทัน
ช่วงนี้เวลายังเหลืออยู่ก็เตรียมสถานที่ให้สถานที่แสดงธรรมสูงขึ้นเพื่อเคารพธรรมนะครูบาอาจารย์ท่านจะญาติโยมทั้งหลายที่มาก็จะได้มีความเคารพในธรรมเพราะตอนนั้นก็เตรียมสถานที่ไม่ทันก็กราบขอโทษครูบาอาจารย์ที่จัดสถานที่ไม่ทันตอนนี้ก็พร้อมเป็นส่วนมากญาติโยมก็ช่วยกันจัดสถานที่นะก็อนุโมทนาในความเมตตาของครูบาอาจารย์รูปต่อไปนะก็จะได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาอัมพรอาภัสโลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหนองสำมื่นพระอาจารย์ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมสอนวินัยพระอาจารย์สอนพระพิธรรมด้วยสอนพระวินัยด้วยแล้วก็สอนคัมภีร์หลายคัมภีร์นะพระอาจารย์มหาอัมพรอาภัสโลปริยนธรรม8ประโยคนะปีนี้พระอาจารย์ท่านก็มีความเมตตานะเป็นเพื่อนสาธมิกกับอาตมาแล้วก็มีความคุ้นเคยนะกับพระอาจารย์หลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นี้เมตตานะได้มอบพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกานะมาให้อาตมานะอาตมาก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์มหาอัมพรภัสโลพระอาจารย์ท่านจะเป็นผู้ที่บรรยายเรื่องวินัยในงานสัมมนาวินัยนะโยมนะใครเคยดูเคยไปงานสัมมนาวินัยพระอาจารย์ก็เป็นนักวิชาการคู่กับพระอาจารย์มหาสมบูรณ์วัดเขาสนามชัยนะพระอาจารย์มหาอัมพรนะครับนิมนต์พระอาจารย์นะครับญาติโยมก็ขยับเข้ามานะโยมนะอย่าเพิ่งไปนะครูบาอาจารย์ท่านแสดงธรรมกันทั้งคืนนะก็น่าจะ30 กว่ารูปพระอาจารย์มหาอัมพรนั่นก็เป็นเพื่อนสัตมิกของพระอาจารย์มหาต่อพระอาจารย์มหาสมบูรณ์วัดเขาสนามชัยที่วัดพระธาตุตอนนี้ก็มีพระที่มาเรียนหนังสือจากประเทศลาวประเทศศรีลังกาประเทศลาวก็เยอะประเทศศรีลังกาก็เยอะที่มาศึกษาวินัยที่วัดพระธาตุหนองสำมื่นก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับก็ขอกราบพระราชนิมนต์พระอาจารย์เป็นองค์แสดงธรรมนะครับขอโอกาสพระมหาเถระกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับอนัสสะสะกสันตานังอัสสะสังเทติโยชิโนอนันตาคุณสัมปันโนอันตาคามิงนามามิหังข้าพเจ้าขออภิวาทพระชินเจ้าผู้ที่ประทานความเบาอกเบาใจแก่สัตว์ทั้งหลายผู้ที่ไม่มีความเบาอกเบาใจผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยคุณอันหาประมาณมิได้ผู้ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวนะครับก็ขอความสุขสวัสดีเจริญในธรรมจงมีแก่สาธุชนทุกคนทุกท่าน
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ที่อุบัติเกิดขึ้นในโลก แล้วก็เป็นผู้ที่กล่าวธรรมเป็นเครื่องเบาอกเบาใจแก่ชนทั้งหลายผู้ที่ไม่มีความเบาอกเบาใจ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดในการแสวงหาอุบายในการที่จะยังสัตว์ทั้งหลายให้เห็นอุบายที่จะให้เกิดกำลังใจคลายจากความโศกคลายจากความอึดอัดคลายจากความคับแค้นทั้งหลายเพราะความเป็นผู้ฉลาดในธรรมเทศนาเมื่อกี้อาตมาได้ฟังท่านอาจารย์ท่านกล่าวถึงอาจารย์พระครูจริยสารธรรมผู้ที่เป็นที่เคารพเลื่อมใสของทั้งฝ่ายของบรรพชิตทั้งญาติโยมทั้งหลายมีบทหนึ่งที่ได้ฟังแล้วก็รู้สึกแช่มชื่นมากก็คือบวชถวายอกนี่แหละมันไม่ได้ยินง่ายๆนะคำว่าบวชถวายอกคือสำนวนเนี่ยท่านพูดในภาษาบาลีนั่นแหละว่าถวายอกเป็นสำนวนทางภาษาที่ชาวมัคคตหรือผู้ที่ได้รู้ภาษามัคคตนั่นแหละใช้พูดกันในถิ่นนั้นเพื่อที่แสดงออกถึงความเป็นผู้มีศรัทธามากคือความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยของผู้นั้นมากโดยที่ละทิ้งเรือนคือการครองเรือนละทิ้งสมบัติพระสถานละทิ้งอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายที่เป็นไปอยู่ในโลกหรือของชาวโลกทั้งหลายถือเอาการบวชเป็นสำคัญก็เห็นสาระของการบวชพูดได้ง่ายว่าในชีวิตนี้เนี่ยที่จะบอกว่าหาสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าการบวชไม่มีพรหมจรรย์นี่ประเสริฐสุดถือเอาพรหมจรรย์นี่แหละประเสริฐสุดถ้าจะละทิ้งกามคุณก็เหมือนกับบุคคลผู้คายก้อนเขละคายเสลดอะไรพูดได้ไงทมเสลดออกจากปากแล้วก็ลงบนพื้นไม่เลี้ยวกลับไปมองอีกไม่เสียดายไม่อะไรบุคคลผู้ที่บวชถวายอกก็เป็นอย่างนั้นคือเห็นว่าพระศาสนานี่แหละเป็นสาระสำคัญยิ่งชีวิตที่เรามีอยู่นี้เราจะอุทิศต่อพระศาสนาคือต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งรถมาด้วยกันนะโยมขับรถเป็นสามีภรรยาก็ขับรถมาส่งอาตมาก็ถามอาจารย์คนเนี่ยคนมีบุญนะได้บวชด้วยทำงานพระพุทธศาสนาด้วยเผยแผ่พระศาสนาด้วยพร่ำสอนภิกษุสามเณรโอวาทธรรมทั้งหลายแก่ญาติโยมทั้งหลายก็คือเป็นผู้ที่มีอุปการะนะแต่การตายการเสียชีวิตมันมีเหตุที่เราคาดไม่ถึงที่เรียกว่ามันเป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นไปอย่างกระทันหันสำหรับบุคคลผู้ไม่ได้เตรียมตัวแล้วเขาก็ใช้คำนวณว่ามันกระทันหันนะทำไมมันกระทันหันอย่างนี้แล้วคติจะเป็นอย่างไรก็คิดไปถึงขนาดนั้นนะก็ถามปัญหาขึ้นมานะจริงๆตามสำนวนที่เราใช้พูดกันแล้วบอกกระทันหันนะแต่ถามว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายไหมมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ไหมมันเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่เคยมีในสัตว์ทั้งหลายหรือไม่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปตามปกติมันในอัตถกถาจารย์ทั้งหลายท่านจึงกล่าวนิมิตไว้กล่าวถึงนิมิตที่เราทั้งหลายรู้ไม่ได้บอกว่าชีวิตตังพยาธิกาโลจะไดหะวินิเขปนังคติปัญเจเตชีวโลกัสมิงณนิมิตานะนายเลชีวิตตังก็คือชีวิตความเป็นไปแห่งชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยไม่มีใครกำหนดได้หรอกว่าเราจะอยู่ได้เท่าไหร่มันไม่ได้มีตัวเลขบอกตั้งแต่เกิดถ้ามีตัวเลขบอกสักหน่อยก็คงจะใช้ชีวิตกำหนดวันกำหนดเวลาให้ดีว่าจะทำนี้ทำนี้นะเกิดมาคนนี้100 ปีก็มีตัวเลขบอกมันไม่ได้มีนิมิตบอก
มันไม่ได้มีเครื่องหมายบอกในเรื่องของชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงชื่อว่าไม่มีเหตุไม่มีฐานะที่จะให้ชนทั้งหลายเขากำหนดรู้ได้ ก็คงจะเว้นแต่บุคคลผู้ที่ได้อนาคตังสยานนั่นแหละนะผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายนั่นแหละนะเพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยชีวิตคืออายุคำว่าชีวิตก็คือกำลังแห่งอายุ พวกเราได้มาตั้งแต่เกิดนั่นแหละนะคือกำลังแห่งบุญทั้งหลายก็กำหนดให้ในเรื่องของชีวิตของแต่ละคนตั้งแต่เกิดมาในปฏิสนธิเนี่ยก็เรียกว่าได้ชีวิตแล้วในท้องของมารดาหลังจากนั้นไปก็ชื่อว่าความเสื่อมความเสื่อมแห่งอายุก็เป็นไปถึงจะบอกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวจริงๆแล้วก็คือความเสื่อมแห่งอายุความเสื่อมแห่งวัยทั้งหลายแล้วก็พยาธิก็คือโรคภัยไข้เจ็บมันไม่มีใครบอกได้ว่าเราจะขอตายด้วยโรคชนิดนี้ไม่เอาหรอกโรคมะเร็งมันทรมานโรคเบาหวานมันก็โหดเกินโรคอย่างอื่นเอาแบบตายแบบโรคที่มันสบายทรมานน้อยหน่อยมันไม่ใช่เลือกได้ไม่ใช่เลือกได้นั้นพยาธินี่จึงชื่อว่าไม่มีเหตุไม่มีเครื่องหมายบอกว่าเราจะเสียชีวิตด้วยโรคอะไรแล้วก็สามก็คือการไม่มีนิมิตบอกเหมือนกันว่าเราจะเสียชีวิตเวลาไหนนะถ้าเลือกได้ก็คงไม่ไปเสียชีวิตหรอกนะในเวลาที่มันวุ่นวายก็คงจะเลือกเอาเวลาที่มันเย็นๆสบายแต่มันเลือกไม่ได้บางคนก็ตายเวลาเช้าบางคนก็สายบางคนก็ตอนค่ำตอนกลางคืนอย่างเนี้ยเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีนิมิตเหมือนกันเลยก็คือการไทยหะนิเขปนังอันที่สี่หมายถึงสถานที่ทอดทิ้งร่างก็จะตายในสถานที่ตรงไหนเราก็ไม่อาจที่จะเลือกได้จะตายที่บ้านที่โรงพยาบาลที่วัดวาอารามหรือสถานที่ต่างๆอันนี้ไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยถึงจะมีทรัพย์มากขนาดไหนก็ตามแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนนั้นเนี่ยจะเสียชีวิตบนปราสาทไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็อันสุดท้ายก็คือคติคติก็รู้ไม่ได้ไม่มีนิมิตหมายบอกเหมือนกันสำหรับปุถุชนคนทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะกำหนดคติไปเวลาเกิดมาก็ไม่ได้บอกว่าชาตินี้เรามีคติอย่างนี้แน่นอนเพราะไม่เหมือนกับพระอริยเจ้าทั้งหลายถ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยท่านมีคติก็คือสุคติแน่นอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นธรรมทั้ง5ประการท่านจึงกล่าวว่าไม่มีนิมิตหมายก็คือชีวิตหนึ่งพยาธิหนึ่งก็คือโรคภัยไข้เจ็บและก็การเวลาตายและก็สถานที่ทอดทิ้งร่างท้ายที่สุดก็คือคติโยมก็ถามอีกว่าแล้วคตินี่จะเป็นไปอย่างไรถามเจาะลงไปอีกในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองกบิลพัสในนิโคธารามแคว้นสกะตอนนั้นเนี่ยพระเจ้ามหานามะเนี่ยเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งณที่เหมาะสมเข้าไปพนมมือทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้านะบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมืองกบิลพัสเนี่ยมั่งคั่งเจริญและก็รุ่งเรืองมากๆแออัดไปด้วยผู้คนมีผู้คนมากมายมีชนทั้งหลายอยู่กันเนืองแน่นถนนก็คับแคบตัวข้าพระองค์เนี่ยก็ได้นั่งใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยได้นั่งใกล้พระภิกษุสงฆ์ด้วยคือแต่ละวันเนี่ยพระองค์ก็แวะเวียนไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สนทนาธรรมเข้าไปหาภิกษุสงฆ์ก็ไปฟังธรรมไปอุปถากภิกษุสงฆ์ยังจิตให้เลื่อมใสพูดง่ายๆว่าอยู่ใกล้บุคคลผู้เป็นเครื่องยังจิตใจให้เอิบอิ่มนะแต่ว่าข้าพระองค์เนี่ยเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไม่ใช่ว่าจะอยู่กับพระอริยเจ้าตลอดข้าพระองค์เนี่ยก็ไปด้วยช้างบ้างไปด้วยม้าบ้าง
ไปด้วยรถบ้างไปด้วยเกวียนทั้งหลายบ้างไปด้วยคนทั้งหลายเป็นอันมากบ้างแวดล้อมไปบางคราวก็หลงลืมสติ คือระลึกไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่พระธรรมมีอยู่พระสงฆ์มีอยู่ลืมไปบางทีก็หลงลืมสติถ้าข้าพระองค์เนี่ยทำกาลกิริยาเนี่ยคติของข้าพระองค์จะเป็นอย่างไรสัมปรายภพจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าไปเสียชีวิตเอาระหว่างทางกำลังขี่ม้าอยู่ขี่ช้างอยู่นั่งบนรถบนเกวียนหรือว่าทหารทั้งหลายถืออาวุธแวดล้อมอย่างนี้เอาถ้าไปเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยจะไปยังไงคติจะดีไหมสัมปรายภพจะดีไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่ายังไงพระองค์ให้ความเบาใจเลยบอกว่ามหาบ่อพิษนี่อย่าได้กลัวไปอย่าได้กลัวไปเลยการตายบางทีมันมาด้วยเหตุกระทันหันที่เราทั้งหลายสมมุติกันแต่พระองค์อย่าได้กลัวไปพระองค์จงเบาใจได้พระองค์ต้องไปสู่สุคติแน่นอนสัมปรายภพของพระองค์จะต้องดีแน่นอนจริงอยู่ร่างกายของพระองค์เนี่ยไอ้ที่เกิดขึ้นมาได้ก็อาศัยมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดอาศัยบิดาเป็นผู้ให้กำเนิดก็เกิดมาจากพ่อจากแม่นั่นแหละโตมาด้วยข้าวสุกขนมสดคือบริโภคอาหารจึงเติบโตมาต้องอาศัยการขัดสีดูแลคือถ้าไม่ดูแลก็ต้องแตกพูดได้ง่ายว่ายังไงเสียก็ต้องบริหารให้เป็นไปไอ้ที่มันอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราบริหารได้เราบริโภคอาหารนั่นแหละมีการขัดสีด้วยทำความสะอาดด้วยมีการนวดเป็นด้วยถึงอย่างนั้นร่างกายนี้ก็เป็นอาหารของสัตว์ทั้งหลายพวกมดพวกปลวกพวกอีกาพวกอีแรงพวกนกตะคุมพวกสุนัขบ้านสุนัขป่าแม้นสัตว์ทั้งหลายก็ยื้อแย่งร่างกายนี้แหละพูดได้ง่ายว่าถ้าลองทอดทิ้งร่างไร้วิญญาณเมื่อไหร่สัตว์ทั้งหลายก็สำคัญว่ามันเป็นอาหารหมดมันไม่ได้เลือกว่าท่านเป็นใครมันเอากินเป็นอาหารของมันหมดมดมันก็ไม่เลือกมันเป็นของสาธารณะทั่วไปแก่สัตว์ทั้งหลายแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่สาธารณะกับคนเลยคือจิตของท่านท่านเป็นผู้ที่มีจิตอบรมมาดีแล้วท่านอย่าได้กลัวไปเลยคติของท่านเนี่ยเป็นสุคติแน่นอนสัมปรายภพของท่านเนี่ยเป็นไปในเบื้องบนแน่นอนถึงความวิเศษแน่นอนเพราะท่านเป็นผู้ที่อบรมมาดีด้วยธรรมะ5ประการที่เป็นเครื่องอบรมจิตใจพูดง่ายๆว่าไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะท่านไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างประมาทเลยท่านได้อบรมอะไรไว้ในใจท่านได้อบรมศรัทธาท่านมีศรัทธาเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ท่านไม่ได้ทอดทิ้งพระรัตนตรัยเลยท่านมีพระพุทธเป็นที่พึ่งท่านมีพระธรรมเป็นที่พึ่งท่านมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งถึงท่านจะไปไหนมาไหนเดินเหินไปไหนมาไหนอยู่ไม่ได้อยู่ในวัดวาไม่ได้อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ใกล้พระอริยสงฆ์เจ้าแต่ในใจของท่านก็ไม่ได้เหินห่างท่านเป็นผู้มีศรัทธาแน่วแน่ในพระรัตนตรัยคือเชื่อมั่นไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงศรัทธาท่านได้เพราะจิตของท่านอบรมมาดีแล้วด้วยศรัทธาด้วยศีลด้วยนะก็คือเป็นผู้ที่มีศีลดีท่านสำรวมในกายมาดีสำรวมวาจามาดีสำรวมใจมาดีและก็เป็นผู้ที่มีสุตะด้วยคือท่านได้ยินได้ฟังธรรมะมามากพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันใดที่พระองค์ทรงตรัสไว้เป็นเครื่องเบาใจเป็นเครื่องชี้ทางบอกทางเป็นเครื่องชำระความเศร้าหมองท่านก็ได้ฟังท่านฉลาดในธรรมท่านประพฤติปฏิบัติทำอันสมควรแก่ธรรมมาได้เรียกว่ามีสุตตาดีคำว่าสุตตาดีนี่หมายถึงอะไรไม่ใช่ฟังมากเฉยๆนะถ้าฟังโดยศัพท์มันเหมือนฟังมากเฉยๆแต่จริงๆมันหมายถึงผู้ที่ฟังแล้วจำได้ฟังมากด้วยจำได้ด้วยสาธยายคล่องปากด้วยคือนึกเมื่อไหร่ก็ออกมาจากปากของตนดำรงอยู่ที่ลิ้นด้วยเป็นผู้ที่เพ่งอัดเพ่งพยัญชนะมาดีคือเข้าใจมาดีเวลาจะกล่าวธรรมที่ไหน
ก็สามารถที่จะยกพยัญชนะได้เข้าใจในอัตถ์คือจำแนกเนื้อความทั้งหลายให้ตื้นได้ เป็นผู้ที่มีความเห็นตรง คือไม่ได้คาดเคลื่อนจากพระสัทธรรมเลยคือเรียนอะไรมาก็ไม่คาดเคลื่อนรองรับไว้อย่างดีเหมือนกับภาชนะทองคำรองรับน้ำมันราชสีห์ไม่ได้เหมือนกับภาชนะดินถ้าเป็นภาชนะดินรองรับน้ำมันราชสีห์ไม่ได้แต่ถ้าเป็นภาชนะทองคำเนี่ยรองรับน้ำมันราชสีห์ได้ท่านเป็นผู้ที่มีสุตะเหมือนกับภาชนะทองคำรองรับน้ำมันราชสีห์คือไม่ละเหยไปไหนเลยก็เรียกว่ามีสุตะมีสุตะด้วยมีจาคะก็คือการเสียสละด้วยและก็มีปัญญาคือความเข้าใจในอัตถ์ในธรรมเมื่อฟังธรรมมามากก็เป็นผู้ที่ไม่มีความโลภไม่ได้แสวงหาวัตถุข้าวของที่เป็นกามคุณไม่ได้สั่งสมวัตถุข้าวของภายนอกแต่เป็นผู้สละกิเลสเป็นผู้ที่มีความประพฤติขัดเกลาและเป็นผู้ที่มีปัญญาเชี่ยวชาญในเรื่องของรูปนามก็คือขันธ์ห้าของตนนี่แหละเห็นอยู่อย่างนี้เสมอจิตใจของพระองค์เมื่ออบรมอยู่ด้วยธรรม5ประการเนี่ยย่อมไปในที่สูงแน่นอนย่อมไม่ไปในที่ต่ำย่อมถึงความพิเศษแน่นอนย่อมไปสู่ธรรมในเบื้องบนแน่นอนอันนี้เป็นเครื่องวัดได้ที่อาตมากล่าวอย่างนี้ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าผู้ที่มาบวชนะถวายอกเนี่ยแสดงถึงความเป็นผู้ที่มีศรัทธามากถ้าท่านมีศรัทธามากท่านก็ต้องรักษาศีลถ้าท่านมีศีลด้วยท่านก็ต้องหวังสุตะด้วยคือสั่งสมการได้ยินได้ฟังธรรมสั่งสมธรรมะที่เป็นพระสัทธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ด้วยดีและท่านก็จะต้องเป็นผู้ที่เสียสละด้วยอนุเคราะห์เพื่อนพระภิกษุด้วยอนุเคราะห์ญาติโยมทั้งหลายด้วยท่านต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาด้วยธรรมทั้งหลายเหล่านี้ย่อมรักษาผู้นั้นแน่นอนไม่ว่าท่านจะทำกาลกิริยาในที่ใดท่านผู้นั้นก็จะไปสู่ที่สูงหรือที่วิเศษพระองค์ถ้าจะอุปมาก็อุปมาเหมือนกับบุรุษอุปมาเหมือนกับบุรุษที่ถือเอาหม้อเนยใสหรือหม้อน้ำมันเนี่ยเดินลงไปในห้วงน้ำอันลึกแล้วก็เอาค้อนเนี่ยตีหม้อในหม้อนั้นมันก็มีเนยใสหรือว่ามีน้ำมันอยู่บุรุษถือหม้อไปแล้วก็ตีหม้อให้แตกพอตีหม้อแตกแล้วท่านก็บอกว่าในหม้อนั้นมันก็มีพวกทรายด้วยมีกระเบื้องด้วยอยู่ในหม้อนั้นถ้าหม้อแตกไปแล้วอะไรจะจมอะไรจะลอยพระองค์ก็กล่าวว่าพวกขวดหินทรายกระเบื้องที่มันอยู่ในหม้อนั้นมันจะจมลงไปเพราะมันเป็นของหนักมันไม่ลอยธรรมชาติของหินกรวดแล้วก็กระเบื้องทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าน้ำมันก็ดีเนยใสก็ดีเหล่านี้เป็นของละเอียดอ่อนเป็นของเบาเป็นของใสไม่ใช่ของหนักย่อมลอยขึ้นสู่เบื้องบนชั้นใดก็ดีร่างกายที่สัตว์ทั้งหลายได้มาที่เกิดจากมารดาบิดาที่โตด้วยข้าวสุกแล้วก็ขนมสดที่ต้องอาศัยการขัดสีการนวดเฟ้นและต้องเป็นของสาธารณะแก่สัตว์ทั้งหลายมีนกแร้งอีกานกตะคุมสัตว์สุนัขบ้านสุนัขป่ามากัดกินทั้งหลายเหล่านั้นแหละก็เหมือนกับพวกขวดแล้วก็พวกกระเบื้องมันไม่ไปไหนมันก็จมนะพอแตกแล้วมันก็จมเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องพิจารณาให้แก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นได้พิจารณาเห็นถึงสังขารทั้งหลายเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนี้ร่างกายแต่ว่าจิตใจของบุคคลผู้ที่อบรมมาดีแล้วด้วยศรัทธาด้วยศีลด้วยสุตะด้วยจาคะด้วยและก็ด้วยปัญญาแล้วจิตใจของผู้นั้นจะผ่องใสจะเบาเหมือนกับเนยใสแล้วก็น้ำมันย่อมไม่จมไปสู่ที่ต่ำย่อมไม่ไหลไปสู่ที่ต่ำย่อมขึ้นสู่เบื้องบนย่อมขึ้นสู่ที่สูงย่อมไปสู่ฐานะอันวิเศษอันนี้เป็นเครื่องบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายไม่ใช่เอาการละกิริยาที่
เป็นไปกระทันหันมาเป็นเครื่องบอก ไม่ได้เอาสถานที่มาเป็นเครื่องบอก ไม่ได้เอาโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นเครื่องบอก แต่เอาคุณธรรมที่ได้สั่งสมมาได้กระทำมานั่นแหละเป็นเครื่องรับประกัน ถ้าจะรับประกันก็นี่เป็นเครื่องบอกนะอาตมาได้ฟังคำว่าถวายอกอาตมาก็เลยชื่นใจชื่นใจตรงนี้ชื่นใจว่าถวายอกเป็นเครื่องแสดงถึงความเป็นผู้มีศรัทธาแต่ถ้าถวายอกได้เนี่ยแสดงว่าต้องมีศรัทธามากๆถ้าศรัทธาไม่ถึงจริงก็ไม่กล้าถวายอกนี่ก็คือถวายชีวิตนั่นแหละถวายอกก็คือถวายชีวิตถ้าถวายชีวิตได้ก็ต้องมีศรัทธาถ้ามีศรัทธาแล้วก็ต้องรักษาศีลได้ และเป็นผู้ที่ได้ปรารถนาได้ยินได้ฟังธรรมปรารถนาที่จะเสียสละจาคะเป็นผู้ไม่หวงแหนเป็นผู้ไม่ตนีและต้องเป็นผู้ปรารถนาความเจริญงอกงามคือเป็นผู้ที่มีปัญญารู้เข้าใจในข้ออัดข้อธรรมในพระพุทธศาสนาอันนี้อาตมาก็ใช้เวทีนี้ตอบโยมทั้งหลายด้วยนะตอบโยมที่ถามด้วยนะที่สงสัยกันขึ้นมานะว่ามันจะเป็นเครื่องบอกสัญญาณอะไรจริงๆการตายเนี่ยมันมีหลายประเภทนะตายแบบหมดอายุก็มีตายแบบสิ้นบุญก็มีตายแบบทั้งหมดอายุทั้งสิ้นบุญก็มีตายแบบด้วยอกุศลกรรมมาตัดรอนก็มีนะแม้แต่พระอริยเจ้าพระอรหันต์พระพาหิยทารุจริยะท่านบรรลุธรรมแล้วท่านก็เสียชีวิตถูกแม่โคขวิดตายอย่างเงี้ยแต่คติของท่านเป็นยังไงท่านไม่มีแล้วท่านไปพระนิพพานเพราะท่านหมดกิเลสเพราะฉะนั้นการเสียชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยมีความแตกต่างกันแต่เครื่องหมายของการได้ที่พึ่งเนี่ยก็คือความเป็นผู้มีรัตนะนั่นแหละไว้ในใจคือแก้วเครื่องปลื้มใจคือแก้ว3ประการมีพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะไว้ในใจเหนียวแน่นขนาดไหนจะไปวัดกันตอนสวดไม่ได้บางทีสวดไปในใจยังไม่มีเนี่ยวัดไม่ได้ต้องเป็นผู้ที่ถึงความแนบแน่นจริงๆถ้าเป็นพระก็ถวายอกได้จริงๆคือเป็นผู้ที่เห็นคุณจริงๆประพฤติปฏิบัติตามจริงๆได้เราท่านทั้งหลายได้อาศัยท่านอาจารย์พระครูได้เจริญกุศลมามากมายหลายประการเห็นคุณต่างๆที่ท่านได้กระทำไว้ในพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าท่านมีศรัทธาแล้วก็ทำงานในพุทธศาสนาคนที่ทำงานในพุทธศาสนาได้เนี่ยต้องเสียสละหลายอย่างบางทีต้องเสียสละประโยชน์ตนต้องเสียสละเวลาต้องเสียสละหลายๆอย่างเพราะไม่ได้ถือเอาประโยชน์ตนอย่างเดียวถ้าจะถือเอาประโยชน์ตนอย่างเดียวก็ไม่ต้องเสียสละอะไรมากแต่ถ้าจะขนสัตว์ช่วยเหลือสัตว์อนุเคราะห์สัตว์แล้วเนี่ยเรียกว่าต้องทุ่มเททั้งแรงกายทั้งแรงใจอย่างมากยิ่งเห็นอาจารย์ต่างๆที่ทำงานเนี่ยโอ้นึกชื่นชมนะอย่างอาจารย์พระครูเนี่ยท่านเทศน์บางงานเนี่ยท่านสลบเลยนะเนี่ยต้องเอายาดมมาให้ท่านก็เรียกว่าทำงานศาสนาเนี่ยบางทีเนี่ยชีวิตของตนเนี่ยบางทีไม่ได้นึกถึงนึกถึงแต่งานอย่างเดียวงานประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต้องเพียบพร้อมไปด้วยกรุณาแล้วก็เมตตาในผู้อื่นอย่างมากถ้าเห็นใครทำงานในพุทธศาสนาได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถ้าจะบอกว่าจะไปหาคนประเภทนี้ได้ที่ไหนนะมันไม่ใช่หาง่ายแล้วแหละนะมันคงจะหายากมากๆนะเพราะจะเกิดขึ้นบุคคลคนหนึ่งที่นะทำงานได้มากมายเผยแผ่อนุเคราะห์ชนทั้งหลายได้มากมายนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ที่หาได้ยากเนาะกับผมได้กล่าวธรรมะมาก็คงจะพอสมควรเนาะใน30 นาทีนะก็ขอเป็นปากเสียงหนึ่งนะที่กล่าวทำให้เราท่านทั้งหลายเกิดความเบาอกเบาใจด้วยและก็เห็นที่พึ่งในชีวิตของเราด้วยว่าอะไรที่จะเป็นที่พึ่งเป็นสาระนะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่แท้จริงคำว่ารัตนะเป็นที่พึ่งท่านกล่าวโดยโวหารแต่แท้จริงแล้วก็ได้แก่กุศลอันมีพระรัตนตรัยนั่นแหละเป็นที่พึ่งอาจารย์พระครูท่านก็มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมีกุศลที่ระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแม้เราท่านทั้งหลายก็
นึกถึงอุปการะเหล่านั้นก็ขอให้มีพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์ให้กุศลจิตของเราเกิดขึ้นและก็เป็นที่พึ่งได้เหมือนกับพระเถระทั้งหลายเนาะก็ขออนุโมทนา สาธุครับกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์มหาอัมพรอภัสโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุหนอง30,000นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับผมต่อไปก็จะได้ถวายไมค์ให้หลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรเป็นพระโคสกะธรรมโคสกะนะครับกราบพระราตนานิมนต์ครูบาอาจารย์แสดงธรรมพระอาจารย์ท่านจะมีว่าจะแสดงธรรมพร้อมกันยังไงนะครับอาจารย์ครับก็ขอกราบถวายไมค์พระอาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์มหาตปองจัดตอนนี้เราต้องจัดโต๊ะอี้ก่อนนะจัดพระโยมผู้ชายเดี๋ยวประกาศเหตุฉุกเฉินก่อนเหตุฉุกเฉินญาติโยมที่นอนหลังเต็นท์กองอำนวยการที่นอนกับดินกินกับทรายตอนนี้ประกาศให้โยมเอามาเข้าเต็นท์ใหญ่เด้อโต๊ะอี้ก็ถอนออกก่อนเอามาซ้อนบึกละ10ไว้เดี๋ยวตี5จะพาตั้งโต๊ะใหม่ช่วงนี้เราเอาตัวนี้ก่อนเด้อมันยังไม่ต้องมันยังไม่ต้องเก็บเลยนะแล้วก็มาโยมผู้ชายเราช่วยยกธรรมาสออกก่อนทีนี้จะมีครูบาอาจารย์หลายรูปตั้งตากล้องเด้อลูกเด้อตากล้องมาตั้งกล้องกันเด้อเปลี่ยนกล้องใหม่ทีนี้หลายรูปประมาณ4-5-6 รูปมันเนี่ยทีมพระอาจารย์มหาสมปองอาจารย์ทวีอาจารย์พระครูบูรพาบัณฑิตก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันโยมผู้ชายกู้ภัยก็ได้มาช่วยยกนี่นะพระหนุ่มเนน้อยมาช่วยยกธรรมาสออกเอาเก้าอี้เอาตี้หลุยมาตั้งหรือเอาเก้าอี้พลาสติกก็ได้เนาะเดี๋ยวเก้าอี้หลุยก็เสียยืมมาวัดเสียไพวันเนี่ยเอาเก้าอี้ตั้งเลยนะมาตั้งเลยเก้าอี้สีน้ำเงินสีขาวๆจำเนนเอาเก้าอี้มาลูกเก้าอี้สีขาวข้างหลังเนี่ยยืมมาก่อนสัก5-6 ตัวเอามาตั้งเลยลูกเอามาตั้งเลยช่วยกันฝนตกที่อำเภอเชียงคานฝนตกปากชมข้างนอกน่าจะเสี่ยงกว่าเดี๋ยวผมว่าอาจารย์ว่าหันโต๊ะ5 ตัวนี่หันกลับไปทางหาโยมหน่อยจะเสี่ยงกว่าเอานั่งนี่แหละเดี๋ยวปรับตัวอี้ปรับกล้องนิดนึงขออนุญาตปรับกล้องใส่ซีกีไปก่อนเจอกันปรับนะครับปรับหันไปหาโยมหันหาพระตรงนี้ฝนตกยังไงก็ไม่เปียกเอาแค่5 ตัวมีกี่ท่านเนี่ยฟังกันไปเสวนากันไปเพราะว่าครูบาอาจารย์มาเยอะต่อไปก็เป็นสายผอ.สถานีวิทยุสายบาลีใหญ่อาจารย์มาป้อกับว่าไปบาลีเล็กมีเยอะนู่นหันหน้าไปหาโยมมันเอาโยมเป็นหลักหันข้างให้เอารูปตั้งข้างหลังนี่ก็ได้เนี่ยเอาตั้งโต๊ะนี่ไม่ต้องยกมาทำไมไม่ต้องยกมาตั้งไปเลยลูกตั้งไปเลยไม่บวมของวัดเราเองตั้งแล้วไม่เป็นไรไม้สักทนฝนไม่ใช่ไปเลยไม่เชื่ออาจารย์นี่เอาไปเลยไปตั้งเลยเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ซื้อให้ไม่กี่บาทหรอกอันนี้อาจารย์ก็ซื้อมาให้ลูกศิษย์ซื้อมาให้แกน่ะเอามาเชียงใหม่ไม้อัดไม้สักตั้งเหมือนเดิมพรุ่งนี้จะลำบากแล้วล่ะหาผ้าวายนิ้วถ้าฝนตกจริงก็ปิดแค่โลงอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรนี่มีไหมผ้าไวนิ้วผืนใหญ่เตรียมไว้ยังคุมพรึบแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกดเกิดไม่ต้องตกใจเสียงบารมีอาจารย์นิรุตถ้าแกมีบารมีฝนก็ไม่ตกใส่แกหรอกตอนนี้ตกเชียงคานตกเมืองเลยตกวังสะพุงตกปากชมตกแถวนากลาง
ถ้าไม่ตกที่นี่โยมก็กล่าวขานว่าโอ้อาจารย์มันไม่ธรรมดาเด้อเพราะอาจารย์จัดงานศพนี้มาหลายองค์แล้วล่ะบางทีก็ไม่ตกได้ล่ะแดดเปี้ยงเปี้ยงนี่โอ้เนี่ยโอ้เนี่ยอ้าวจัดเลยครับไม้ลอยไม้สายมาอยู่ไหนไม้มาวางนี่ไม้สายก็ได้ไม้ลอยก็ได้เครื่องปั่นเอาไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจเนี่ยทดสอบบารมีทดสอบลูกศิษย์กรรมฐานบารมีถ้าเป็นถามว่าพระธุดงค์เนี่ยไม่ตกใจฝนตกเนี่ยเดินไปแล้วไหนหนังสือไปไหนมหาป๊อดหนังสือไปไหนมีใครบ้างมหาป๊อดหนังสือกระดาษเมื่อกี้น่ะมีใครบ้างน่ะอยู่ไหนอยู่นี่ป่ะเดี๋ยวอาจารย์ทีมอาจารย์อาจารย์เรียกเขาเด้อใครบ้างมาบุปผาบัณฑิตมานี่เราเอาไม้ลอยเอาไม้สายมาไม้มาให้เพิ่นเลยเพิ่นได้อ่านเอาหรอกมานิมนต์เลยนะครับ รูปแรกพระมหาสมปองครับรูปที่สองท่านพระครูสมุทวีเกตุธรรมโมวัดป่าชัยมงคลลำปลายมาศบุรีรัมย์รูปที่สามพระมหาฉลาดครับฉายาเลยจักระว่างโกรครับอาจารย์สอนพระพิธรรมวัดบัวอะไรนะวัดอุบลวนารามวัดอุบลวนารามรูปที่สี่พระครูบูงรพาธรรมบัณฑิตวัดป่าหนองโมงหนองพอกจังหวัดทั้ง101ครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานทุกคณะเลยครับนะครับต่อมารูปที่5ท่านพระประหลัดนรงฤทธิ์อยู่ไหนไม่รู้นรงฤทธิ์อยู่ไหนจัดรายการวิทยุอยู่เดี๋ยวเข้ามาแทรกนะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งใครไม่มีใครก็นิมนต์พระครูศรีนี่แหละมามิแต่นั่งรับแขกอยู่ไม่ได้พูดระบายอารมณ์อะไรเลยเนี่ยนิมนต์คุยซะหน่อยสาธุชนทั้งหลายในช่วงเวลาฟังธรรมะย่อยผ่าสายฝนตั้งใจอยู่นะถึงคิวเราเมื่อไหร่จะไปยืนคุยอยู่หน้าเมนด้วยนะคุยอยู่หน้าหีบศพด้วยนะอันนั้นเป็นเรียกว่าเป็นหีบพระราชทานนะครับเป็นหีบพระราชทานก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าจะได้อัญเชิญสรีระของท่านพระครูจริยสังฆธรรมจากศาลาหลังเก่ามาที่พิธีครับมาที่มณฑลพิธีท่านใดสะดวกก็อย่าลืมร่วมพิธีนะครับประมาณ 9 โมงเช้าหรือก่อนหน้านั้นตามเวลาจะสะดวกรีบฉันพระทานเช้าแล้วก็ไปตั้งแถวนะแล้วก็วันนี้ขอนำภาษาบาลีมา1 บทแล้วเราจะมาคุยกันครับบทบาลีมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 25มีคาถาคล้ายๆกันถึง9 คาถายกมาสัก1 คาถาเฉพาะเข้ากับเหตุการณ์นะครับบอกว่าโยจะวัสสะตังชีเวอปัสสังอุทยัพพยังเอกาหังชีวิตาเอกาหังชีวิตังเสยโยเอกาหังชีวิตังเสยโยปัสสะโตอุทยัพพยังแปลว่าคนเกิดมามีอายุยืนนานถึง100 ปีแต่ไม่เคยเห็นความเกิดและความดับแม้แต่ครั้งเดียวสู้คนเหลือชีวิตอยู่เพียงวันเดียวแล้วเห็นความเกิดความดับประเสริฐกว่าอีกดังนั้นวันนี้ยกประเด็นมาตั้งก็จะวิเคราะห์บรรยายคนละประมาณ10 นาทีนะครับ6 รูปก็60 นาที
ตอนนี้5 รูปนะเผื่อโน่นเผื่อนี่ไว้พอดีคนละ10 นาทีช่วยกันอธิบายคำพูดนี้นะครับผมจะปล่อยคุณท่านทั้งหลายได้อธิบายก่อนเราค่อยจะรวบรวมประเด็นแล้วก็สรุปให้ฟังก่อนที่จะฟังนะครับถามก่อนว่าวันนี้มีคำพูดอยู่2 คำหนึ่งเกิดก่อนตายหมายถึงว่าเกิดแล้วค่อยตายหรือตายก่อนเกิดหมายความว่าตายแล้วค่อยเกิดให้เลือกได้นะครับอยู่เนี่ยครับทุกท่านที่ฟังอยู่ก็ช่วยกันเลือกถ้าเลือกได้หรือไม่เลือกก็ช่างจะบังคับให้เลือกระหว่างเกิดแล้วค่อยตายกับตายแล้วค่อยเกิดจึงเริ่มอะไรก่อนเหมือนกับที่เขาถามกันนะไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันประมาณเนี้ยถ้าถามนักบาลีก็ตอบอย่างหนึ่งถามนักอภิธรรมก็ตอบอย่างหนึ่งนะครับถ้าไปถามประเภทโยนิ4หรือกำเนิด4มันต้องเป็นอันดชะสัตว์ที่เกิดจากไข่แสดงว่าไข่มันมาก่อนไก่อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนวันนี้ตายกับเกิดเอาอะไรก่อนตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่นี่เกิดมาแล้วเกิดมาเพื่อจะตายหรือว่าคนที่กำลังตายไปหรือตายไปแล้วก็ตายเพื่อจะเกิดหรือเปล่าหรือตายไปแล้วเกิดก็มีไม่เกิดก็มีเกิดแน่นอนก็มีเกิดยังไม่แน่นอนก็มีอะไรประมาณอย่างนี้ดังนั้นเราก็จะนำเรื่องนี้ให้นักอภิธรรมมือ1ของประเทศนะครับเนี่ยคือท่านอาจารย์พระครูสมุทวีเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมขออภัยเจ้าอาวาสวัดป่าชัยมงคลไม่ใช่ใหญ่มาอยู่นี่เลยมาคุยกันอยู่เมื่อกี้เลยบ้างเจ้าอาวาสพอดีนิมนต์อาจารย์ทวีมาอยู่ด้วยนะเจ้าอาวาสวัดป่าชัยมงคลอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอาจารย์สอนพระอภิธรรมหลายสำนักหลายสถาบันครับวันนี้มาช่วยวิเคราะห์คำพูดนี้หน่อยว่าจะตายก่อนเกิดหรือจะเกิดก่อนตายมันเป็นยังไงนิมนต์ท่านอาจารย์เอาไม้ไหนก็แล้วแต่สะดวกครับนมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัยและบุรพาจารย์ทั้งหลายกราบนมัสการและถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปเพื่อนสาธมิกทุกท่านแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านในค่ำคืนนี้นะก็ได้ฟังท่านพระอาจารย์ให้หัวข้อเขาเรียกว่าให้หัวข้ออธิบายเขาเรียกว่าปุจฉาส่วนอาตมาก็จะวิสัชนาก็คือตอบในประเด็นว่าเกิดกับตายเนี่ยให้เลือกจะเลือกอย่างไรแต่ถ้ายึดหลักตามอภิธรรมเนี่ยทุกอย่างในเรื่องของสังขารคือรูปธรรมนามธรรมเนี่ยก็มีสภาพเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นสภาวธรรมที่ถ้าบุคคลใดเกิดมาแล้วเนี่ยไม่สามารถเข้าใจเรื่องของการเกิดของรูปของนามเนี่ยท่านบอกว่าเป็นโมฆะของชีวิตทำไมจึงบอกว่าเป็นโมฆะของชีวิตก็เพราะว่าชีวิตนั้นจะไม่เห็นภัยในวัฏฏะภัยคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายฉะนั้นในการเกิดและการตายนั้นชื่อว่าเป็นทุกข์เป็นสภาวะทุกข์แสดงให้เห็นว่าทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะการเกิดแสดงเห็นถึงความเป็นไปของรูปกับนามการดับก็แสดงให้เห็นความดับของรูปของนามฉะนั้นบุคคลในโลกนี้ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยตามที่หัวข้อเนี่ยที่พระอาจารย์ยกไว้ว่าคนเราเกิดมา100 ปีเนี่ยถ้าไม่เห็นการเกิดดับของรูปนามเนี่ยชื่อว่าเป็นโมฆะคำว่าโมฆะก็คือไม่ได้เกิดประโยชน์ของการเกิดธรรมดาการเกิดนั้นเป็นทุกข์เป็นสภาวะทุกข์จะเป็นการเกิดของรูปของนามก็ตามฉะนั้นบุคคลใดเกิดแล้วนะถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยท่านบอกว่ามืดเขาเรียกว่ามืดบอดนะที่เรียกว่าตัมมะแปลว่ามืดหรือต่ำธรรมดาคนเราเกิดมาเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาเรื่องของสภาวะทุกข์
จะเห็นว่าเกิดก็ไม่ดีตายก็ไม่ดีแล้วจะทำยังไงก็ต้องมารู้ถึงสภาวะเกิดดับเพื่อที่จะได้ไปละสมุทัยเหตุแห่งความเกิดและเหตุแห่งการดับฉะนั้นเกิดดับนี้เป็นสภาวะทุกข์เป็นทุกข์ที่บุคคลทั้งหลายต้องกำหนดรู้นะทุกข์เป็นสภาวะที่ต้องกำหนดรู้นะจะเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจจะเป็นความแม้กระทั่งความสุขกายสุขใจก็จัดว่าเป็นสภาวะทุกข์ถ้าตราบใดยังมีรูปมีนามอยู่ฉะนั้นก็จะวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าใจเนี่ยก็เหมือนกับการเดินทางในความมืดนะมันก็เต็มไปด้วยความน่ากลัวแล้วก็ไม่เห็นภัยของวัฏฏะวัฏฏะก็ประกอบไปด้วยกิเลสวัฏกรรมวัฏวิปากวัฏซึ่งต้นตอใหญ่ก็คืออวิชชาความไม่รู้นะไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุแห่งความทุกข์ไม่รู้ธรรมดับทุกข์ไม่รู้หนทางให้เขาถึงความพ้นทุกข์เนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้รูปนามขันธ์ห้าในอดีตที่มีสภาพเกิดดับเป็นทุกข์แล้วก็ยังไม่รู้รูปนามขันธ์ห้าที่จะเกิดในอนาคตว่าเป็นทุกข์แล้วก็ยังไม่รู้ทั้งอดีตอนาคตซึ่งประกอบไปด้วยรูปธรรมนามธรรมเนี่ยว่าเป็นทุกข์และที่สำคัญก็ไม่รู้เรื่องปัจจัยนะที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเขาเรียกว่าสายเกิดสายดับนะเช่นอวิชชาเกิดสังขารจึงเกิดสังขารเกิดวิญญาณจึงเกิดวิญญาณเกิดนามรูปจึงเกิดนามรูปเกิดสลายตนะจึงเกิดสลายตนะเกิดภาษะจึงเกิดเมื่อภาษะเกิดก็เวทนาเกิดเวทนาเกิดก็ตัณหาเกิดตรงเนี้ยตัณหาเนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่ละก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานเข้าไปยึดมั่นในรูปนามขันธ์ห้าแล้วก็เป็นตัวกระทำให้เกิดภพเขาเรียกว่าภวะแล้วก็นำมาซึ่งชาติคือการเกิดเมื่อเกิดแล้วก็นำมาซึ่งความแก่ความเจ็บความตายตรงนี้ก็เรียกว่าสายเกิดส่วนสายดับก็ต้องทำให้ความไม่รู้เนี่ยดับไปแล้วก็คือทำให้แสงสว่างก็คือตัวปัญญาปัญญานี่ก็คือมุ่งหมายถึงวิปัสสนาปัญญานะปัญญาที่เข้าไปเห็นแจ้งเห็นวิเศษเห็นแตกต่างจากบุคคลทั่วไปคือเห็นว่ารูปกับนามเนี่ยถ้าตราบใดยังมีการเกิดอยู่มีการดับดูชื่อว่าเป็นทุกข์ฉะนั้นพระองค์จึงทรงสอนว่าทุกข์เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้สมุทัยเป็นธรรมที่ควรละนิโรธเป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้งอริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเป็นธรรมที่ควรเจริญฉะนั้นก็วิเคราะห์สรุปลงก็คือว่าเกิดกับตายนะถ้าไม่รู้เนี่ยก็เป็นโมฆะแต่ถ้ารู้ว่าการเกิดการดับแล้วนำมาซึ่งการเจริญปัญญาก็จะสามารถทำให้บุคคลนั้นดับจากการเกิดการดับได้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับอาจารย์สาธุครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ลึกซึ้งเพราะว่าเป็นอาจารย์สอนพระพิธรรมก็จะน้อมนำกระแสธรรมเทศนาแนวพระพิธรรมคนเคยเรียนอภิธรรมมาฟังแล้วโอ้โหจริงๆเราก็ได้เรียนแต่คนไม่ได้เรียนพระพิธรรมฟังไปก็โอ้ยอาจารย์พูดลึกซึ้งเกินไปใช่ไหมนะครับแต่ต้องฟังหลายๆท่านให้ได้ครบองค์คุณความรู้ว่าความรู้ว่าเกิดกับตายหรือเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ยเนื้อหาต่างๆจะเป็นอย่างไรก็เลยสร้างมิติให้เกิดความคิดสองแนวสองในหนึ่งตายแล้วก็เกิดอีกในหนึ่งเกิดแล้วค่อยตายจะได้มองเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นเพราะคนกำลังตายเขาก็จะต้องไปเกิดถ้าคนกำลังเกิดเขาก็จะต้องตายแล้วก็อยู่ที่หยิบมาอธิบายอย่างไรนะท่านต่อไปที่อยากจะได้แนะนำก็คือนักอภิธรรมฝีมือดีแต่งตำราหลายเล่มกำลังเข้าโรงพิมพ์อยู่ก็มีก็คือท่านอาจารย์พระมหาฉลาดจักกะวังโรแห่งวัดอุบลวนางรามอยู่วัดเดียวกันกับท่านอาจารย์ทวีที่สอนหนังสืออยู่ที่บางกรวยนนทบุรีวันนี้ท่านก็มาด้วยได้โอกาสก็ได้อังราธนาขอความเมตตาผู้มีความรู้ลึกซึ้งได้มาขยายความที่ลึกซึ้งก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังต่อไปนิมนต์ท่านอาจารย์ครับนะมัตตุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อม
จงมีแด่พระรัตนตรัยก็กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกท่านแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็ตอนแรกฝนตกนะก็นึกว่าจะรอดซะแล้วนะก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาสมปองนะมุทิโตครับก็ให้มาพูดถึงเรื่องว่าการเกิดและการตายนะถ้าเราจะถามว่าคนเราเกิดมานี่มีใครบ้างไม่อยากตายมีไหมเกิดมาแล้วก็ต้องตายทุกคนนะเกิดมาแล้วก็ต้องตายทุกคนบางคนเกิดแล้วตายก็มีตายแล้วเกิดก็มีบางคนตายแล้วไม่เกิดก็มีนะคนที่ตายแล้วเกิดอีกแล้วใครล่ะก็ปุถุชนแล้วก็พระเสขบุคคล3มีพระโสดาบันพระสกทาคาแล้วก็พระอนาคามี4บุคคลนี้เขาเรียกว่าอะไรตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วก็ต้องเกิดอีกเพราะอะไรเพราะเชื้อคือตัณหาและก็อวิชชายังมีอยู่ตราบใดที่ยังมีเชื้อของวัฏฏะคือตัณหาและก็อวิชชาที่ยังไม่ได้ละยังมีอยู่ยังปรากฏมีอยู่บุคคลนั้นน่ะแล้วก็ต้องเกิดอีกเป็นอย่างนั้นเหมือนกับอะไรเหมือนกับบุคคล